จำข่าวเงาสดังซื้อเปียวมาแทะความน้ำผู้เต็มจำข่าวเงาสดังซื้อเปียวมาแทะในเป็นตะมันเจ้ายีสุปาหนึ่งอันใดมีจือว่ามาแทะนั่นมันเป็นคนเก็บขอนอันเจ้ายีสุห้องเอาให้ไลเป็นตะมันเจ้านั่นจำในเตรียมไว้มือปีสักเรต70นั่นเอาดังลิกกรีกแลเตรียมไว้ใครฮู้ว่าเตรียมที่เวงอันที่อุกว่าในเอ็นอันจำข่าวเงาสดังซื้อเปียวมัดแทจำใครให้คนยุตาเขาฮู้ลองอันว่าเจ้าเยซูเจ้าเกชอดอันเขามุงมองไปทะนั่นลองตาอันเขาปานในจำข่าวเงาสดังซื้อเปียวมัดแทจำ1ลองตั้งอันเจ้าเยซูเกิดเล่งตั้งจูตาอาศักมันเจ้ามืออ่อนกะนั้นอ่อนอากะนั้นลง1กะนั้นอ่อน1ต่อถึงกะนั้นลง2กะนั้นอ่อน23 2ลองตั้งอันเจ้าเยซูเดจะปองเหตุการณ์อมูต่อเจ้ากะนั้นลง3กะนั้นอ่อน1ต่อถึงกะนั้นลง4กะนั้นอ่อน11 3ลองอมูต่อเมียดเจ้าเยซูในเมืองกาลิเลกะนั้นลง4กะนั้นอ่อน12ต่อถึงกะนั้นลง24กะนั้นอ่อน12 4ลองตั้งอันเจ้าเยซูออกเสียเมืองกาลิเลกว่ากะนั้นลง14กะนั้นอ่อน13ต่อถึงกะนั้นลง17กะนั้นอ่อน23 5ลองอมูต่อเมียดเจ้าเยซูในเมืองกาลิเลที่ลื่นสุดกะนั้นลง17กะนั้นอ่อน24ต่อถึงกะนั้นลง18กะนั้นอ่อน35 6ลองอมูต่อเมียดเจ้าเยซูในเมืองยูดาห์กะนั้นลง19กะนั้นอ่อน1ต่อถึงกะนั้นลง20กะนั้นอ่อน34 7ลองตั้งอันเจ้าเยซูขามตั้งตายกะนั้นลง21กะนั้นอ่อน1ต่อถึงกะนั้นลง27กะนั้นอ่อน66 8ลองตั้งอันเจ้าเยซูลูกกาตั้งตายขึ้นลิฟต์กะนั้นลง28กะนั้นอ่อน1ต่อถึงกะนั้นอ่อน20เขาตราซื้อเปียวลองเจ้าเยซูคริสต์มัดเทอาคารหลงจะล้างเจอคือปู่โปเจ้าเยซูคริสต์อันสืบลงมากติคุณลงดาวิดอันเป็นเจอคืออาบยาฮัมนั่นจำอาบยาฮัมมีลูกชายอีจากมีลูกชายยากุบมีลูกชายจ้าเจมยูดาตั้งพี่น้องมันตั้งหลายยูดามีลูกชายเพริดตั้งเจระเป็นลูกชายนางตามานั่นเพริดมีลูกชายเฮจารอนมีลูกชายอารามมีลูกชายอามีนาตับมีลูกชายนาโซนมีลูกชายสารามนตั้งเมมันราคับมีลูกชายโปจาตั้งเมมันรุธามีลูกชายโอปิดมีลูกชายเยเซมีลูกชายคุณหลงดาวิดคุณหลงดาวิดตั้งเมมันอันอ่อนตั้งยำเป็นเมอุริยามานั่นมีลูกชายโซลามอนมีลูกชายโรปมมีลูกชายอปิยามีลูกชายอาซามีลูกชายโยสฟัดมีลูกชายโยรามมีลูกชายอุจิยามีลูกชายโยธามมีลูกชายอาคัดมีลูกชายเฮจักีมีลูกชายมานาเซมีลูกชายอามุนมีลูกชายโยซิยาเสียาวเมื่ออันคนเมียวอิสราเอลอำไปไล่คำตีเอาซิมเอากว่าที่เมืองปาปุลนปุ่นจึงโยซิยามีลูกชายเยโคนีตั้งน้องใจมันไหลไว้เสียอันไล่คำตั้งอันตีเอากว่าเมืองปาปุลนเย้านั่นเยโคนีมีลูกชายซาลาที่เอลา
สารที่เอละมีลูกใจเจรูปะเปละเจรูปะเปละมีลูกใจอาเปียดอาเปียดมีลูกใจเอเลียเกงเอเลียเกงมีลูกใจอาจออาจอมีลูกใจจาตุกจาตุกมีลูกใจอาเข็มอาเข็มมีลูกใจเอเลียดเอเลียดมีลูกใจเอลาจาเอลาจามีลูกใจมัดทันมัดทันมีลูกใจยากุบยากุบมีลูกใจโยเซฟโหนางมารีเลกตีนางมารีนั่นเกิดเลี้ยงมาเจ้าเยซูอันไลห้องเฮกว่าเจ้าเครดนั่นเปอไหนเลเจ้าคืออาบยาฮัมสืบลงต่อถึงคุณหลวงดาวิดมี14สืบลูกตีคุณหลวงดาวิดต่อถึงคิงอันไล่คำตีเอากว่าเมืองปาปุโลนมี14สืบจ้าเจมคำตีกว่าตีเมืองปาปุโลนต่อถึงเจ้าเยซูคริสต์มี14สืบลองตั้งอันเจ้าเยซูเกิดเลี้ยงมาจำเมเจ้ามารีนั่นไม่มันกันไว้ตั้งโยเซฟกวยกะเมื่ออันเขาสองก็ย่างอ่ำไปไล่ตื้อเล็ดถูกกันนั่นมารีป้าปฏิสันเทมาก็เปิดวิ่งหยินมดจังเจ้าโยเซฟอันเป็นโผหมายมันนั่นเป็นก้นหลีก้นงามเหลอ่ำไข่ให้สเลมารีไล่ลู่ไผ่นาก้นนั่นจังจามอังล้อมยาเสียจากเขาสองก็เปียดเตียดย้ำมืออันมันยังจำอังใครเฮ็ดเจ้อหนังนั้นนั่นตะมันกลางเฮาถาราพระโปมาตีมันในตั้งนอนพันเนลาดว่าโยเซฟเจ้าคือดาวิดเวอย่าปีโกเหปูนอันตักซิมเอามารีให้เลยเปลี่ยนเมียมาปฏิกสันเทอันเตเปลี่ยนไหนมันนั่นเปลี่ยนก็ปือวิ่งหยินอันมดสั่งเจ้ามันตักเกินเด้งลูกใจมาแหลเมื่อตักไหลห้องเฮกจือเยซูว่าไหนก็ปือมันนั่นตักเกชอดเอาก้นเมียวมันออกเสียกันไหนอับเปียดว่านังไหนลองตั้งเจอไหนนั่งฮือเปียติกโตทาราพระอันเอาตั้งโปรเฟตพ่อลาดไว้ว่าตัวรู้สาวกัญญาตักป้าปฏิสันเทเลเกิดเลี้ยงลูกใจมาลูกใจนั่นตักไหลห้องเฮกจืออิมาหนุยละว่าไหนมีมานั่นตักเป้สมเสริมสั่งเป็นอิมาหนุยละไหนใครว่าพระเป็นเจ้ามีอยู่เลยกันตั้งเฮาว่าไหนเมื่ออันโยเซฟตื่นมานั่นมันเฮ็ดจอมกาหนังอันถาราพระสั่งลัดไว้นั่นเนจังซองมังกลาซิมเอามารีให้เลยเป็นเมีมันกวยกาจูอันอำไปเกิดเลี้ยงมาลูกโหสาวนั่นจึงโยเซฟยังอำเฮ็ดเมถุงอันศึกสำกันตั้งมารีลาเหลอยู่โยเซฟก็ปันจือปันเสียงลูกใจนั่นเลว่าเยซูมาเทอาคารหลวง2เจ้าเยซูเกิดเลี้ยงมากันในเวงเปละแหมเมืองยูดาห์ในโจปันคุณเฮลุดเป็นเจ้าผ้านั่นในขิงกาลานั่นโกนอันมีปิญญาเจออันหมอตวยเนกขาดเดินเหล่านั่นลูกเสียเมืองไผ่ตั้งวันออกหอดมากะตีเวียงเยรูซาเล็มเลต้องถามเลว่าเจ้าลูกอ่อนอันตักเป็นคุณหัวคำกวนมิวจูนั่นเกิดเล่งมากะตีเหลอค่ะเฮาคาไลหันเหล่ามันเจ้าปอออกมาไผ่ตั้งเมืองวันออกปุ่นเหลเฮาคาจอมหอดเผียวมาไนให้ไลคุบไว้มันเจ้าว่านังไหนเมื่ออันคุณเฮลุดไลยินลองตั้งนั่นจึงมีใจอันยุงยางโกเฮนากนเวงเยรูซาเล็มเจออันไลยินก็ตกใจกวางใจนาคุณหลงจังห้องเอากาเป็นยิกโปรเฮกหลงอีตังสามโมจำธรรมาตั้งหลายมาจุดตุมต้องถามเขาเลยว่าเจ้าเครดตักเกิดเลี้ยงมากะตีเหลอว่านังไหนเขาเจอนั่นก็ขึ้นเล่าลาดเลยว่า
ตักเกิดเล่งมาในเวงเปลแหมเมืองยูตาอออันโปโลแพทย์เต็มไว้จำเวงเปลแหมอันมีในเมืองยูตาในเวเมื่อในเป็นเวงเล็กเวงน้อยกันในเมืองยูตาในอำใจลองมันจำคุณอันไลอุปเปิงตักปอออกมากันในมือให้ไลอ่อนหูมุกกลเจอกลเก่าเมียวอิสเรในออว่าหนังในออเมื่อนั่นคุณเฮลุดจังห้องเอาแขกอันมีปิญญาอันลูกตีเมืองภายตั้งวันออกมาเจอนั่นเตียดเสียเย้าถามต้วยลองขิงคาพองย้ำอันเหลาป่อมานั่นให้ไลหู้ทางซาดีงามเย้าจางปล่อยใจเขากว่าจูตีเวงเปละแหมเลสั่งลาดว่ากว่าเลคัดใจหาลูกอ่อนนั่นต้าปวทบหันเย้าเจืองขึ้นมาลาดปันเก่าให้เก่าโกเลยกว่าคุบไว้มันเจ้าเสกำว่าหนังในออจอมหนังความคุณหลงนั่นเขาออกกว่าเลไล่หันลาวอันเขาไล่หันในเมืองวันออกนั่นเทียงเลโจมเสนาลงหลังออเหล่านั่นอ่อนหูเขากว่าเลกึดนิมเศร้าอยู่เหนือกะตีเจ้าลุอ่อนมีนั่นออเขาจังเข้ากว่ากันในเฮิรนเสียเย้าทุกหันเจ้าลุอ่อนมีอยู่ด้วยกันตั้งเมียเจ้ามารีนั่นแหละเขาคุบไว้มันเจ้าออเขาเอาตั้งพันดายาตนาอันป้ามานั่นออกเย้าจังเอาคำอีตั้งโลปันตั้งมูรันอันเป็นนำสาหอมเจ้านั่นสักดูออลื่นนั่นนางหือเขาตักอ่ำขึ้นกว่ากะติคุณเฮลุดเจิงถ้าราพระปันเปียติกที่เขาในตั้งนอนพันเลเขาก็ออกมือกว่าจอมตั้งต่างเชนเสียอไว้เสกลอันมีปิญญาเจอนั่นมือกว่าเย้าเจิงตะมันกลางเฮาถ้าราพระโปมากะติโยเซฟในตั้งนอนพันเลว่าเอาเจ้าลูกอ่อนตั้งเมเจ้าสิแลค่ายกว่ากะตีเมืองเอจิปต์ปุ่นแลอยู่เศร้ากะตีนั้นต่อถึงฮอดเก่าลาดกะตีมาให้ขึ้นออกมานั่นต้าลองมันจำคุณฮีโรดตักสอกหาแลเอาตายเจ้าลูกอ่อนในออว่าหนังในออในขึ้นนั่นกำเหลียวโยเซฟลูกแลเอาเจ้าลูกอ่อนอีตั้งเมเจ้าเสออกไปกว่ากะตีเมืองเอจิปต์ปุ่นเสียเย้าอยู่เศร้ากะตีนั้นโตถึงฮอดคุณเฮรุดตายออลองตั้งในเป็นจอมกาหนังอันถ้าราพระมีเปียติกอันโปรเฟตเตรียมไว้เลว่าเก่าห้องเอาลูกใจเก่าออกเสเมืองเอกิปต์มาเยาว่าหนังไหนนั่นเป้จุมมาออเมื่ออันคุณเฮลุดหู้ลองแขกเจออันมีปิญญาเมืองไผวันออกเขาเปียดเหรียญเย้านั่นเจิงใจลำใครจ้าลงหลังแลปงเอามิ่งให้เอาตายลูกอ่อนใจอันอสักไล2 ปีลงไตกันนายเวงเปละแหมอีตังวันนอกหิมหอมทอกด้วยขิงข่าอันก้นอันมีปิญญาเขาหมอกลาดเนลองเหลาลุกนั่นโปมาเมื่อเหลานั่นออลองตั้งในก็เป็นจอมกาหนังอันโปรเฟตเยเรมีโฮไว้เลว่าเสียงยินมากะตีรามาออเป็นเสียงอันห้องหายป้องคังอันหลียินผ่านหน้าออยาเคล่าห้องหายก็เปิดลุกลังมันเสียงหายตายหมดเย้านั่นแหละหายอยู่อำปีใจไหลว่าหนังในนั่นเป้จุมมาออไว้เสคุณเฮรุดตายเย้านั่นตะมันกลางเฮาทาราพระโปมาในตั้งนอนผันที่โยเซฟกะตีเมืองเอจิปต์แลมีอมิ่งเลว่าลูกจ้าเอาเจ้าลูกอ่อนอีกตั้งเมเจ้าแหลปอกขึ้นมือกว่าตีเมืองอิสราเอลปุ่นจ้าคุณเจออันจำหาเอาตายเจ้าลูกอ่อนนั่นตายเสียงเย้าว่าหนังในออโยเซฟก็ลูกแหลเอาเจ้าลูกอ่อนตั้งเมเจ้าเสียเย้า
ปอกขึ้นมือกว่าตีเมืองอิสราเอลเสียออกวยกะเมื่ออันเลยยินว่าคุณอาเคลาปดหังนางหอนายอาราโปมันคุณเฮลุดกติอึงยูดานั่นจึงโยเซฟโกเลอำหัดกว่าอยู่กตินั้นซ้ำเลยเปียติกตั้งนอนผันเทียงเลกว่าจูติอึงกะลีเลปุ่นเสียเย้าเตตังเฮ็ดเฮินในเวงนาซาเรตลองตั้งในเป็นจอมกาหนังอันโปรเฟตตั้งหลายโหไว้เลว่าเจ้าเครดนั้นตักไกลห้องเฮกว่าคนเวงนาซาเรตว่าหนังไหนนั่นเป้จูมามาเทอาคารหลง3ห้องย้ำนั่นสาโยหันอันปันมังกลาปฏิจามนั่นโปมากันในเถินเลี้ยงอึงยูตาเสเลโฮตลาเลว่าเมืองกังเฮาเจ้าจำตักเตเป็นมายาวคุกใจไล่ไม่ใจอเปียดเลเปลี่ยนใจสูตาว่าหนังไหนลองอันโปรเฟตอิสายาโหลัดไว้ลวงกุนโกหนึ่งเลว่าสิงเจ้าอันเป่าแสงกันเนื้อถึงเรื่องนั้นว่าแม้เห็นเส้นตั้งปุนถาราพระตาให้เส้นตั้งสื่อหลีปุนมันเจ้าตักไปตาว่าหนังไหนนั่นใครว่าสลาโยหันในเย้าสลาโยหันในนุงโคขนกะละโอกเลเอาใส่หนังหัดเหยาวมันไว้เลกินเมียงจักเตียนกับน้ำพึ่งเถินกวยกวนเวียงเยรูซาเล็มกวนอึงยูตาตั้งกวนวันกะตีหิมหอมน้ำโยตันตั้งเสียงตั้งหลงอ่อนกันมาจูตีมันเสียเย้าผู้เนอเปียดเขาเสียเลมันก็ปันมังกลาปฏิจำตีเขาเจอนั่นกันในน้ำโยตันเมื่ออันสลาโยหันกวนเกิงพาลิเซอีตังเกิงจัตุเกตังหลายก่อมาจูให้ไล่คำเอามังกลาปฏิจำจอมเปินนั่นจึงลัดตีเขาเลว่าสูเคองูเห่าเขาผู้ไรปันสติดีสูให้สูเลียนไปป้นหลอดเพต่ำเจ้าพระอันตักจีอย่างนั้นให้หมักอันกึ่งกันตั้งอันเป็นใจนั่นหมักมาตาอย่าเปทางว่าตั้งอันเป็นเจ้าคือลูกหลานอับราฮัมเตไลหลอดเพต่ำนั่นเกาลาตีสูจามลูกหลานอับราฮัมอันว่านั่นพระเป็นเจ้ามีตันโคอันเอาหมักหินเจ้าในแหลเฮ็ดเป็นลายต่อเลี้ยวในตามหมักงากะตีหักต้นไม้ไว้ยาวต้นอันหมักอันดีกุต้นนั่นตักไลคำตั้งอันปอมเป็ดเจมเงาเจมหักแหลตุดไผ่เป็ดควยเกาปันมังกลาปฏิจำตีสูลุยน้ำปุนลองให้เนเปียลองตั้งอันคุกใจไลไม่ใจอเป็ดนั่นแหลเจ้าอันจ้ามาปลืนเก่านั่นตักปันมังกลาปฏิจำรวยวิ่งยินอันมุดจังเจ้าอีตั้งรวยไผ่ตีสูเจ้านั่นทอดเม็ดหน้าเสเก่าลงหลังทำโป๊เก่ายังอ่ำทึกยิบแคบตินมันเจ้าลาในมือมันเจ้านั่นมีเต็บวีไว้แหลตักหลังเข้าเปิกให้เก่งลีใสลีเสียเอาซิมใส่ไว้กันไหนยองในเยตักเอาเม็ดเข้าหับตั้งเสียงทิมใส่กันไหนไพ่อันอ่ำหมดไหลนั่นว่าหนังไหนมือนั่นเจ้าเยซูลูกเสอึงกะลีเลลงมาจูสาโยหันหิมน้ำโยตันให้ไล่คำเอามังกลาปฏิจำกวยกาสาโยหันหำตับเลต้องปั่นตีเจ้าเยซูเลว่าข้าเจ้ายังลูกคำเอามังกลาปฏิจำกติเจ้าเฮาติขาเฮ็ดสังเลเจ้าเฮามาย้อนคำเอากติข้าเจ้าเจอหนังไหนค่ะมืออันว่าหนังไหนจึงเจ้าเยซูขึ้นลาดเลว่าเปออันทุกลีเฮ็ดจอมพระเจ้าพระกามีนั่นแหละโตเลียวปันอคองรู้ก่อนตาว่าหนังไหนเลสาโยหันก็หับตุงเอาเสียเจ้าเยซูคำเอามังกลาปฏิจำเสียเย้าในมืออันมันเจ้าออกเสียกันในน้ำมากำเหลียวอยู่นั่นกางหาวผุยปุดปุนมันเจ้าเสียเลมันเจ้าไลหันหุ่ยยินพระเป็นเจ้าอันมีหางผังนกตูนั่นลงมาจับอยู่กันเหนือมันเจ้าเสียงเจ้าเป็นมากกันเหนือกางหาวเลว่าอ
ก็นายจ้ามเป็นลูกเก่าอันเก่าฮักหนาก็อันเก่าถูกใจจึกใจหนาอ้อว่าหนังไหนอ้อมาเทอาคารหลงสีลื่นนั่นวิญญาณเจ้าโจเอาเจ้าเยซูเข้ากว่ากันในเถินหลงอันเฮียงห้องหน้าให้มันเจ้าไล่ขามเอาตั้งอันมานัดจำตัวยาเก้าออเมื่ออันกินคบเสียเจอเสียเมียวหึง40 วัน40ขึ้นเย้านั่นเจิงมันเจ้าต้องไม่มาแหลมือนั่นก็อันจำตัวยโจเอานั่นโปมาตีมันเจ้าแหลลาดว่าพอเมื่อใจลูกพระเป็นเจ้าเตเถิงปงอำเม่งให้มักหินเจอไนเป็นข้าวมุนมาเสียแลกินตาว่าหนังไหนตุกโยงออเจ้าเยซูขึ้นตอบแหลลาดว่ากันให้จำลิกมีไว้ว่าก้นตีไลเอาตังข้าวมุนกวยเล่งใจใจตักไลเอาตังนกกปัตราพระเป็นเจ้ากูคอกูกำนั่นเล่งลูออมีหนังนายยาวว่าหนังนายออไว้นั่นมานัดโจเอาเจ้าเยซูกว่ากะตีเวงอันมดจางแลเอามันเจ้าไว้ก็เนื้อจิกจอมจ้องปิกมันเจ้าเย้าจางลาดว่าพอเมื่อใจลูกพระเป็นเจ้าเตเถิงเอาตัวมาแปดตกกว่าตาในจำลิกมีไว้ว่าพระเป็นเจ้าตักปล่อยใจตะมันกังเฮาตั้งหลายมาหับเอามือแหลตักเอามาผ่าตีนมือไล่เตอทุกไม่นาลามีหนังนายอ้อว่าหนังนายอ้อเจ้าเยซูขึ้นตอบแลลาดว่าจำลิกยังเต็มไว้มีอยู่แทงแลว่าจำมือเตอำไลจำตัวพระเป็นเจ้ามือเถาราพระมีมาหนังนายเย้าว่าหนังนายอ้อกำนั่นมานัดซ้ำเอาเจ้าเยซูขึ้นกว่ากันเนินลอยอันสูงนาแลเนปยาเมืองโลกะตั้งสิงตั้งหลงอีตังมุนสเลมันอันใหญ่นากามีแลลาดว่าพอเมื่อคุมมาไว้เก่าเจืองเก่าตักเอาเจือในตั้งสิ่งตั้งหมดปานที่มืออ้อว่าหนังนายอ้อมือนั่นเจ้าเยซูก็ลาดเลว่ากว่าตามานัดไว้กันให้จำลิกเต็มไว้จำมือตักเลยคุบไว้พระเป็นเจ้ามือเถาราพระแหลเฮ็ดวัดดีมันเจ้าสุเหลียวกวยมีไว้หนังนายเย้าว่าหนังนายอ้อมานัดก็ออกไปกว่าแหลตะมันกลางหาวตั้งหลายโปมาลุมลาเล่งดูมันเจ้าอ้อเมื่ออันเจ้าเยซูไล่ยินนองอันสายโยหันไล่คำตั้งอันที่เอาแหลเอาใส่ทองไว้นั่นเจิงมันเจ้าก็ออกกว่าจูกะตีอึงกะลีเลปุ่นเสออมันเจ้าอยู่กะตีเวงนาจะแลดเย้าแลกว่าอยู่เศร้ากะตีเวงกะเปเนอมอันมีหิมพังน้องกะลีเลในอึงเจปุโลนตั้งอึงนับทลีออลองตั้งในเป็นจอมกาหนังอันโปรเฟตอิสายาโหไว้เลว่าอึงเจปุโลนตั้งอึงนับทลีอันเตตั้งไว้กันเหนือสินตังอันไต่จอมพังน้องไผ่ปุ้นน้ำยอดต่างในอึงกาลีเลที่อันก้นต่างเจ้าต่างเคยอยู่เศร้านั้นก้นอันอยู่ในลับสิ่งตั้งหลายไล่หันอันแรงอันใหญ่หนาลงหลังเลอันแรงป่อมาทองเฮอกันเหนือเขาเจออันอยู่ในลับสิ่งคมตั้งตายนั่นเยาว่าหนังไหนมีนั่นเป้จุมมาออเตเอาขิงมือวันนั่นเจ้าเยซูโหลัดตราต่อเจ้าเลวาก็เปอเมืองกังเฮาเจ้าจามตักเตเป็นเย้าเลคุกใจไลไม่ใจอเปียดเลเป็นใจสูตาว่าหนังนายอ้อนายเมื่ออันเจ้าเยซูไปจอมหิมพังน้องกาลิเลกว่าอยู่นั่นทบหันก้นลาน้ำ2 ปีน้องอันเป็นชิมอนอันห้องว่าเปตรูตั้งน้องใจมันอันเดรวันเขตกในหนองอยู่อ้อมันเจ้าห้องลาดเลว่ามาจอมเก่าตาเก่าตักให้สูเป็น
ก็อันหาคนออว่าหนังนายอ้อเขาก็ตำเป็ดเขเขากำเหลียวเลกว่าจอมมันเจ้าอ้อมันเจ้าสึกไปกว่าปนาเลทุกหันก้นลาน้ำต่างก็2 ปีน้องแทงอันเป็นยากุกตังน้องใจมันโยหันอ้อเขา2ก็เป็นลูกใจเจปีเตเลเขา3ก็โปลูกพุงเขเขาอยู่กันในเฮืออ้อมันเจ้าห้องเขาปีน้องเลเขาก็เปียดไว้โปเขาตั้งเฮือเขากำเหลียวเสเลจอมมันเจ้ากว่าอ้อเจ้าเยซูกว่าเลเลียบในอึ่งกาลิเลกูตีกูเลียนเลสั่งสอนปันกันในจลบโฮตลาเหลอโฮลัดเขาตลาซื้อเปียวลงเมืองกลางเฮาเจ้าอยู่เสเลให้โยกาตั้งไข่ตั้งเป็นกูเจอกูเปิงจึนหายอ้อเสียงเข่าลองมันเจ้าสาหงจอดตัวกว่าถึงเมืองสุรีตั้งเมืองแหลเปิ้นอ่อนกันเอาก้นอันอำอยู่ลีก้นอันเป็นไข่เป็นหนาวกูเมียวเมียวก้นอันผีเขาเพื่อเขาก้นเป็นมาหมูก้นอันตินตายมือตายอีตั้งก้นไตผักไตปอดตั้งหลายเจอนั่นมาจูตีมันเจ้าแหลมันเจ้าก็ให้โยกะเขาไล่จึนหายกว่ากูโกอเฮ็ดเจอหนังนั้นแหลก้นอึ่งกาลิเลก้นเมืองเตกาโปลีก้นเวงเยรูซาเล็มก้นอึ่งยูตาอีตังก้นอันอยู่ไผ่ปุ่นน้ำยอตานเขาเป็นหมู่เป็นพุงใหญ่นาจอมมันเจ้ากว่าอ้อมาเทอาคารหลวงหาเมื่ออันเจ้าเยซูหันก้นนำหน้าลงหลังนั่นมันเจ้าขึ้นกันเนือลอยกว่าอ้อตีนั้นเมื่ออันตะเปเจ้าตั้งหลายล้อมหอบมันเจ้ามานั่นมันเจ้านางเหลเตจ้าปิดปากฮอลาตราตีเขาอ้อเขาเชื่ออันโหใจช้าเต็มนั้นมีมังกลาอ้อเมืองกังเฮาเจ้าเป็นเมืองเขานั่นยาวเขาเชื่ออันคมใจคมคอนั้นมีมังกลาอ้อตีเขานั่นพระเป็นเจ้าตักให้สาใจอ้อเขาเชื่ออันโหใจนิมสิมอ่อนอ่อนนั้นมีมังกลาอ้อเขานั่นตักไล่คำอมวยจอมหนังกะติพระเป็นเจ้าอ้อเขาเชื่ออันมีโหใจอันอึบยักต้องไม่พระมีตั้งสุโตนั่นมีมังกลาอ้อตีเขานั่นพระเป็นเจ้าตักให้ฮอดตั้งอันดึงใจอ้อเขาเชื่ออันโหใจจังฮักเอ็ดดูนั่นมีมังกลาอ้อที่เขานั่นพระเป็นเจ้าตักฮักเอ็ดดูอ้อเขาเชื่ออันโหใจเขาจังนั่นมีมังกลาอ้อเขานั่นตักไลหันพระเป็นเจ้าอ้อเขาเชื่ออันให้ตั้งอันเป็นพิษกันถัดเย็นนั่นมีมังกลาอ้อเขานั่นตักไลคำห้องว่าเป็นดุกพระเป็นเจ้าอ้อเขาเชื่ออันไลคำนิกจักยันเซก็เปื้ออันจอมตราตั้งอันซื้อต่อนั่นมีมังกลาอ้อเมืองกังเฮาเจ้าเป็นเมืองเขาอ้อเมื่ออันเปิ้นเซ่ซ้อมต่างอเปียดอันอำจื้ออำใจกูเจอกูเปิงตีสูเลนิกจักเงียนเซสูก็เปิดสูเป็นตะเปเก่านั่นสูมีมังกลาอ้อจมเสือมุนเปียวตาสูหลับอโจอันใหญ่นานั่นเมเฮนไว้ปุนสูกันในเมืองกังเฮาเจ้านั่นยาวปรอเพชรอันปอมาอ่อนตั้งสูตั้งไหลเจอนั่นก่อไหลคำเจอหนังไหนป่นมายาวสูเป็นเหมือนเจอหนังเก๋อปูนก้นในโลกาในออเก๋อในปออันเจมมันหายกว่าเจิงอำจังขึ้นไหลอันเจมมันนั่นแทงยาวอำปองลองกาสังเย้าแหลเอาทิมเป็ดปนอกให้ก้นหยิบก้นคำกวยเย้าออสูเป็นเหมือนเจอหนังอันแรงปูนโลกาในออเว้งอันเตไว้กันเนือไปจิกลอยเจิงอำเซิงอำลับไว้ไหลอำมีผู้เหลอไตกอกไผสีเลเอาเป็ดห่มสมไว้จ้างเอาตังไว้กันเนือเข่งตีไตไผอันสูงปุนลองหนังหือตักปันอันแรงกะตีก้นเฮินกูก้อกูก้นนั่นออเปิงเดียวกันในสูในเหมือนเจอหนังกอกไผนั้นให้อันแรงสูทองเฮอปานาเปิ้นตา
ลองมันจำเปิ้นตักหันตั้งกรรมตั้งจ้างอันดีสูนั่นแหละยองโยโปเจ้าสูอันมีอยู่กันเนเมืองกังเฮาปุ่นนั่นอ๋อเขามาให้เลยยะจำปิงเงียบราตั้งจำอนาคติเจอนั่นว่าไหนอย่าไปทางพิษเขามาปุ่นตักให้เลยมายะอำเจอมาปุ่นตักให้เลยพี่จุ่มอ๋อเขาว่าตีจือตีใจมันจำจอถึงฮอดภาคกังเฮาตั้งลินเมืองอำไปสุดเสียงหายไว้กว่านั้นโตเมลิกจำ1 เม็ด1เลสังโจอันอำไปเป็นจอมปี้จมนั่นเตอำไลลู่ไลหายเสกันในจำปิงเงียบราในเปอในเลก็อันพิษเปิงเซนตราอันเล็กเสเปินนั่นเลสังซ้ำสอนปันเปินให้เฮ็ดพิษจอมเจ้าหนังนั่นเลสังก็นั่นตักไลขามตั้งห้องก็อันเล็กเสเปินกันในเมืองกังเฮาเจ้าปุ่นออเปิงเลียวกันก็อันกำจังจอมตราปิงเงียบอันเล็กเสเปินนั่นเลสังซ้ำสอนปันเปินให้เฮ็ดจอมเจ้าหนังนั้นเลสังก็นั่นตักไลขามตั้งห้องก็อันใหญ่เสเปินกันในเมืองกังเฮาเจ้าปุ่นออเกาฮอลัดปันสติติสูเลวาจามปอตั้งกำตั้งจังสูยังอำลีเลตอนนาสีตั้งกำตั้งจังกวนกึ่งผาริเซเขาอิดตังเสียหมอจำธรรมะเขาเจอนั่นเจิงสู้อำไลเขากันในเมืองกังเฮาเจ้าปุ่นสู้เลยยินปิงเงียบราไว้ปุ่นกวนมือก่อนเลว่าอย่าไปเอาอาสากวนตายก็อันเอาอาสากวนตายนั่นตักเลยขำตั้งอันจีอย่างอ้อว่าหนังนายเย้าตราอันเก่าหอจำผู้ไลเสียมว่าก็อันใจลำไส้กามต่อพี่น้องมันนั่นตักเลยขำตั้งอันจีอย่างอเป็ดอ้อก็อันนัดตีพี่น้องมันเนว่ากวนเงือง่าว่าในนั้นเลยเธอขำตั้งอันจีอย่างภายนาคุณลุ่มอ้อก็อันนัดตีพี่น้องมันเนว่าเมือมึกว่าในนั้นจักเลยเธอขำภายงไรอ้อเปื้อในเลมืออันมืออังจีหลูกตีพระเป็นเจ้าภายหน้าเข่งตั้งหลูอยู่เลคุกใจไลลองอันปีน้องมือมีตีตักต่างอเปดมือไว้นั่นเอาเครื่องตั้งหลูมือนั่นตามไว้หิมเข่งตั้งหลูเสเลปอกกว่าต้องปานเกลิตตั้งพิษมือนั่นให้เย้าก่อนจังขึ้นมาหลูตั้งหลูมือกตีพระเป็นเจ้าตามีหนังในอ้อปอเสโกเสโกนเฮ็ดอมูจ้อยตราใส่มือเลอ่อนกว่าตีลุ่มนั่นเจิงชอวันต้องป่านให้มันเปใจเมื่ออันยังมีอคิงยังไปตั้งกว่าอยู่นั่นตาป้ออำนั้นมันตักเอามืออับตีคุณลุ่มแหลคุณลุ่มนั่นตักอับปันกันในมือเกหันเสียวขังมือไว้ในท้องอ้อเกาว่าตีจือใจมันจำป้อไหลเป็นกว่าเจ้าหนังนั้นเย้าเจิงโจอันมืออำไปเต้นเงินกลุ่มนั่นอำไลออกท้องสู่ไลเงินตราปิ้งเงียบไว้เลว่าอย่าไปกดเมเปินว่าไหนมีไว้นั่นเย้าตราอันเก่าหอจำปอคนใจเอาตั้งตากิเลสาเลตุยเมเปินเจิงตั้งในใจมันพิดเปิงเมทงอันอัมตราตีเมยิงนั่นยาวมีหนังในอ้อป้อหมักตาควันขวามือเฮ็ดให้มือพิดเปิงอเปียดเจิงคอกออกเปียดตาตั้งอังกามืออันหนึ่งลู่นั่นยิงแค้นตีลีเสตั้งอันตกนายตั้งตัวอ้อเหมือนหนังนั่นป้อมือควันขวามือนั่นเฮ็ดให้มือพิดเปิงอเปียดเจิงแต่เปียดตาตั้งอังกาอันหนึ่งลู่นั่นยิงแค้นเตลีเสตกงะไลตั้งตัวอ้อซ้ำมีตราปิ้งหยับไว้เลยว่าปอกวนใจใครเปียดเมมันเจิงให้มันเต็มลิกอันเปียดกันขัดกันนั่นปันเมมันตาว่าในว่ายาวราอันเก่าหอจำหรือเสตั้งอันเมมันเล่นโผน้อยเลปอกวนใจเปียดเมมันก็เปิดลองตั้งสีเจอสีเปิงเจิงมันเฮ็ดให้เมมันพิดเปิงอำกาก็อันเอาเมยิงนั่นก็พิดเปิงเมเปินออมีหนังในออแทงลองหนึ่งสู่ไลเงินตราปิ้งหยับไว้
ปุนกวนเมื่อก่อนเลยว่าอย่าไปตึงเก่าความเสร็จจ่าไล่ๆหลอกๆตั้งอันตึงเก่าความเสร็จจ่าที่พระเป็นเจ้านั่นตีไล่ไปทิ้งให้มันกึมว่าหนังในนั่นยาวพระอันเก่าห่อจ้ำอย่าไปตึงเก่าความเสร็จจ่าลาอย่าไปตึงเก่าความเสร็จจ่าต่อผ้ากังเฮาลองมันจ้ำผ้ากังเฮาเป็นปรังพระเป็นเจ้ากะตีลินเมืองก่ออย่าไปตึงเก่าความเสร็จจ่าลินเมืองเป็นตีตามตินพระเป็นเจ้ากะตีเวงเยรูซาเล็มก่ออย่าตึงเก่าความเสร็จจ่าเป็นเวงมาหากคุณลงอย่าไปเอาโฮสูตึงเก่าความเสร็จจ่าคนโฮสูเส้นหนึ่งก้วยก่อสูอำจังเฮ็ดให้เพิกมาลำมาไหลความอันสูตักดัดนั่นลัดซื่อว่าใจคายาวอำนั้นก็ลัดว่าอำใจคาว่าในก้วยตาความอันป่นเป็นสีขอความเจอในจำเป็นมากติคุณมังกลาก้วยมีหนังในสูเลยยินปิ้งยับราไว้เลว่ามักตาควันหนึ่งตักไลเสปุนมักตาควันหนึ่งเขียวซึกหนึ่งตักไลเสปุนเขียวซึกหนึ่งว่าในนั่นยาวพระอันเก่าห่อจำอย่าไปขึ้นตอบตีก็อันผิดมือนั่นพอเปิ้นตุบแกมมือไผ่กว่าเจิงไว้ปันแกมมือไผ่ใส่แทงดูกวนตาพอเปิ้นจุงมือขึ้นลุ่มเหลไม่เอาเสือมือเจิงปันพาไว้มือจอมตาปอโกอันมีอานาเลใจมือหับโคมันกว่าเขาตั้งลักหนึ่งเจิงส่งปานมันกว่าถึง2 ลักดูกวนตาตีโกอันย้อนมือนั่นปานตาตีโกอันย้อนยิ้มตีมือนั่นก็กูยิ้มปันตามีหนังในสูเลยยินตราปิ้งยับไว้เลยว่าฮักโกอันจับแสงกันตั้งมือตาจังลันสู่มือตาว่าในนั่นยาวพระอันเก่าห่อจำฮักรันสู่สูตาสุดต้องปูนเขาเจออันนิกจักยันเสสูนันตามีหนังในปอสูเฮ็ดเจอหนังนั้นเจิงสูตักไหลอะข้องอันเป็นดุกปอเจ้าสูอันมีอยู่กันเนเมืองกังเฮาปุ่นก็เปิดเจอหนังฮือเลวาจ้ำปอเจ้าสูนั่นให้กลางวันฮือแรงก็เนอก้นดีก้นจ้าเหมือนกันเหมือนเจอหนังนั้นมันเจ้าให้ผลตกกันเนอก้นซื้อต่อก้นอันซื้อต่อตั้งไหลเพ่งกันปอมือหักเขาเจออันหักมือนั่นกวยเจิงตักไหลอโจตีพระเป็นเจ้ากาสังก้นอันเก็บขวัญเขาต่อยังเฮ็ดทันได้อยู่ปอมือตรงตักปีน้องมือกวยเจิงตักเม็ดต้อนเดือกาสังเขาเจออันยุ่มมาเจ้าพระตั้งหลายก่อยังเฮ็ดทันได้อยู่ก็ลองเจอในเลเจอหนังอันโปเจ้าสูอันมีอยู่กันเนเมืองกังเฮาเลพี่จมดีงามนั่นสูก่ออ่อนการพี่จมดีงามตามีหนังในมาเทอาคารหลวง6เมื่ออันสูกำจังศีลาตั้งสื่อต่อนั่นนางหือให้มีตั้งอันโหใจแผ่นสูงกะตีไผนาเปิ้นนั่นเจิงเฮ็ดสติตาป้อนั้นสูเตเลยอโจกะตีปอเจ้าสูอันมีอยู่กันเนเมืองกังเฮาปูนั่นเปิ้นในเลเมื่ออันมือเพจวนยิงแม่นที่โกอันจุดอันดุดนั่นอย่าไปให้กองให้มองสีเลลูตันเหมือนเจอนางก้นอันนาซื้อใจกดเขาเพจวนยิงแม่งกันในจรอบฮอตราไหลอิดจางตีตั้งจูตั้งหอมไหลให้เปิ้นเลยยองยอเขานั่นเกาว่าตีจือตีใจจ้ำเขานั่นไล่คำเอาอโจเขายาวสู่จ้ำเมื่ออันเพจวนยิงแม่งนั่นลองอันมือขวัญขวาสู่เฮ็ดนั่นอย่าให้มือขวัญไส้ไหลหูตั้งเฮ็ดสู่นั่นเป็นอันลับนาลับตาแลปอเจ้าสูอันหันตั้งอันลับนั่นตักปันอโจตีสู่เมื่ออันสู่สุดต้องนั่นอย่าไปเฮ็ดเหมือนเจอนางก้นนาซื้อใจกดเขานั่นเขาจึกจุกอยู่กันในจรอบฮอตราไหล
จุกอยู่กะดีตั้งจูตั้งห้อมไหลแลสุดต้องให้เปิ้นหานอเกาวาตีสูจ้ามเขานั่นไล่คำเอาอโจเขายาวสูจ้ามเมื่ออันสุดต้องเจิงเขากันในลุกตั้งในเหลอึดพักดูเสียยาวสุดต้องโก้เหลียวดีปอเจ้าสูอันมีอยู่กะดีฐานะอันเสิงอันลับนั่นตาปอเจ้าสูอันหันตั้งอันลับไว้นั่นตักปันอโจตีสูอในตั้งอันสูสุดต้องนั่นอย่าไปเอาความไหลๆซ้ำกว่าซ้ำคืนเหมือนเจอหนังเขาเจออันอำยุมมัดทาราพรานั้นเขาเจอนั่นทางว่าลุยขอความนำหน้าจังสุดต้องพี่อย่าไปเฮ็ดเจอหนังเขานั้นลองมันจำโจอันสูอำไปสุดต้องนั่นปอเจ้าสูหู้ลองอันสูโลกามีตั้งเสียงตั้งลงอยู่เปิ้นไหนเลสุดต้องเจอหนังไหนตาปอเจ้าเฮาคาอันมีอยู่กันเนเมืองกังเฮาปุ่นติคาให้นามาจือเสียงเจ้าเฮามีตั้งอันรูเสกูยามเสกำลวยติคาให้เมืองเจ้าเฮาเตเป็นเสกำลวยติคาเจอหนังอลูเจ้าเฮาที่จมไว้กันเนเมืองกังเฮาปุ่นนั่นกันเนลินเมืองในก่อให้พี่จุ่มเสกำลวยติคาแค้นต่อปันตั้งกินอันโปกลุ่มเล่งใจวันหนึ่งนั่นตีเฮาคาวันเมื่อในสีกรรมติคาเจอนางอันเฮาคาปล่อยลอดอเปดอันเปิ้นต่างก็พิษเปิงเฮาคานั่นแค้นต่อปล่อยลอดอเปดเฮาคาสีกรรมติคายังอ่ำไฮไลจอมกว่ากะทิอเปดตั้งอันโจกว่าโจไปนั่นแค้นต่อเกษตรถอดทอนเอาสีกันในลองตั้งอันอ่ำลีอ่ำงามนั่นสีกรรมติคาให้อาณาจักรพุ่งตันโคเลมุนสรีมีตีเจ้าเฮาตาเสอำทัดเสกำเลยอาเมนว่านังไหนสุดต้องตาเปิ้นไหนเลปอสูปล่อยลอดอเปดอันเปิ้นต่างก็พิษเปิงสูนั่นเจิงปอเจ้าสูอันมีอยู่กันเนเมืองกังเฮาปุ่นนั่นก่อตักปล่อยลอดอเปดสูกวยกาปอสูอำปล่อยลอดอเปดเปิ้นเจิงปอเจ้าสูก่อตักอำปล่อยลอดอเปดสูเมื่ออันสูกำสินอำกินตั้งกินนั่นอย่าไปเฮ็ดนาโอนนาเหงาเหมือนเจอหนังก้นนาซื้อใจกดเขาเฮ็ดนั่นเขานั่นนางฮือเปิ้นตักหันนาเขาเลหู้ลองอันเขากำสินอำกินตั้งกินเจิงเขาจังเฮ็ดนาโอนนาเหงาไว้เกาวาตีสูจ้ามเขานั่นไล่คำอโจเขายาวสูจ้ามเมื่ออันสูกำสินอำกินตั้งกินเจิงนางฮือเปิ้นตักอำหูลองอันสูกำสินอำกินตั้งกินแลปอเจ้าสูอันมีกติอันเสิงอันลาบนั่นกวยตักหันเจิงสุกนาแลวีโหหังเคิงไว้ตาปอเฮ็ดเจอหนังนั้นเจิงปอเจ้าสูอันตาหันตั้งอันลับไว้นั่นตักปันอโจตีสูอย่าไปซิมเปียงพันจาอกจ่าปุนโตเจ้าเก่ากะตีเมืองโกนอันหอตั้งเมียงจังกินอันผู้ลักจังมุงย่าเลลักเอาไรนั่นซิมเปียงพันตาอกจ่ากะเนอเมืองกังเฮาเจ้าตีอันหอตั้งเมียงอ่ำจังกินผู้ลักอ่ำจังมุงย่าเลลักเอาไรนั่นตาลองมันจามโหใจสูจังจับจ้อยตีอันพันตาอกจ่าสูมีนั่นกวยมักตาเป็นเจ้าหนังกอกไพที่โตกายาป้อมักตาสูใส่แรงดีเจิงตักแรงตั้งโตป้อมักตาอ่ำแรงดีเจิงตักรับสิ่งตั้งโตสังว่าอันแรงสูรับหมดกว่าเจิงตักยิงแค้นรับสิ่งหนาเย้าผู้ไลเซโกเซโกนอำคำเฮ็ดคาตีเจ้าสองโกไลมันจังเจ้าโกหนึ่งเหลฮักเจ้าต่างโกนั่นตักไปเสร็จจากเจ้าโกหนึ่งเหลเฮ็ดอำนับอำคันที่เจ้าต่างโกนั่นเหมือนนางนั้นในขิงเดียวกันสู่อำจังเฮ็ดก้นใจพระเป็นเจ้าอิดจังก้นใจจีจิมโลกาในลายกอบในเหลเกาลาตีสู่จ้ามตักไล่กินอิสังปุนอาสาก
ตักไลนุงโคอิสังปุนโตกายาวาไหนอย่าเปไม่ใจอาศักเมียดเสตั้งกินเลโตกายาก็เมียดเสโคนุงออตัวนกอันมินอยู่กระเนือต้องผ้านั่นรู้เขาอำวันเจอวันพานอำพุกอำซ้อมอำปัดอำเถออำเก็บอำซิมไว้ในยองในเยในวานันเสกอปอเจ้าสู่อันมีอยู่กระเนือเมืองกังเฮานั่นเล่งรู้เขาอยู่อ้อสู่เมียดเสนกเจอนั่นอำใจฮือในสู่ในก็เปิ่ไม่ใจแลมีผู้เหลาจังเฮ็ดให้อาศักโตเจ้าเก่ายินเยามาแทงศอกหนึ่งลายเฮ็ดสั่งเลไม่ใจปุนโคนุงสู่เจอหนังหือวุ่นต้วยตนหมอกเถินเจออันใหญ่มาหังไผหังมันนันตาเขายังอำเฮ็ดกันอำปันอำต้อในวานันเสโกเกาวาตีสู่จ้ำโคนุงขนคำโซโลมอนอันมีหมุนนั่นยังอำหังดีหังงามตันหมอกเจอนั่นเสลงโอ้กวนอันตั้งอยู่มัดเย่เขาเว้ยโป้พระเป็นเจ้ายังหังเครื่องปันตนเยยาเถินอันเขียวอยู่จริงยิวในวันเมื่อในแหลซ้ำไรขำตั้งอันทิมใส่ในภายในวันเมื่อพุกนั่นเจิงมันเจ้ายิงแค้นตักหังเครื่องปันสูเลือตอนหน้าเสียนั่นอ่ำใจฮือเปอไหนแหลอย่าไปไม่ใจเลลัดว่าเกาตักไล่กินอีสังตักไล่นุงโคอีสังว่าไหนอยู่ลองตั้งเจอในกวนอันอำยุมมัดถาราพระเขากวยไม่ใจเลยลองในอ้อปอเจ้าสู่อันมีอยู่กระเนือเมืองกังเฮานั่นผู้ลองอันสูโลลองตั้งกามีตั้งเสียงตั้งลงอยู่อ้อหาเมืองพระเป็นเจ้าตั้งตราตั้งอันซื้อต่ออันตั้งตาดึนนั่นจังมันเจ้าตักปันลองตั้งเจอนั่นกามีตั้งเสียงตั้งลงแทงอ้อเปื้อไหนเลอย่าปีไม่ใจปุนวันเมื่อพุกวันเมื่อพุกนั่นตักไม่ใจปุนตัวเจ้าเก่าอ้อให้ทุกข้าขันใจโป้กลุ่มปุนวันไหลวันนั่นตามาเถอาคารหลงเจ็ดนางหือตักกังหลอดตั้งอันจีอย่างเจิงสูยาเปจีอย่างเต็บตัดตีเปินเจอหนังสูจีอย่างเต็บตัดนั่นตักขึ้นไหลขำตั้งอันจีอย่างเต็บตัดอ้อเจอหนังอันสูตรงปานเปินนั่นสูก็ตักไหลขำตั้งอันตรงปานขึ้นอ้อเฮ็ดสังเลยังอ่ำคุกใจไหลเส้นไม้อันมีในหมักตาเมื่อเหลย้อนตัวมูลพองอ่อนอันมีในหมักตาพี่น้องเมื่อนั่นเจอหนังหือเส้นไม้ยังมีไว้ในหมักตาเมื่ออยู่เลซ้ำลัดว่าให้เกาไล่เอามูลพองอ่อนอันมีในหมักตาเมื่อออกเสกามว่าไหนตักลัดตีพี่น้องเมื่อไรเจอหนังหือก้นอันนาซื้อใจกดในเวเอาเส้นไม้อันมีกันในหมักตาเมื่อออกอ่อนตั้งตาไว้นั่นจางหมักตาเมื่อตักหันแรงลีแลเตจังเอาออกมูลพองอันมีในหมักตาพี่น้องเมื่อนั่นเป็ดไหลออย่าไปเอาเครื่องเปิงอันมดจางปานตีมาแลอย่าไปเอาแสงปูเลยตนาตามวังปันกะทีไผ่นาหมูเขาตักเย็บเป็ดเลซ้ำตักไหวขึ้นมาคบมือย้อนตาสูตักไหลหาตาสูตักทบหันต่อยตาพักดูตักผุยปันกูก็อันย้อนนั่นไหลก็อันหาก่อทบก็อันต่อยพักดูก่อผุยปันในสูในมีผู้ไหลเมื่ออันลุกลังสู่ย้อนเขามูลนั่นซ้ำเอาหมักหินปันตีเขาเหลเมื่ออันลุกลังสู่ย้อนป่าเจิงซ้ำตักเอางูปันตีเขานั่นจองมีฮือสังว่าคนอันให้มึกตันสู่ในโตยังจังหมอเอาอันลีอันงามปันตีลุกลังสู่อยู่เจิงปอเจ้าสู่อันมีกระเนอเมืองกังเฮานั่นยิงแค้นตักปันเครื่องเปิงอันดีอันงามที่เขาเจออันสุดต้องเราย้อนตีมันเจ้านั่นเจอนางอันสู่คายให้เปิ้นเฮ็ดตีสู่นั่นสู่ก็เฮ็ดตีเปิ้นเจอนางนันตาอันในจำเป็นเงาจำปิ้งแยบราอิจางจำอนากติเขาพักดูหูแก็บนันตา
ลองมันจ้ำตั้งอันฮอดแถวตีอันลู่เหลียวนั่นมีพักตูอันหูกวางสีเหลเส้นตั้งมันไปไงนั่นกวนเขาจอมไปจอมนั่นน้ำขึ้นหน้าออพักตูอิดตั้งเส้นตั้งอันกวาดถึงตั้งอันอสักคลิปนั่นมีหูอันแก็บหน้าเหลเขาเจออันหายาพักตูนั่นมีเกนาออที่มิกษาโปรเพทนั่นเฮ็ดสติเลเวเปตตาในใจเขาเป็นมาในอันเรื่องจำหน้าออกุยกาเขาจังเฮ็ดหังเป็นตัวโซสีเลมาติสูอออันจักหูจักเขาจำเจอนางอันต้นเคินน้ำอำจังหมักจะปิดไหลต้นน้ำอำจังหมักเหลือไหลนั่นด้วยตั้งเฮ็ดเขาเลหูสะโพกเขานั่นไหลอยู่ออด้วยหมักเลหูสะโพกต้นมันไหลออต้นอันลีนั่นจังหมักอันลีออต้นอันอำลีนั่นจังหมักอันอำลีออนี่หนึ่งจ้ำต้นอันลีอำจังหมักอันอำลีต้นอันอำลีก็อำจังหมักอันดีไลต้นอันหมักอันอำลีเจอนั่นเจิงจังไรขามตั้งอันปอมเป็ดแหลทิมใส่กันในไพ่กวยออเปออันเป็นเจอหนังในเลสูตักหูจักมิกษาโปรเพทเจอนั่นในตั้งอันเขาเฮ็ดนั่นออเขาเจออันห้องเกาเลว่าเจ้าเฮาว่าหนังในนั่นตีไลเขาเมืองกังเฮาเจ้ากูก็อ่ำใจก็อันกำจังจอมหนังอลูพอเจ้าเก่าอันมีอยู่กันเนเมืองกังเฮานั่นกุยตักไลเขาออในวันนั้นก้นนำนาตักอ่อนกันเล่าลัดดีเก่าเลว่าเจ้าเฮาเฮาขาในห้อหมอกลัดราเจ้าเฮาในหนามาจือเสียงเจ้าเฮาเย้าคาออเฮาขาในอิงปึงจือเสียงเจ้าเฮาเสเลพอผีให้ออกอิจางเนเปียนมิกและขนาอันหลักอันไลนำหนาเย้าคาออว่าหนังในออเกาตักขึ้นลัดกะตีเขาแรงเดว่าเกาอำต้นหูจักสูออกเสกะตีเกากว่าตาสูเจออันให้เมื่อเขาเว้ยว่าหนังในออกอบลองตั้งในเลผู้ไลเสียมว่าก็อันยินความเก่าเสียเลไปกำไปจอมตราเก่าเจอนั่นตักเหมือนก้นอันมีปิญญาสติเสียเลเพ็ดเดินกระเดือหมักหินลงนั่นอปิกซ้ำฝนตกลมโชเลน้ำน้องมากจิบพังเสียก่อเปออันเตตั้งอยู่กระเนือหมักหินไว้นั่นเลตีอ่ำล่มอ่ำปังไหลอเว้ยกาก็อันยินความเก่าเสียเลอ่ำไปอ่ำจอมพระเก่าเจอในนั่นจามตักเหมือนก้นเงืออันเฮ็ดเพิ่นกระเนือไซนั่นเมื่ออันฝนตกลมโชเลน้ำน้องมากจิบพังนั่นไซโคงเลเพิ่นนั่นล่มปังกว่าตั้งอันล่มปังนั่นใหญ่นาว่าหนังไหนเจ้าเยซูฮอลัดเมื่ออันเจ้าเยซูฮอลัดตราติสนาเจ้าสุดกว่าเย้านั่นหมู่ก้นตั้งหลายอ่อนกันอ้ามตั้งอันมันเจ้าฮอลัดสั่งสอนเจอนั่นน่ะหลงหลังก็เปิดตั้งอันมันเจ้าฮอลัดนั่นป้าอาณาตันโคเลแปกเบิงกันตั้งสามโมจำธรรมะตั้งหลายมาเทอาคารหลง8เมื่ออันเจ้าเยซูลงลอยมานั่นก้นเป็นหมู่เป็นพุงนำหน้าจอมหลังมันเจ้าอยู่เมื่อนั่นก้นตุดโก้หนึ่งมาจูมันเจ้าแหลคุบหมู่ภายนามันเจ้าแหลเล่าลาดว่าป้อเจ้าเฮามีอโลเจิงให้เกาคามดสายมาลายอยู่คาว่าหนังไหนมันเจ้าก็ยืนมือเสเตอใส่โก้นั่นแหละลาดว่าเขามีอโลให้มดสายตาว่าไหนแหละโยกัดตุดมันมดใส่กว่ากำเหลียวมันเจ้าซ้ำลัดตีมันเทียงเหลว่าชอมลูอย่าไปหมอกลัดเปิ้นลูก่อนกว่านี้เปียโตมือที่ยิกปรอเฮกกำเหลียวปุ่นลองนางหือตักเฮ็ดตั้งหลู่อัน
จอมหนังตราปิงยับโมเสมีไว้นั่นตาปอเมื่อเฮ็ดเจอหนังนั้นจางเตเป็นศักดิ์ศรีตั้งอันเมื่อหมดสายยาวนั่นอ้อว่าหนังในอ้อยามเมื่ออันเจ้าเยซูเขาเว้งกับปืนในอมกว่านั้นขุนศึกโรมาเขาโก้หนึ่งมาหับหูตั้งมันเจ้าให้ไหลย้อนตั้งอันจอยแถมตีมันเจ้าเหลเล่าลาดว่าเจ้าเฮาข้าก้นใส่เก่าข้าก้อหนึ่งเปลี่ยนตายผากแลนอนอยู่ไรขำตุกข้าหนาข้าอ้อว่าหนังในเหลมันเจ้าก็ลาดเลว่าเกาตักจอมกว่าเฮ็ดให้โยกามันจึนหายอ้อว่าหนังในอ้อขุนศึกนั่นขึ้นเล่าลาดเลว่าโอ้อำใจตีข้าเกาข้าอำกึ่งอำตานตั้งอันเจ้าเฮาตีเข้ามากันในโฮมพ้อยเฮินเก่าข้าอ้อพอเจ้าเฮาปวงอำมิ่งคอหนึ่งกวยก่อยอกาข้าก้นใจเก่าข้าตักจืนหายกว่ากำเดียวข้าอ้อเก่าข้าในเป็นก้นอยู่กระเตออาณาคุณดวงอ้อในว่านั่นสิก่อลูกซึกนำหนามีกระไตเก่าข้าแลปอปันอำมิ่งตีก้อนหนึ่งแลว่ากว่าต้าว่าไหนจึงก้อนนั่นกว่าอ้อซ้ำลัดตีก้อนหนึ่งแลว่ามาต้าว่าไหนจึงก้อนนั่นก่อมาอ้อตีก้นใจเก่าข้าก่อปอปันอำมิ่งว่าเฮ็ดอันไหนต้าว่าไหนจึงมันเฮ็ดข้าอ้อว่าหนังในอ้อเมื่ออันเจ้าเยซูยินความนั่นจึงอามตั้งยุ่มมัดมันนั่นเลลาตีเขาเจออันกว่าจอมมันเจ้านั่นเลว่าเกาว่าตีสู่จามตั้งยุ่มมัดทันในเจิงกันในคนเมียวอิสราเอลในเกาอำไปต้อนทบสีปอกเกาซ้ำว่าแทงจามก้นนำนาตักลูกเศษตั้งออกตั้งตกมาเหลอิงอยู่รวยกันตั้งอาบราฮัมอิสจากยากุบเขากันในปังป้อยเมืองกังเฮาเจ้านั่นอ้อกวยกากวนเมืองกังเฮาเจ้าตั้งไหลซ้ำตีไหลคำตั้งอันโหออกจูตีอันรับสิ่งเหลไหลให้ไหลห้องตีอันกัดเขียวกัดพันนั่นอ้อว่าหนังในเย้าจางซ้ำลาดีขุนซึกนั่นเลว่ามือกว่าตาตั้งอยู่มัดมือให้อโลมือพี่จุ่มเย้าว่าหนังในเลโยกาคาก้นใจขุนซึกโรมานั่นก็จินหายกว่าในขิงนั่นกำเหลียวอลื่นนั่นเจ้าเยซูกว่าเข้ากันในเฮิรนเปตรูเลไล่ทบหันเมออกนายเปตรูหนาวเลนอนอยู่มันเจ้ายิบกับมือเมยิงนั่นเนตั้งหนาวมันจินหายกว่ากำเหลียวเสียยาวลูกคำแขกตีมันเจ้าเมื่ออันถึงขิงหูคำจึงเปิ้นเอาก้นอันผีเขาเพื่อเขาตั้งหลายมานำหน้าเลมันเจ้าเอาตั้งความโคเหลียวกวยโคผีออกเปียดก้นไข่ก้นเป็นนำหน้าโกมันเจ้าให้จินหายอันมันเจ้าเฮ็ดเจอหนังไหนในความโปรแพทอิสายาโหไว้ว่ามันเจ้าเอาตั้งไข่ตั้งเป็นเฮาอีตั้งโยกาเฮากามีกว่าเยาอันว่านั่นเป้จุมเมื่ออันเจ้าเยซูหันก้นนำหน้าล้อมหอบมันเจ้าอยู่นั่นมันเจ้าสั่งลาดให้ตะเป้เจ้าตั้งหลายข้ามกว่าไผ่ปุ้นพังน้องย้ำเมื่อนั่นสลาโมจำธรรมะโก้หนึ่งมาจูดีมันเจ้าเหลลาดว่าสลาเจ้าเก่าคาตักจอมเจ้าเฮากว่ากติกาอันเจ้าเฮากว่ากูตีกูเหลียนนั่นคาว่าหนังนายมันเจ้าก็ขึ้นลาตีมันนั่นเลว่ามาลินตั้งไหลยังมีหูนกตั้งไหลยังมีหางปุนเขาตักอยู่ตักสวนลูกก้นจ้ำยังอ่ำมีตีตักวางโหว่าหนังนายก้นต่างโก้อันเป็นตะเปเจ้านั่นโก้หนึ่งซ้ำว่าเจ้าให้เขาข้าเลยกว่าสร้างจูพวกเขาอันตั้งดูก่อนข้าว่าหนังนาย
มันเจ้าขึ้นลาดเลวาจอมปลังเกาต้าให้ก้นไตตั้งไหลสังจูก้นไตเขาต้าว่าหนังนายอ้อเจ้าเยซูเข้ากันในฮือกว่าเลตะเป้เจ้าตั้งหลายก่อเข้าจอมอ้อยามนั่นกันในหนองนั่นหนหลงล้มหลงทุบปัดไม้แข็งใหญ่นาทำโปเลี้ยงน้ำเปิมน้ำลุกขึ้นที่พังเข้าฮือมาอ้อห้องยามนั่นเจ้าเยซูนอนหลับอยู่อ้อตะเป้เจ้าเจอนั่นอ่อนกันพวกมันเจ้าเหลต้องป่านว่าเจ้าเฮาลูกเล็กเกเสเอาเฮาคาสีกำคาเฮาคาติฮอดตั้งลูตั้งเหลวคายาวว่าหนังในอ้อมันเจ้าก็ลาดเดว่าสูเจออันตั้งอยู่มัดเกในเว้ยเฮ็ดสังเนสูโกทันในว่าหนังในเย้าจังลูกเหลหงอมิ่งตีผลลมตังเลี้ยงน้ำเหลผิวน้ำก็ถัดเย็นนิ่มกว่ากำเหลียวอ๋อเขากูก็อามลองตั้งอันเปลี่ยนมานั่นลาดเลวาก็น้อยเป็นก้นเจ้งหนังหือเนาะลมตั้งแรงน้ำไล่ถอมเอาอามิงมันเตยเอาว่าหนังในอ้อเมื่ออันเจ้าเยซูฮอดถึงอึงกาตาราไผ่ปุ้นผังหนองเย้านั่นมีก้นสองก้ออันผีให้เขาเหลให้จำหน้าท่านโปผู้ไลอำหัดไปตั้งเส้นนั่นเขาสองก้อออกเสียกตีป่าเหียวมาหกมันเจ้าเหลห้องเป่าตีเจ้าเยซูเหลลาดว่าโอ้เยซูลูกพระเป็นเจ้าได้เว้ยเจ้าเฮาโลกาสังตั้งเฮาค่ะเจ้าเฮามาปันทุกข้าเวทนาที่เฮาค่ะส่วนอาคิงมันยังอำไปฮอดถึงนั่นค่ะว่าหนังนายอ้อตีอันไกลกันตั้งเขาตันนั่นมีผงหมูผงหนึ่งกินอยู่อ้อผีให้เจอนั่นต้องปั่นเจ้าเยซูเลวาโอ้เจ้าเฮาค่ะโหเฮาค่ะเปียจึงปานอาคงให้เฮาค่ะไล่กว่าเขาก็ดิผงหมูนั่นเสียกำค่ะว่าหนังนายเลมันเจ้าก็ลาดเลวากว่าตาว่าหนังนายอ้อกำนั่นผีให้เจอนั่นออกเสียก้นสองก้นนั่นแหละกว่าเขาก็ในผงหมูเสียยาวหมูตั้งผงขุนเลียนดงหุกจันจู้กันในน้ำนองแหละแก่นน้ำตายอ้อก้นเลี้ยงผงหมูเขาเจอนั่นขุนเลียนเขากว่ากันในเวงแหละหมอกลัดลองตั้งกูเจอกูเปิงเจอนั่นอีตั้งลองอันเปลี่ยนมากะตีก้นอันผีให้เขาเจอนั่นอ้อเฮ็ดนั้นแหละก้นตังเวงอ่อนกันออกมาให้ไล่ทบหันเจ้าเยซูเย้าจังเขาต้องปั่นเล่าลาดให้มันเจ้าออกเสียอึ่งเขากว่าอ้อมาเทอาคารหลงเก่าเจ้าเยซูก็ขี่เฮเสเลคำปอกขึ้นเมื่อกว่ากะตีเวงตูเจ้าเก่าเสออมือนั่นก้นกำพองหำก้นตายผักอันนวนอยู่กับเนื้อสัตว์นั่นก้นหนึ่งมาส่งตีมันเจ้าอ้อมันเจ้าหู้หันตั้งอยู่มัดเขาใหญ่ทันหืนนั่นแหละลาดอีก้นตายผักนั่นเลว่าลูกใจเก่าเว้ยไว้ใจฮัดหันตาอาเปียดมือเจิงไล่ขามตั้งอันปล่อยลอดยาวว่าหนังในอ้อกำนั่นสามโมจำธรรมากำพองลัดในใจเขาเลว่าก็ในลาดความหรูหลายป้นหรือพระเป็นเจ้าอ้อว่าหนังในอ้อเจ้าเยซูผู้หันตั้งจำตั้งปองในหัวใจเขาเลลาดว่าเฮ็ดสังเลสู้ใครใจลองอันอำลีในหัวใจสู้ความโคไหลลัดไงเสียโคไหลอาเปียดมือเจิงปล่อยลอดเย้าว่าหนังในนั่นลัดไงฮือลูกเหลไปตั้งกว่าตาว่าหนังในนั่นลัดไงฮือโปเป็นเจ้าหนังในเจิงเกาตักเนปยาตีสูลองอันลูกโกนมีอาณาตันโคในโลกาในปุ้นอันปล่อยลอดอาเปียดไหลนั่นอ้อว่าหนังในเย้าจังลาตีก้นไตผักนั่นเลว่าลูกตาเอาสัตว์ตีนอนมือเหลปอกมือเฮินมือตาว่าหนังในอ้อ
โกนั่นก็ลูกเลมือกว่าสีออมืออันก้นตั้งหลายไล่หันนั่นเขาอ้ามนาเลอ่อนกันยองโยพระปิ่นเจ้าอันเอาด้านโคเจอหนังนั้นอับปันตีก้นนั่นออเจ้าเยซูออกเสตีนั่นกว่าแลเมื่ออันไปจอมตั้งกว่าอยู่นั่นทบหันก้นเก็บขวัญโก้หนึ่งอันห้องเฮกจือมัดเทอันนั่งอยู่ก็ในลุมเก็บขวัญอยู่นั่นออมันเจ้าห้องมัดเทเลวามาจอมเก่าตาว่านังไหนเลมัดเทลูกจอมมันเจ้ากว่าออในเมื่ออันเจ้าเยซูนั่งกินข้าวอยู่กันในเฮินมันนั่นก้นเก็บขวัญเลยตั้งก้นให้นำหน้าอ่อนกันมากินด้วยกันตั้งมันเจ้าอีตั้งตะเปเจ้าตั้งหลายอ้อก้นเกิงพาลิเซเขาหันลองตั้งนั่นแหละต้องถามตีตะเปเจ้าตั้งหลายแลว่าเฮ็ดสังเลสราเจ้าสูนั่นกินจ้อมรวยกันตั้งก้นเก็บขวัญแล้วอีตั้งก้นให้เจ้านั่นเจ้าหนังหือว่าหนังนายอ้อเจ้าเยซูไล่ยินแหลขึ้นลาดแลว่าก้นอยู่ลีอำลูสามอยาก้นไข่ก้นเป็นกล้วยลูสามอยาอ้อความจำดิกอันว่าเขาจึกตั้งหักรุ่นนาหรือต้นนาสีตั้งอยู่ตั้งตานอ้อว่าหนังในนั่นใครว่าอิสังเจิงว่าสอนเอาลูกกวนตากบสังเลว่าในจำเขามาให้ไล่ห้องเอาก้นซื้อโตตั้งหลายอำเจ้ามาปุนตาให้ไล่ห้องเอาก้นเจออันมีอเป็ดตั้งหลายนั่นอ้อว่าหนังในอ้อมือนั่นตะเปสายอหันเจอนั่นมาตีเจ้าเยซูแลต้องทำเล่าลาดว่าเฮาค่ะตั้งก้นกึ่งฟาริเชเขาเจิงอ่อนกันอำกินตั้งกินแลกำสินอยู่เคอๆใหญ่ๆค่ะอ้อเฮ็ดสังแลตะเปเจ้าเฮาเจอในยังอำกำสินอำกินตั้งกินเจอหนังหือค่ะว่าหนังในอ้อเจ้าเยซูขึ้นลาดเลว่าสู้จองต้อนหันป้วนอันเข้าป้อยสองมังกลาตั้งหลายไม่ใจขี้ใจป้องคังยังเมื่ออันลูกควยใหม่มีอยู่เลยกันตั้งเขาอยู่นั่นฮืออำเป็นเจ้าหนังนั้นกวยกาเมื่ออันคิงขามันฮอดถึงมาเลเอาลูกควยใหม่ผัดเสเขากว่านั่นเขาจังตักกำสินอำกินตั้งกินอ้อผู้ไลอำเอาผ้าแผ่นอันใหม่ผุงกุบโคเก่าโป้ผุงกุบเจิงผ้าแผ่นใหม่นั่นตักโคดจานเหลเฮ็ดให้โคเก่านั่นหูมันยิงแค้นตักใหญ่กวางมาอ้อเหมือนนางนั้นผู้ไลอำเอาน้ำหมักจะปิดอันใหม่ใส่ในธงนางอันเก่าโป้ใส่เจิงธงนางนั่นตักแตกเหลน้ำหมักจะปิดนั่นตักโหตักไหลกล้วยอำกาธงนางนั่นตักลูกเป็ดไหลอ้อเปื้อในเหลน้ำหมักจะปิดอันใหม่เจิงจังใส่ในธงนางอันใหม่อ้อโป้ใส่เจิงตั้งสองเมียวจังตักอำลู่อำซุมอ้อยามเมื่ออันเจ้าเยซูยังฮอลัดเจอหนังในอยู่นั่นพองเมืองกวนเมียวจูเขาก้หนึ่งมาคุบหมุบกะตีไผ่นามันเจ้าเหลลาวลาดว่าลูกยิงเก่าคาตายกว่าตัวเหลียวในกล้วยคาอ้อในว่านั่นเสกอแค้นโตมาเลเอามือต่างปันกันเหนือมันเสกำคาอาสากมันตักขึ้นลิบมาคาอ้อว่าหนังในอ้อเจ้าเยซูลูกเหลจอมโกนั่นกว่าอ้อตะเปเจ้าโกกว่าจอมอ้อเมื่ออันเจ้าเยซูออกขึ้นมานั่นเมยิงโกหนึ่งอันจับตั้งเป็นเดือดตกอำถาดไล่12 ปีเย้านั่นกว่าไผ่ตั้งหลังมันเจ้าเหลยิบเติบปิกเสือมันเจ้าอ้อมันถังกันในใจว่าโป้เก่าไล่เตื้อไล่ยิบเสือโคมันเจ้ากุยก่อเก่าตักจึงหายอ้อว่าหนังนายอ้อมันเจ้าไหวด้วยเหลหันมันเสียเย้าลาดว่าลูกยิงเก่าเว้ยไว้ใจฮัดหันตาตั้งอยู่มัดมือนั่นเฮ็ดให้โยกะมือจึนหายเย้าว่าหนังในเหล
ในขิงนั่นกำเหลียวเมยิงนั่นโยกามันหายกว่ากำนั่นเจ้าเยซูฮอดถึงเฮินพองเมืองนั่นกว่าแลเมื่ออันเข้าเฮินกว่านั่นมันเจ้าหันกวนเป่าปีเป่าเนในปังมาซาอิดตังก้นนำหน้าอนอินโมเมอยู่มันเจ้าลัดตีกวนเจอนั่นเลว่าออกกว่ากูโก้กูกวนตาลูกยิงสาวอ่อนในตายเย้าอ่ำใจมันนอนรับอยู่กวยว่าหนังไหนมือนั่นกวนเจอนั่นเฮ็ดเปียกเฮ็ดโขตีมันเจ้าไว้เสกวนเจอนั่นออกกว่ามดเจิงมันเจ้าเข้าห้องนอนนั่งยิงอ่อนนั่นกว่าเสียเย้ายิบเอามือมันเหลมันก็ลุกขึ้นมากำเหลียวเข้าเงาลองตั้งในอ่อนกันอุบลัดกันจดตัวกว่าตั้งเมืองเจ้าเยซูออกเสียกตีนั่นแหละยามมืออันไปกว่าอยู่นั่นก้นตาหมดสองก็ห้องเป่าจอมหลังมันเจ้าเลว่าลูกดาวิดในไว้ลูกเฮาคาเสกำคาว่าหนังไหนเมื่ออันเจ้าเยซูเข้าเฮิรนกว่าเย้านั่นเขาสองก็เข้าจอมกว่ามันเจ้าจังถามเลว่าเกาจ้อยสูไลอยู่ว่าไหนจองสูสองโก้ยุ่มฮือว่าหนังไหนเลเขาสองโก้เล่าลาดเลว่าเอาคายุ่มคาว่าหนังไหนกำนั่นมันเจ้าเตื้อหมักตาเขาสองโก้เลลาดว่าให้เป็นจอมหนังตั้งอยู่มัดสูนันตาว่าหนังไหนเลมักตาเขาสองโก้สายเลี้ยงมากำเหลียวเจ้าเยซูซ้ำหำตับเขาเลว่าสูอย่าไปลัดลองในให้เปิ้นหู้ว่าหนังไหนกวยกะเขาสองโก้กว่าเลหมกลัดเขาเงาลองมันเจ้าให้สาหงจดตูกว่าตั้งวันตั้งเมืองไว้เสเขาสองโก้ออกกว่าเย้านั่นเปิ้นจุงเอาก้นอันผีให้เขาแลอำลัดความไหลนั่นโก้หนึ่งมาจูตีเจ้าเยซูเมื่ออันผีให้ไหลคำตั้งอันพอออกเปียดเย้านั่นก้นนั่นลัดความไหลมาก้นกูโก้กูก้นหนาแลลาดว่ารองเจอหนังไหนก็ไหนเจอเคออิสเรต้นไหลหันเสปอกว่าหนังไหนกวยกะก้นเกิงผาลิเซเขาลาดเลว่ากว่าเปือขุนผีให้หลงปันตันโคดีมันเหลมันหอผีให้ตั้งหลายออกไลว่าหนังไหนเจ้าเยซูเลียบกว่าถึงกูวันกูเวงกามีตั้งเสียงตั้งหลงแหลสั่งสอนปันกันให้จะรับโฮตลาเหลอโฮลองเข่าเงาสตังซื้อเปียวลองวันเมืองเจ้าเหลออีตั้งเฮ็ดให้ตั้งไข่ตั้งเป็นกูเจอกูเปิงหายเมื่ออันมันเจ้าหันก้นจู้ก้นตุ่มนำหนานั่นเจิงมันเจ้าเอ็ดดูเขาก็เปือเขาเจอนั่นหยาบใจขันใจแหลคำตั้งอันเปียดไว้เหมือนเจอหนังพุงโซอันมีก้นเล่งดูนั่นมันเจ้าจังลาติตะเปเจ้าตั้งหลายเลว่าเขาอันดีปัดมีนำนาเวกะก็อันปัดมันนั่นมีเกนาเปื้อไหนเลเราย้อนตีเจ้านาให้มันปล่อยใจก้นเฮ็ดกันมานำน้ำปูนอันตักปัดเขาเจอในตาว่าหนังไหนมาเถอาคารหลง10เจ้าเยซูห้องเอาตะเปเจ้า12ปานั่นเสียเย้าอับปันตันโคอันเป้เนียงเลหอเพื่อหอผีตั้งหลายออกเปียดไหลอีตั้งอับปันตันโคอันเฮ็ดให้ตั้งไข่ตั้งเป็นกูเจอกูเปิงจืนหายไหลนั่นจือเสียงตะมันเจ้า12ปานั่นจำก็ตีหนึ่งเป็นชิมอนอันไหลจือเปตรูตั้งน้องใจมันอันเดรยาคูบตั้งน้องใจมันโยฮันอันเป็นลูกใจเจเปเตฟิลิปปุตังปาโทลาเมโทมาตั้งมัดเท
อันเป็นก้นเก็บขอนยากูบลูกใจอาลาเพตั้งเลเปอันไลจือใหม่ทัดเตชิมอนก้นเมียวกานานีตั้งยูตาอิสกเรอุดก็อันเอาเจ้าเยซูอับปันตีรันสูนั่นเจ้าเยซูปล่อยใจตะมันเจ้า12ปาในเสียเย้าซ้ำสั่งลาตีเขาเลว่าจำชูยาเปกว่าเขากว่าก็ไหนเอิงกวนตั้งเจอตั้งคือเขาตั้งเวงกวนเมียวสำรีเขากว่ากะตีกวนเมียวอิสราเอลอันเป็นเหมือนเจอหนังโซอันพิษตั้งเหลให้กว่าเจอนั่นกุยตากว่าฮอลัดราเจ้าลองเมืองกังเฮาเจ้าตักเตเปียนเย้านั่นตาเฮ็ดให้ก้นไข่ก้นเป็นตั้งไหลจินหายให้ก้นไตไหลอสักขึ้นดิบมาให้ก้นอันเป็นตุดไหลมดใสเหลพอผีเพื่อตั้งไหลออกแปดตาเจ้าหนังอันไหลฮับเอาเจจูไหลนั่นสูก่อเฮ็ดปันเจจูไหลตาอย่าไปเอาคำเงินต้องใส่ป้ากันในถงใส่เอวสูเสียอีดอย่าไปป้าถงอำนั้นโคนุงอันเหลืออำนั้นอำโลใส่ซอกดินอำโลเอาควันเต้าไหลกว่าจอมก็อันเฮ็ดกันนั่นเถิกคำเอาตั้งอันเล่งดูตั้งกินในมืออันสู่เขาวันเปิ้นเว้งเปิ้นกว่านั่นหาตุ้ยก็อันมีใจเจตนาอันใครฮับห้องเอาสู่นั่นแหละเขาอยู่เลยกันตั้งมันต่อฮอดสู่ออกวันออกเว้งกว่านั่นตามืออันเขาเฮิรนกว่านั่นเจิงเอาตั้งความมังกลาแลตักลัดตาโปเจ้าเฮิรนนั่นฮับห้องสู่เจิงมังกลาตั้งนิมอันสู่ตักลัดนั่นตักเตอยู่กันในเฮิรนนั่นแหละที่เจ้าเฮิรนอันอำฮับตุงเอาสู่นั่นเจิงให้มังกลาตั้งนิมนั่นขึ้นมากะตีสู่ตาโปอำมีผู้ไหลฮับตุงเอาสู่อำทอมเอาความสู่เจิงมืออันสู่ออกกะตีเฮิรนนั่นเว้งนั่นกว่าเจิงสันเพชรมุนลินอันจับตีตินสู่นั่นเป็ดกะตีนันตาเกาลัดตีจือใจมันตีสู่จามในวันอันจีอย่างตรานั่นเว้งนั่นตักเลยคำนาเสเวงโซตุมตั้งเวงโกมราเกาปล่อยใจสู่กว่าเหมือนเจอหนังอันปล่อยใจสู้เข้ากว่ากันในพุงมาในเปื้อในเลให้ลักแหลมเหมือนงูเลให้อ่อนเหมือนเจอหนังนกตูตาไว้สติตาตักเตมีกวนเจออันที่เอาสู่เลอับกะดีคุณนุ่มลงให้ไลโปยันสูภายหน้าก้นอันจูอันตุมกันในจะรอพอตราตั้งไหลก็เปื้อเกาเลสูตักไหลขำตั้งอันตึดจันลักเอากว่าจูกะดีคุณลงไหลกะดีคุณหอกคำไหลให้ไลคำสักสีเขาเงาตราเสือเปียวดีเขาอีกตั้งก้นต่างเจอต่างเคอเจอนั่นมืออันเขาจะเสสูนั่นตักไลลัดกาสังตักไลขึ้นตอบความเจอหนังหือว่าไหนอย่าไปไม่ใจในคิงนารีนั่นกำเหนียวพระเป็นเจ้าตักปันขอความอันสั่งถูกกันในศพสู่ขอความอันตักลัดนั่นยังอ่ำใจขอความสู่เหลเป็นขอความวุ่ยหยินปอเจ้าสู่อันลัดกันในสู่มือนั่นพี่น้องนั่งกันก็หนึ่งเลก็หนึ่งเอากันอับให้ไลเอาตายปอก็ตักเฮ็ดเจอหนังนั้นเอาลูกเขาตายลูกล้างไหลก็ตักลูกเพื่อนโปเมเขาเลเอาอับให้ไลขำตั้งอันเอาตายเปิ้นกูก็ตักจังสูก็เปือเก่าในว่านั้นเสก็อันมันขึงต่อถึงฮอตที่สุดนั่นตักไลขำเอาตั้งอันเกชอดเอาโปกวนเวงหนึ่งนิกจักสูเจิงเวไปกว่าจูต่างเวงตาเกาว่าตีจือใจมันตีสูจามจูอันสูยังเวไปกว่าจูกันในวันในเวงอิสราเอลกามีตั้งเสียงตั้งลงในอำไปตันจอดเจิงลูกกวนตักจัวมาตะเปอำใหญ่เลอเสสาข้าอำใหญ่เลอเสเจ้าปอตะเปคิดถึงสาข้าคิดถึงเจ้ามันเจิงทุกลีปีใจเย้าปอเปิ้นล่าเจ้าเฮิรนเลห้องว่าเปล่าเจปูล่าว่าในเจิงเขาเตอำยิงแค้นล่าก้นเฮิรนตั้งไหลฮือเป
เปอไหนเลอย่าไปโกเขาลองตั้งอันห่มงำไว้ตั้งเสียงตั้งหลงตักอำปืดออกมานั่นอำมีลองตั้งอันล้อมเฮ็ดเต็ดตั้งไหลนั่นก่อตักอำไหลหู้ไหลหันก่ออำมีเสเจอเสเปิงเมียวอันเกาลัดสู่กันไหนรับสิ่งนั่นขึ้นลัดออกในอันแรงตาเสียงซอบแซบอันสู่ไหลยินนั่นอยู่กันเนอจอมเฮิรนแหลเป่าโซตาอย่าไปโกกวนเจออันเอาโตกายาไตไหลกวยเหลอำจังเอาใจวิ่งยินไตไหลนั่นเปื้อในเหลกูเจ้าอันจังเอาใจวิ่งยินป้าตั้งตูขันถาไตไหลกันไหนงไรนั่นตาเงินอัศรุยแคบหนึ่งซื้อไหลนกแอนผ้า2 ตัวอควยกาปอว่าปอเจ้าสู่ยังอำปันอขว้างเจิงอำไหลตกกันเนอลินเสโตปุนสู่จ้ามคนโหสู่กูเซนขามตั้งอันนับอันว่ายาวเปื้อในเลอย่าไปโกสู่ยิงแค้นเม็ดน้ำหน้าเสนกแอนผ้าเจอนั่นผู้ไหลเสอำว่าก็อันฮับตุ้งเอาเก่ากะตีไผ่นากวนตั้งไหลนั่นเก่าตักฮับตุ้งเอามันกะตีไผ่นาปอเจ้าเก่าอันมีอยู่กันเนอเมืองกังเฮาปุ่นตีก็อันเทง8 เก่ากะตีไผ่นากวนตั้งไหลนั่นจ้ำเก่าตักเทง8 มันกะตีไผ่นาปอเจ้าเก่าอันมีอยู่กันเนอเมืองกังเฮาปุ่นเก่ามาให้ไลปันตั้งนิมตีโลกาในว่าไหนอย่าไปทางเก่ามาให้ไลปันตั้งนิมอำเจ้ามาปันตุกท่าขันใจเก่ามาให้ลูกล้างไลพิดกันตั้งปอลูกยิงให้ไลพิดกันตั้งเมเลลูกป้ายให้ไลพิดกันตั้งเมออกนายรันสู่โตเจ้าเก่าตักปอออกเป็นมาก็ในก้นเฮินก้นเยโตเจ้าเก่ากวยก็อันฮักโปเมมันหนาเสเก่านั่นอำทึกเป็นตะเปเก่าก็อันฮักลูกยิงลูกใจหนาเสเก่านั่นก็อำทึกเป็นตะเปเก่าก็อันอำแมกเสาไม่ว่ามือตัวเจ้าเก่าแลจอมปลังเก่านั่นก็อำทึกเป็นตะเปเก่าก็อันคัดใจให้ไลอสักมันหลอดนั่นตักไลซุมอสักก็อันคำซุมอสักตัวเจ้าเก่าปุนเก่านั่นจ้ามตักไลอสักผู้ไลเสอำว่าก็อันฮับตุ้งเอาสูนั่นฮับตุ้งเอาเก่าก็อันฮับตุ้งเอาเก่านั่นฮับตุ้งเอาผู้อันปล่อยใจเก่ามานั่นผู้ไลเสอำว่าก็อันฮับตุ้งเอาโปรเพทจอมรวยมันเป็นโปรเพทนั่นเจิงเธอคำเอาอโจอันกึ่งกันตั้งโปรเพทก็อันฮับตุ้งเอาก้นซื้อโตนั่นจอมรวยมันเป็นก้นอันซื้อโตเลเธอคำไลอโจอันกึ่งกันตั้งก้นซื้อโตผู้ไลเสอำว่าก็อันปันกินน้ำกัดกวัก1 กวยตีตะเปเก่าก็อันเล็กเสเปิ้นในนั่นเปิ้อันมันเป็นตะเปเก่าเลเก่าลัดความเสียจาตีสู่จ้ามก็นั่นเทไลคำเอาอโจมันเตว่าหนังนายมาเทอาคารหลวง11ไว้เสียเจ้าเยซูสั่งลาดดิตมันเจ้า12 ปาเย้าตัวหลีงามเย้านั่นมันเจ้าออกกว่าให้ไลสั่งสอนปันอีตังให้ไลโฮตลาเจ้ากะตีเวียงอันมีหิมหอมเจอนั่นเมื่อนั่นสาโยหันมีอยู่กันในทองแหลไลยินข่าวลองเจ้าเครดเฮ็ดสั่งเจอนั่นเสียแหลปล่อยใจตะเปมันตั้งหลายกว่าต้องถามตีเจ้าเยซูเลว่าเจ้าเฮาเป็นเจ้าอันตักจ้ามานั่นคาฮืออำนั้นก็เฮาคาตักไหลมุงมองตั้งสู่ตั้งปาลูก่อนคาฮือแค้นโตหมอกลัดปันเฮาคาสีกำคาว่าหนังนายเจ้าเยซูขึ้นลาดเลว่าขึ้นกว่าหมอกลัดปันสาโยหานกาอันสู่ไลยินไลหันมาตั้งเสียงตั้งลงนั่นตาก้นตาหมอดตั้งไหลหันไหลมาก้นขาหักขาเข้ตั้งไหลไปไหลมาก้นเป็นตุตั้งไหลมดใสมาก้นหูหนวกตั้งไหลยินไหลมาเย้าเขาชื่ออันไตเย้าเจอนั่นก่อไหลลุกขึ้นลิบมาก้นผ่านตั้งไหลก่อไหลถ่อมไหลยินเข่าตราอันเสือเปียวเย้าเปื้อในเลก็อันอำทังทึมกันเนือเก่านั่นมีมังกราว่าหนังนาย
ไว้หลังตะเปสายอหันเจอนั่นออกกว่าเสียเย้าเจ้าเยซูลาดลองสายอหันตีก้นอันจูอันตุมกันเจอนั่นเลวาลองอันสูกว่าจูตีสายอหันกะตีในเถินแรงนั่นสูกว่าต้วยกาสางกว่าต้วยไม่อออันล้มโทแหลความกว่าความมาอยู่นั่นฮือสูออกกว่าไฮไลต้วยสางไฮไลต้วยก้นอันนุงโคหลีโคงามเมียวนั่นฮือก้นเจออันนุงโคหลีโคงามนั่นจางอยู่ในหังในหอกวยออป้ออ่ำใจเจอหนังนั้นเจิงสูอังอันไขหันอีสางโปรเพดฮือใจเต้เกาวาจามก็อันสูไลหันนั่นใหญ่เม็ดนาเสโปรเพดรู้ก่อนอลองมันจามสายอหันในเป็นก็อันจำลิกแต้มไว้ลองมันเลวาตุยรู้เกาป่วยใจตะมันเกากว่าปานามือให้เมเส้นตั้งไว้ปุ่นมืออว่าหนังในนั่นยาวเกาว่าตีจือใจมันจามก้นอันเกิดเล่งมาตีเมยิงเหลใหญ่เม็ดนาเสสราโยหันอันปันมังกลาปฏิจามในอำไปต้อนมีเสโกเสโกนในว่านั้นเสโกก็อันเล็กเสเปินในเมืองกลางเฮาเจ้านั่นซ้ำยังใหญ่เม็ดนาเสสราโยหันรู้ก่อนจ้าเจมมืออ่านสราโยหันเตจ้าฮอตรามาต่อถึงฮอตวันมือในเมืองกลางเฮาเจ้าไล่ขามตั้งอ่านพิมพ์หงเอาเขาเจออันเฮ็ดอาธมานั่นคัดใจให้ไล่หิมหงเอาลองเมืองกลางเฮาเจ้านั่นจึงกาเป็นจำอนาคตีตั้งจำปิงแงตราตั้งไหลห่อไว้ทาต่อถึงสราโยหันมานั่นสังว่าสู่ยุ่มความเก่าในเจิงตีไลยุ่มความอันว่าสราโยหันเป็นสราเอลียาอันตักป่อมานั่นปอสู่มีหูเจิงถ่อมยินตาเอาตักไลแตกเนื่องกันตั้งกวนกับในเจิงหนังหือเขาเหมือนลูกอ่อนเจออันนั่งอยู่หิมกัดเลจุ่มหนึ่งห้องเป่าตีก็เสเขาเลว่าเขาเป่าปีเป่าเนเสโกสู่อำกาอำแหวนเขาห้องไฮเสโกสู่อำข้างอำขีว่าหนังไหนนั่นเมื่อสายโยหันมาโกมันกำสินอำกินอำสดเลอยู่นั่นเปิ้นซ้ำว่าเพื่อผีเข้ากันในมันลงเปว่าหนังไหนเมื่อลูกก้นมาแลกินนั่นเขาซ้ำว่าตัวรู้ก้นในเป็นก้นกินหลงก้นเมาเหล้าก้นอันเฮ็ดก็เฮ็ดเชลวยกันตั้งก้นอันเก็บขอนอิดจางก้นให้ลงเปว่าหนังไหนในว่านั้นสิโกปิญญาพระเป็นเจ้าไล่หู้อันมันแมนด้วยตั้งเฮ็ดมันนั่นว่าหนังไหนเปื้ออันกวนเวียงเจออันเจ้าเยซูเฮ็ดเนเขาตันโคนำนานั่นยังอำคุกใจไลไม่ใจอเปียดแหลเป็นใจเขานั่นอยู่เจิงมันเจ้าจี้เนต่างอเปียดเขาเลว่าเวงคอราจินเว้ยเมื่อมีอามังกลาเวงเป็ดเจตาเว้ยเมื่อก็มีอามังกลาตันโคเมียวอันหลักไหลอันเกาไลเฮ็ดเนนำหน้าตีสูในสังเกาไลเฮ็ดเนตีเวงตูรูตั้งตีเวงจี้ตุนเจิงก้นตั้งสองเวงนั่นจังเตคุกใจไลไม่ใจเหลนุ่งหนังปอเสอิงอึกอยู่ในผุนเตาเจมือวันก่อนหึงหนานั่นยาวเกาลาตีสูจามในวันอันจีอย่างตรานั่นก้นเวงตูรูตั้งก้นเวงจีตุนตั้งหลายตักไลขำเอากรุณาเจ้าพระนำนาเสสูเวงกะเปเนอมเวยเมื่ออังขยกตัวเจ้าเก่าสุงเป้งผ้าเป้งหมอกเวกาเมื่อตักไลขำตั้งอันชาตกถึงเมืองไรตันโคอันเก่าไลเฮ็ดเนตีเมื่อเย้าเจอนั่นสังเก่าไลเฮ็ดเนตีเวงโซตุ่มเจิงเวงนั่นตักเตตังอยู่ถึงวันเมื่อใน
เกาว่าจ้ำเจ้าพระตักจิงแค้นเอดูกวนเวงโซตุมนาเสสูในวันอันเจียงตรานั้นว่าหนังนายอ้อเมื่อขิงนั่นเจ้าเยซูลาดเลวาโอ้ปอเจ้ากังเฮาตั้งดินเมืองติคาเกาคายองโยตั้งเจจูก็เปิดเจ้าเฮาเอาลองตั้งอันเสิงไว้รับไว้ตีก้นหู้ก้นหานอิดตังก้นลักก้นแหลมเจอนั่นหุยเนปันลุอ่อนเล็กไหลหันนั่นอ้อปอเจ้าติคาเปิดอันเจ้าเฮามีอโลเจอหนังนั้นแหละใจติคาเย้าอ้อกามีตั้งเสียงตั้งหลงเจิงปอเจ้าเก่านั่นอับปันตีเก่าเย้าเลอสีปอเจ้านั่นผู้ไหลอำหูจักลูกเจ้าเลอสีลูกเจ้าอิดตังก็อันลูกเจ้าผุยออกเนปยาปานนั่นผู้ไหลอำหูจักปอเจ้าสู้เจออันอยากใจเลหับโคนักหนาตั้งเสียงตั้งลงเขาเว้มาตีเก่าตาเก่าตักให้สู่ไหลลือเศร้าเลกัดเย็นใจอ้อเอากันเก่าตังเลหับตาสอนเอาเนตีเก่าตาเพื่ออันเก่ามีใจอันนิมสิมชาเต็มเลใจวิ่งยินสู่เตและเย็นใจช้ำสาอ้อลองมันจำกันหับเก่าในหับไงอ้อโคเก่าในโกเมาอ้อว่าหนังนายอ้อมาเทอาคารหลวง12ลื่นนั่นเมื่ออันเจ้าเยซูไปตั้งผ่าลัดกว่ากันนายให้เขาจุงในวันกำสินนั่นตะเปเจ้าตั้งหลายต้องไม่น่าเลยักห้องเขาจุงเสียเลกินอ้อกนเกิงผาลิเซเขาหันเลลาตีเจ้าเยซูเลว่าตวยลูตะเปชาเฮาเฮ็ดเจอหนังไหนในวันกำสินไหนคัดกันตั้งปิ้งหยับตราเขาว่าหนังนายอ้อเจ้าเยซูขึ้นลาดเลว่าลองอันคุโนคำตาเวทตั้งคนอ่อนมันตั้งไหลต้องไม่หนาลงลางเลเขาเฮ็ดเจ้าหือนั่นสู่อำต้อนพัดอันแมนฮือมันอิดตังคนอ่อนมันเจอนั่นเขาก็ได้เฮือนพระเป็นเจ้าเลปิกซ้ำผู้ลองอันเขามุนอันซักดูกะตีไผนาพระเป็นเจ้าเย้าเจอนั่นหรือเสยิกโปรเฮกกวยผู้ไลอำไลกินว่าในเสกอเขานั่นอ่อนกันเอากินอ้อลองอันยิกโปรเฮ็ดตั้งหลายปิกซ้ำสินดูในจ้องปิกมันเจ้าในวันกำสินเสกออำพิษเบิงอเปดนั่นเจิงสู่อำยำไลพัดอันกันในตราโมสีนั่นฮือเกาวาตีสู่จ้ำอันใหญ่เม็ดนาเสจ้องปิกมันเจ้านั่นมีกะตีในอ้อโปสู่หูความตราเจ้าอันว่าเกาถูกใจตั้งหักรู้นาเลอำไข่ไลเครื่องตั้งลูว่าในเจิงสู่ตักอำจีอย่างที่เขาเจออันอำมีอเปดนั่นยาวกอบเจอหนังฮือว่าในจ้ำลูกโกนเป็นเจ้าวันกำสินอ้อว่าหนังนายอ้อเจ้าเยซูลูกเสกตีนัน10 กว่าเลเขากว่ากันไหนจะหลบโหตลาดตีหนึ่งอ้อตีนั้นมีก้นอันมือเหี่ยวก้นหนึ่งอ้อเขาเจออันจำหาตีตักต่างอเปียตีมันเจ้าก่อมีไว้ตีนั้นแหลเราถามเลว่าจองถูกลียกยากันในวันกำสินคาฮือว่าหนังนายอ้อมันเจ้าขึ้นลาดเลว่าปอว่าในสูในก้อนหนึ่งมันมีโซอ่อนตัวหนึ่งแหลโซอ่อนนั่นตกทางอยู่ในวันกำสินเจิงยังอำยิบกามอำจานออกแหลในสูในตักอยู่ไลเสโกเสโกนฮือโกนยิงแค้นเทกานาเสโซอเปิในแหลเขามีอข้องอ่านเฮ็ดลองตั้งดีในวันกำสินว่าหนังในเสียเย้าลาตีโกนนั่นเลว่าเย็ดมือเมตาว่าหนังในเลโกนนั่นก็หยิดมือมันเลมือมันก็หลีมาเหมือนเจอหนังตั้งขอนนั่นเฮ็ดนั้นเลก้นเกิงผาลิเสเขาออกกว่าตึงปังคึงหาลายอันตักไลเฮ็ดเจอหนังหือให้ไลเอามันเจ้าตายนั่นเจ้าเยซู
เลยหู้ลองตั้งนั่นแหละเวกว่าตั้งตีเสออก้นนำหน้ากว่าจอมมันเจ้าแหลมันเจ้าให้ตั้งไข่ตั้งเป็นเขาจึนหายนางหือเขาตักอำลาดลองมันเจ้าตีเปิ้นเจิงมันเจ้าหำเขาหน้าลงหลังอันเปลี่ยนมาเจอหนังไหนแม่นจอมกาหนังอันเตรียมไว้กันในจำอนาคตที่อิสายาเลวาตัวคนใจคนสอยเก่าอันเก่าเลิกเจ็บไว้ในตามันเป็นก็อันเก่าหักหน้าแหลถูกใจหน้าเก่าตักให้วุ้ยหยินเก่าตกพัดกันเหนือมันแหลมันตักปืนเผาตราสื่อต่อกติก้นกูเจอกูเมียวนั่นมันตักอ่ำตอกอ่ำเถงอ่ำห้องหมอตักอ่ำเฮ็ดเสียงใหญ่แหลฮอตราจอมเส้นตาสายตังมันตักอ่ำหักไม่ออกอันคำตั้งอันเหยียบตุบนั้นตักอ่ำเป่าหมดสายกอกไผ่อันยังตึกควันอยู่นั่นมันตักเยื่นคำอยู่ต่อถึงหอดมันเฮ็ดให้ตราอันสื่อต่อไล่เป้ไล่เหน่งแหลก้นตั้งเจื้อตั้งคือตั้งหลงตักอ่อนกันอินปึงจือเสียงมันว่าหนังไหนนั่นยามนั่นเปิ้นเอาก้นอันผีให้เขาแลตาหมอดอยู่นั่นก้หนึ่งมาจูตีเจ้าเยซูมันเจ้าปันช้ำชาตีโก้นั่นแหลตามันขึ้นหันมาลัดความไหลมาก้นอันจู้อันตุ่มเจอนั่นหน้าลงหลังแหลลาดว่าก้นไหนเป็นลูกดาวิดฮือว่าหนังนายพาลิเซเขาไล่ยินแหลลาดว่าหนังนายเจ้าเยซูผู้เจียงลองตั้งอันเขาจำปองนั่นเสแหลลาดว่าปอเมืองหนึ่งเพแมงเป็นไหลหมู่ไหลจุ้มแหลนั่งกันตึกโตกันเจิงเบิ่งนั่นตักเจียวลูปอเวงหนึ่งอำนานเฮิรนหนึ่งเพเป็นไหลหมู่ไหลจุ้มแหลพิดกันมอกันเจิงตักอำเตอำมันไหลเปิงเลียวกันปอมานัดคุณสูงอยู่ภายหนึ่งหรือพอมานัดต่างพุงเจิงเขาตักผัดเพกันแหลเมืองเขาตักลูสูว่าเกาอิงตันโคเปล่าเจปูล่าแหลพอผีให้เป็ดวานายาวปอเป็นนั้นตะเปตะปันสูอิงผู้ไลแหลพอผีให้ออกเป็ดปอเป็นไหนเขานั่นตักเป็นก็อันจีอย่างราตีสูเกาอิงเปล่าเจปูล่าอำเจ้าวิญญาณพระเป็นเจ้าปันตันโคอันดึบพอผีให้ออกแหลลองตั้งในเป็นศักดิ์เศษตีตั้งอันเมืองพระเป็นเจ้าฮอดมาตีสูอมันคันเป็นยาวเนหนึ่งจำปอยังอ่ำมัดผูกก้นแห้งลงอ่อนตั้งเจิงผู้ไหลตักเข้ากันในเฮือนมันแหละหิมหงเอาโคมันไหลมัดผูกมันไว้ลีงามเย้าจางหิมเอาโคเลี้ยงมันไหลเขาเจออันอ่ำอยู่ไผ่เก่านั่นเป็นรันสู่เก่าเขาเจออันอ่ำจ้อยเก่าเฮ็ดให้เป็นหมู่เป็นจุ้มนั่นเป็นก็อันเฮ็ดให้แตกเพหมักมือกว่าเกาลัดตีสู่จ้ำโกนเจิงฮอดถึงตั้งอันปล่อยลอดอแปดอันเซ่ซ้อมพระเป็นเจ้ากูเจอกูเปิงนั่นไลอยู่ก็อันเซ่ซ้อมวิ่งหยินเจ้าจ้ำตักอ่ำฮอดถึงตั้งอันปล่อยลอดอแปดไลผู้ไลเซอ่ำว่าปอพิษศพพิษความตีลูกก้นเจิงอแปดมันปล่อยลอดไลอยู่กวยกาตั้งอันพิษศพพิษความตีวิ่งหยินอันมดจังเจ้านั่นจ้ำอแปดนั่นจัดในจัดนาโกอำปล่อยลอดไลนางหือตักไลหมักอันลีเจิงให้ตนมันมีแหงตาปอตนอำลีเจิงอำจังไลหมักอันลีลองมันจ้ำตัวหมักมันแหลผู้ลองตนมันกวนเมึกอันเหมือนงูให้ในเว้ยสู้ให้เมึกทันในแหลความอันลีออกซบสู่ไลฮือซบจังลัดความกาหนังอันมีเต็มไว้กันในหัวใจนั่นก้นหลีเจิงจังเอาลองอันหลีกันในพันตาหัวใจอันหลีมันนั่นออกเลเนเปียก้นเมึกจ้ำจังเอาลองเมึกกันในพันตาหัวใจ
อันมึกมันนั่นออกเลเนเปียออเกาว่าที่สุจามความเมามังอันอำปองลองกาสังอันก้นตั้งไหลลัดกูคอกูกามนั่นก้นตั้งไหลตักไหลขำเอาอโจอเปดในวันอันจีอย่างตรานั่นออลองมันจามตักไหลขำตั้งอันจีอย่างอเปดฮือตักไหลขำตั้งอันปล่อยลอดอเปดฮือมันอยู่ที่ขอความมือนั่นออว่านังในออมือนั่นสาหมอจำธรรมะตั้งหลายตั้งกลเกิงผาลิเซเขากำพองสุดจูตีเจ้าเยซูแลย้อนให้มันเจ้าเนปยานิมิกลักษณะอันหลักอันไล่เสียเจอเสียเปิงอมันเจ้าก็ลาดเลว่ากวนมิวอันให้มึกเลอัมมีสินในยังจังย้อนให้ไลหันนมิกลักษณะนอเลเสนมิกลักษณะโปรเพทโยนากวยเลตักอำไลเฮ็ดในลักษณะอันไหลเย้าเจ้านางอันสาโยนาอยู่ในต้องป่า3 วัน 3 คืนนั่นลูกโกนตักอยู่ในต้องดินเมือง3 วัน 3 คืนออในวันอันจีอย่างตรานั่นกนเวงนี่นเวเขาก็เปิดคุกใจไลไม่ใจเลเป็นใจก็พระอันสาโยนาฮอนั่นเลเขาตักคัดตากันตั้งสู่เสียเย้าจ้อยตราจีอย่างตีสูออเกาวาจำกตินายมีก็อันใหญ่เม็ดเสสายนาอในวันอันจีอย่างตรานั่นนั่งหอคำอันอุปเปิงเมืองเสผ้าไผ่ตั้งจันนั่นตักลูกอยู่ไผ่1 เสเย้าตั้งอเปดสูก็เปิมันนั่งนั่นลูกเสกตีเมืองมันนั่งมาเข้าตั้งเย้านาให้ไลถ่อมยินความปิญญาคุณลงโซโลมอนเกาซ้ำว่าแทงจ้ำกตินายมีก็อันใหญ่แม่เสคุณลงโซโลมอนเมื่ออ่านผีให้ออกเสกติก้นเสโกโก้กว่าเจิงผีให้นั่นเลกว่าฮอดเผียวตีอันแห้งอันห้องให้ไล่ซอกหาตีลีเศร้าเสโกปอมันอ่ำทบตีลีเศร้าเจิงมันลัดตีตัวเจ้าเก่าเลว่าเก่าตักขึ้นกว่ากะตีเฮิรนเก่านั่นรู้ก่อนว่าหนังนายเสียเย้าขึ้นปอกมาโชผ่านเฮิรนนั่นเป่าลับไหวเหลปัดเพียวหังเคืองไหวลีเย้ากำนั่นมันขึ้นปอกกว่าห้องผีอันให้เสียมัน7 ตัวมาเข้ากันในกวนโกนั่นเสียเลอยู่กวนโกนั่นยิงแค้นอยู่หยับผืดนาเสอันเป็นมากำอ่อนตั้งนั่นเปิงเลียวกันตีก้นเมียวอันให้เมกในตักเป็นเจ้าหนังนั้นว่าหนังในในเมื่ออันเจ้าเยซูยังตึกฮอลัดดีหมู่ก้นตั้งหลายเจ้าหนังในอยู่นั่นเมเจ้าตั้งน้องใจเจ้าเจ้านั่นหอดมาเขาจุกอยู่ปนอกพักตูเลย้อนไฮไลลัดต่อมันเจ้าในหมู่ก้นนั่นโก้หนึ่งจังลัดถึงตีมันเจ้าเลว่าตุยคาลูเมเจ้าตั้งน้องใจเจ้าตั้งไหลจุกไปอยู่ปนอกแลย้อนไฮไลลัดต่อเจ้าเฮาติคาว่าหนังในมันเจ้าขึ้นลัดเลว่าเมเก่าอันวานั่นเป็นผู้ไหลน้องเก่าตั้งไหลอันวานั่นเป็นผู้ไหลว่าหนังในเย้าจางเอามือจื้อเนตีตะเปเจ้าตั้งหลายเสียเย้าลาดเลว่าตุยตาเจอนายเย้าเป็นเมเก่าเป็นน้องใจเก่าตั้งไหลเฮ็ดหือเลว่าหนังไหนผู้ไหลเสียอำว่าก็อันกำจังจอมหนังอรูปอเจ้าเก่าอันมีอยู่กันเนอผุ่งกังเฮาปุ่นนั่นก็นั่นเป็นน้องยิงเก่าน้องใจเก่าเป็นเมเก่าว่าหนังในมาเถอาคารหลง13วันนั้นเจ้าเยซูออกเสียกติเฮิรนนั่นเสียเลกว่าจูกติน้ำนองเสียเย้านั่งอยู่ตีหิมผังนองก้นเป็นหมู่เป็นผงจอมมันเจ้ากว่าแลล้อมหอบมันเจ้าอยู่โตถึงฮอดมันเจ้าไหลเข้ามานั่งกันในเฮือเสเลก้นอันจู้อันจุ่มเจอนั่นอ่อนกันจุกอยู่ตีหิมผังนองมือนั่นมันเจ้าเอาความอุปมาน้ำหนาโหลัดตีเขาเจ้าเยซู
ฮอลัดความอุปมาเลว่า มีคนก้อนหนึ่งออกกว่าวันเจอวันพันเม็ดพันอันมันหวานกว่าเจอนั่นกำพองตกกันเนือกลางตั้งแหลนกไหลมากเก็บกินหมดเสียเม็ดพันกำพองตกกะดีลินอันมีหมักหินน้ำนั่นแหลแตกงอกออกงงมากกำเหนียวเสกอเปออันมีลินอันลึกนั่นเมื่ออันแหลดไม่มาเจิงขึ้นเหี่ยวจอบเหลตายกว่าก็เปอหักมันปอมีนั่นเม็ดพันกำพองตกกันในยุ่มน้ำแหลเมื่ออันเป็นต้นมานั่นยุ่มน้ำใหญ่มาหัดแปดต้นเขาแหลใหญ่ลายกุ้ยกาเม็ดพันกำพองตกกันเดลินนีแหลหมักหงมันนำขึ้นมาตีบางต้นปักปูนบางต้น60 ปูนตีบางต้น30 ปูนก็อันมีหูนั่นให้ยินตาว่าหนังนายมันเจ้าสืบลาดเลว่าก็อันมีหูนั่นให้ยินตาว่าหนังนายตะเปเจ้าตั้งหลายสุดมาจูตีเจ้าเยซูเลเราถามว่าเฮ็ดสังเลเจ้าเฮาเอาตั้งความอุปมาเจอหนังไหนฮอลัดดีกวนตั้งหลายดีค่ะว่าหนังนายเจ้าเยซูหมอกลาดตีเขาเลว่าปิญญาอันหู้แจ้งลองเมืองกังเฮาเจ้าลึกๆลำนั่นเขาปันตีสู่ที่เขาเจอนั่นจ้ามเขาปานลองมันจ้ามที่ก็อันมีเย้านั่นตักยิงแค้นปันแทงให้มันปอกุ่มปอเหลือเหลที่ก็อันมีกาสังนั่นตักนุกเอาเสกนายอันมันมีอยู่อีหนึ่งนั่นดูก่อนเขาเจอนั่นตัวอยู่ก็จังหันทอมอยู่ก็จังยินแหลป่องแรงมาไหลกบในแหลเกาจังไลเอาตั้งความอุปมาเจอหนังไหนฮอลัดตีเขาเขานั่นจอมหนังความโปรแพทอิสายาฮอไว้เลว่าคนเจอในตักยินอยู่เคอเสกอจังป่องจังแรงเขาตักหันอยู่เคอเสกจังมัดจังตองลองมันจ้ามโหใจเขาหนกตื่นหน้าแลอึดหูรับตาไว้เขาโกหมักตาเขาตักหันหูเขาตักยินโหใจเขาตักป่องแรงเขาโกตักให้พูดไว้จูเกาเหลโกเกาตักให้ตั้งใครตั้งเป็นเขาจืนไหนั่นว่าหนังในนั่นเป็นเขาเจอในเอาสู่เจอในจ้ามมักตาสู่จังหันหูสู่จังยินเหลมีมังกลาเราว่าตีจือใจมันตีสู่จ้ามเพราะเพชรตั้งหลายตั้งก้นมดจังนำนาบุงมองไข่หานอันสู่หันในเสโกไลหานไข่ยินเมียวอันสู่ยินในเสโกไลยินความอุปมาลองก้นหวานเจอพานในไขว่ากาสังเจิงทอมต้าเขาเจออันไรยินตราเมืองเจ้าแหลลงแรงนั่นเหมือนเม็ดพันอันตกกระเนือกลางตั้งนั่นมานัดมายา8 เม็ดพันตราอันตกไว้กันในหูใจเขานั่นเม็ดพันอันตกกะตีหลินอันมีหมักหินนำนั่นจ้ามเหมือนเขาเจออันไรยินแหลจมเสื้อหับตุงเอาตราเจ้ากำเหนียวนั่นก็เปือหักตราอย่างลึกลงในหัวใจเขาแหลจุกคำไรตุกข้าตั้งอัญญาโยก็พระเจ้าแหลเขาใจลูกกว่ากำเหนียวนั่นเม็ดพันอันตกในยุ่มน้ำนั่นซ้ำเหมือนเขาเจอไลยินตราเจ้าแหลก็เปิดตั้งอันไม่ใจโดยลองล้อกีอีกตั้งอันจับจ้อยเลยลองมักมีนั่นห่มสมหัดไว้โหใจตั้งอันยุ่มมัดเขาแหลหมักมาลายเม็ดพันอันตกกะตีลินดีนั่นเจิงเหมือนเขาเจอไลยินตราเจ้าแหลลงแรงป่องใจเสียยาวหมักมันกำพองปากปูนกำพอง60 ปูนกำพอง30 ปูนว่าหนังไหนมันเจ้าโหลัดเจ้าเยซูซ้ำโหลัดความอุปมาเทียงเลว่าเมืองกังเฮาเจ้าเป็นเหมือนก้นก้อหนึ่งอันหวานเม็ดพันอันดีกันในไฮยามมือ
ก้นตึกนอนเย็นอยู่นั่นรันสุมาวันเม็ดวางในเกเขาจุงมันแหลออกว่าอ้อเมื่ออันต้นเขาจุงใหญ่แหลออกคงมานั่นต้นวางก่อปอออกมาจอมอ้อลูกจังเจอนั่นมาลักดีมันแหลว่าเจ้าเฮาวันเม็ดพันอันดีกล้วยๆอ่ำใจคาฮือกันในไห้นั่นต้นวางลูกกะตีไหลมาคาว่าหนังไหนแหลมันขึ้นลาดแนว่ารันสุมาวันใส่ว่าหนังไหนอ้อลูกจังเจอนั่นขึ้นลาดแนว่าเจ้าเฮาจงค่ายให้เฮาคาเลิกถอยเปียดคาฮือว่าหนังไหนอ้อมันจังลาดว่าอย่ามันดูก่อนตาเมื่ออันสุดถวยต้นวางนั่นต้นเข้าจุงกอจังป้าจอมอ้อปล่อยให้ต้นตั้งสองเมียวในใหญ่มาจอมกันต่อถึงทิ้งอันปัดเอานั่นตาเกาตักใจก้นปัดเขานั่นเลิกถวยเปียดต้นวางอ่อนตั้งเย้าจางมัดสีเลตุดไพ่เปียดอ้อเขาจุงจ้ามตักให้เขาเอาซิมไว้กันในยองในเยอว่าหนังไหนอ้อมันเจ้าโหลัดเจอหนังไหนอ้อเจ้าเยซูซ้ำโหลัดความอุปมาเทียงเลว่าเมืองกังเฮาเจ้าเป็นเหมือนพันผักกาดเม็ดหนึ่งอันเล็กสีเม็ดตั้งไหลอ้อเมื่ออ่านก้นเอาผูกกันในสวนแหลต้นมันใหญ่มานั่นจังใหญ่เสต้นพักตั้งหลายต่อจึงฮอดเป็นต้นเป็นล่ามอันนกตั้งหลายมาลือเศร้าอยู่กะติกิ่งการมันตั้งหลายอ้อว่าหนังไหนมันเจ้าโหลัดอ้อเจ้าเยซูซ้ำโหลัดความอุปมาเทียงเลว่าเมืองกังเฮาเจ้าเป็นเหมือนเจ้าเขาแปลงอันเมยิ่งก้อนหนึ่งเอานวดใส่กระไนผองเขาจุงหนึ่งตังควายแหลต่อถึงฮอดเจ้าแปลงนั่นให้เขาจุงตั้งเสียงตั้งหลงป้องขึ้นมานั่นอ้อว่าหนังไหนมันเจ้าโหลัดอ้อความเจอในตั้งสิ่งตั้งหลงเจ้าเยซูเอาตั้งความอุปมาโหลัดตีหมู่โกนอ้อยังอำปากความอุปมาแลอำโหอำลัดเสียเจอเสียเปิงลองตั้งอันเปลี่ยนเจอหนังไหนเจิงเปลี่ยนจอมการหนังอันโปรแพทโหไว้ว่าเขาตักเอาความอุปมาเลยห่อลัดตัวเขาอ้อเขาตักห่อหมกลัดลองตั้งอันซึ่งไว้หลับไว้เจ็บมือเงาปื้นกำผานั่นอ้อว่าหนังไหนนั่นอ้อไว้เสียเจ้าเยซูปล่อยก้นอันจุดตุ่มเจอนั่นกว่าเสียเย้ามันเจ้าเข้ากว่ากันในเฮินเหลตะเปเจ้าตั้งหลายสุดจูมาตีมันเจ้าเหลเล่าลาดว่าใครแนอธิกแปะความอุปมาลองพันหวังนั่นเสกามค่ะว่าหนังไหนอ้อเจ้าเยซูก็ใครเนเลว่าก็อันหวานเจอพันอันดีนั่นเป็นลูกก้นอ้อให้นั่นจ้ามเป็นเมืองโลกาอ้อเม็ดพันอันดีนั่นเป็นลูกล่างเมืองเจ้าแหลเม็ดหวังนั่นเป็นลูกล่างเมืองมรานาอ้อรันสู่อันวันเม็ดหวังนั่นเป็นโตมานาดอ้อขิงปัดเพียวนั่นเป็นขิงย่ามอันเมืองโลกาสุดเสงนั่นแหลก้นปัดเขาตั้งหลายนั่นเป็นตะมันกลางเฮาตั้งหลายอ้อตั้งอันตีเลือกถวยเอาต้นวางสีเหลตุดไพ่นั่นตักเป็นในขิงย่ามอันเมืองโลกาสุดเสงนั่นอ้อลูกโกนตักปล่อยใจตะมันกลางเฮามันเจ้าตั้งหลายมาเลือกเอาแปดกะอันเฮ็ดให้เปิ้นถูกอแปดอิดตังก้นอันเฮ็ดอัมตรากามีตั้งเสียงตั้งลงสีกะในเมืองเจ้าสีเหลทิมใส่กะในมุกไพอันต้นหมอดตีอันไลห้องไลไฮเหลตีนานเขาตักไลกัดเขียวกัดพันอ้อมือนั่นก้นซื้อต่อเจ้าพระตั้งเสียงตั้งหลงตักคือเลี้ยงหนังกลางวันในเมืองโปเจ้าเขาอ้อเปิดในเหลก็อันมีหูนั่นให้ยินตาเมืองกลางเฮาเจ้าเหมือนก้นก้อหนึ่งคุดหญ้าพันตาอันพังไว้กันในสวนอ้อมันขึ้นเอากุมลินไว้เสียยาวจมเซอกว่าไข่แปดกะอันมันมีตั้งเสียงตั้งหลง
ให้ไล่เงินกลุ่มกาขันมันเหลขึ้นกว่าซื้อเอาสนนั่นออเน่หนึ่งจ้ามเมืองกังเฮาเจ้าเหมือนก้นกาก้อหนึ่งซอกหาแสงผู้เลอันเม็ดหนานั่นออมืออันมันทบหันแสงผู้เลอันลีต้อนเถกกาใหญ่หนาลูกหนึ่งเย้าเจิงมันขึ้นเมื่อกว่าไข่แปดกาอันมันมีตั้งเสียงตั้งหลงให้ไล่เงินกลุ่มกาขันมันแหลขึ้นกว่าซื้อเอาแสงผู้เลนั่นออเน่หนึ่งจ้ามเมืองกังเฮาเหมือนเคอันหวันกันในน้ำหนองให้ไล่สุ่มเอาปลากูเจอกูเปิงออมืออ่านกันในเคเต็มเย้านั่นเขาติดต่างกว้างเหลนางเสียเย้าเลิกเอาปลาอันดีตั้งหลายใส่กันในเป็ดเหลเอาเป็ดปลาอันอ่ำลีอ่ำงามเจอนั่นอในขิงกาล่าลื่นสุดลอกาในตักเป็นเจอหนังนานอตะมานกังเฮาตั้งหลายตักลงมาเหลลึกเพแมงก้นให้เมือกออกเสกันในก้นซื้อต่อเสียยาวชาเขาตกกันในไพ่อันอ่ำต้อนหมอดตีอันในให้ไลห้องเหลตีนานเขาตักไลกัดเขียวกัดพันลองตั้งอันเก่าห่อลัดเจอในพูดถ่อมป่องแดงยาวฮือว่าไหนเจ้าเยซูทำเขาเหลเขาเล่าลาดเลว่าผู้ปองข้าวเจ้าว่านังนายอมันเจ้าจังลาดเลว่าเปื้อนายเลเหมือนกันตั้งมืออันสามอจำธรรมาสีก็โป้ไลเขาเป็นตะเป้เมืองกังเฮาเจ้าเจิงมันเหมือนเจ้าเฮิรนอันเอาอันเก่าอันใหม่ตั้งหลายออกเสียกันในผ่านตาอกจ่ามันนั่นว่านังนายไว้เสียเจ้าเยซูโหลัดความอุปมาเจือในเย้าเจิงมันเจ้าออกกตีนันเสียเย้าขึ้นเมื่อจูตีวันเก่าเมืองหลังดูเจ้าเก่ามันเจ้าเข้ากันในจะลอบโฮตลาเหลสั่งสอนปันทานโปให้เขาเจออันไรยินนั่นอ้ำหน้าลงหลังเหลลาดว่าก็ในไรปิญญาอีตังด้านโคเจอหนังไหนกะที่ไหลมามันเป็นลูกใจจังไม่อ่ำใจฮือแม่มันเป็นมารีเลยากุบโยเซฟชิมุนอีตังยูตาเป็นน้องใจมันอ่ำใจฮือน้องยิงมันตั้งหลายกออยู่หิมหอมเฮากวยอ่ำใจฮือลองตั้งเจอไหนมันไหลกะตีไหลมาว่านังในอยู่แลใจลู่มันเจ้าก็ลาดเลว่ารอแพทย์เจิงเลอเสกะตีเว้งตัวเจ้าเก่ากะตีเฮิรนตัวเจ้าเก่านั่นมีเสรกุตีกูแลนว่านังในก็เปิดก้นเว้งนาสแลดอำยุมมาดแลมันเจ้าอำโปเนปยาตันโคกะหือกะตีนันมาเทอาคารหลง14เมื่อยามนั้นเจ้าพระเฮโรดและยินข่าวเจ้าเยซูแลลาตีก้นอ่อนมันตั้งหลายเลว่าก็ในเป็นสลายอหันอันปันมังกลาปฏิจำนั่นอามันคำเป็นแลเหมือนลูกขึ้นดิบมาเสียวจังมีตานโคเฮ็ดตั้งอันหลักอันลายทันในยาวว่านังนายกบสังเลว่าไหนจ้ำมืออ่อนตั้งนั่นคุณเฮโรดนั่นเลยตีมัดเอาสายโยหันเลใส่ทองไว้ก็เปิดนางเฮโรดีอันเป็นเมน้องใจมันฟิลิปปูนั่นก็เลยลองในสายโยหันเลยลาตีคุณเฮโรดเลว่าเจ้าโหอำถูกลีซิมเอานังเฮโรดีให้เลยเป็นเมเจ้าว่านังในนั่นเย้าคุณเฮโรดใครเอาสลาโยหันตายเสียก็เปิดก้นเมียวจูเขาทางสายโยหันเป็นปลอแพทย์ป้าหนึ่งนั่นคุณเฮโรดกูเลเยื่นไว้ในวันคำปล่อยวันอันคุณเฮโรดเกิดเลี้ยงนั่นลูกยิงนางเฮโรดีกาแหวนในปังปล่อยเหลถูกเมียนใจคุณเฮโรดหน้าลงหลังทำโปตึงเก่าไว้กะที่เสร็จจ่าเลว่ากาอันเมื่อย้อนนั่นเก่าตักปันว่านังในจอมนังอันเมมันจะย้อนนั่นมันก็เล่าย้อนเลว่า
เอาก็โคชายอหันอันปันมังกลาปับที่จำนั่นใส่กันในปั้นเสแลปันเกาคาตีในกำเหลียวเสกำตีคาว่านังในอ้อคุณเฮรุดตกใจหน้าลงหลังอ้อกวยกาเปืออันมันไหลตึงเก่าไว้กะตี้เสดจ่าไผ่นักแขกป้อยตั้งหลายเย้านานอำจังเฮ็ดเจ้อหือเย้าแหลโปงอมิ่งให้เอาปันอ้อเปือไหนแหลสลาโยหันไล่คำตั้งอันเตียบโอกันในทองอ้อก็โหนั่นก็ใส่กันในปั้นเสียแหลเอาปันตีนางยิงอ่อนนั่นเสียเย้านางยิงอ่อนนั่นก็เอาปันตีเมมันเสียอ้อตะเปสาโยหันตั้งหลายมาเอาตูตายนั่นสร้างเกี่ยวเย้าจังอ่อนกันกว่าหมอกลาตีเจ้าเยซูอ้อเมื่ออันเจ้าเยซูไล่ยินเข่าสาโยหันเย้านั่นจึงออกเสกตีนั่นแหลขี่เหือกว่ากะตีอันเสร็จก้นเย็นก้นอ้อกวยกาก้นนำหน้าไล่ยินแหลอ่อนกันออกวันออกเวียงเขาไปดินกว่าจูมันเจ้าอ้อเมื่ออันมันเจ้าออกเหือขึ้นกวางมาเสียเย้าหันก้นเป็นหมู่เป็นพุงนำหน้านั่นจึงมันเจ้ามีใจอันเอ็ดดูหน้าแหลให้ตั้งใครตั้งเป็นเขากามีตั้งสิ่งตั้งหลงจึนหายอ้อเมื่ออันถึงขิงโหคำจึงตะเปเจ้าตั้งหลายสุดจูดีมันเจ้าแหลเหล่าลาดว่าขิงเขาคำพ้นคายาวที่ในเป็นอันเสร็จก้นเห็นก้นแหลทุกลีปล่อยก้นเชิงในเมื่อกว่ากะติวันหิมหอมให้เขาเลยซื้อกินอิ่มต้องเขาคาอ้อเมื่ออันว่าหนังไหนเจิงเจ้าเยซูขึ้นลาดแหลว่าเขาอำลูกกว่าเย้ากาอันสูมีนั่นเอาเล่งปันเขาตาว่าหนังไหนอ้อตะเปเจ้าเจอนั่นก็ลาดแหลว่าเฮาคามีข้อมูลหาหวยอีตั้งปลาสองตัวกวยคาออว่าหนังไหนแหลเจ้าเยซูก็ว่าเอามาปันเก่าตาว่าหนังไหนอ้อมันเจ้าจังปันอำมิ่งให้ก้นอันจู้อันตุ่มเจอนั่นนางก็เนื้อฝังเยือเขียวเสียเย้าเอาข้าวมูลหาหวยอีตังปลาสองตัวนั่นเสียแหลแหนขึ้นก็เนื้อผ้ากลางหาวแหลยองโยต่างเกจูปุนตักกินนั่นอ้อไว้นั่นมันเจ้าก็วิดข้าวมูลนั่นปันตีตะเปเจ้าเจอนั่นให้กว่าแมงปันตีหมู่ก้นตั้งหลายอ้อเมื่อนั่นคนกูก็เลยกินอิ่มต้องเย้าแหลตะเปเจ้าเจอนั่นขึ้นเก็บจู้เก็บซิมข้าวมูลอันเหลือนั่นเลย12 เป็ดอ้อก้นอันกินเจอนั่นอำนับอ่านป้าเมยิงตั้งลูกอ่อนเหลอคนใจหลงกวยมีหาเหงก็จำอ้อลื่นนั่นยามเมื่ออันเจ้าเยซูปล่อยก้นอันจู้อันตุ่มตั้งหลายเมื่อกว่าอยู่นั่นมันเจ้าสั่งลาดให้ตะเปเจ้าตั้งหลายขี่เฮือคำกว่าไผ่ปุ้นน้ำหนองอ่อนตั้งมันเจ้ากำเหลียวอ้อไว้เสียกวนเจอนั่นออกปุ้นกว่าเย้าจางมันเจ้าป้าเหลียวกวยขึ้นกว่ากันเนื้อลอยให้ไหลสุดจ้องแหลคำนั่นเจ้าเยซูมีอยู่ที่นั่นป้าเหลียวกวยอ้อห้องยามนั่นเฮือออกกว่ามีอยู่ในกลางหนองเย้าแหลก็เปิดล้มอ่ำถูกนั่นไล่คำตั้งอันเลี้ยงน้ำค้อนเค้นถิบพังแห้งหน้าลงหลังอ้อหิ่งเตียงขึ้นใจอันให้3 วังหรือนั่นมันเจ้าไปก็เหนือผิวน้ำกว่าจูเขาอ้อเมื่ออันเขาหันมันเจ้าไปก็เหนือผิวน้ำมาอยู่เจอหนังนั้นนั่นจึงเขาทางเป็นเพศแลตกใจโกเฮนาแลเป่าแสนอ้อเจ้าเยซูก็ลาดเลว่าไว้ใจฮัดหันตาเป็นเก่าอย่าเปโกว่าหนังนายอ้อเมื่อนั่นเปตรูก็ลาดเลว่าเจ้าฮ้องบ่เป็นเจ้าฮ้อเตจึงปันอาข้องให้เก่าคาไปกันเนือผิวน้ำกว่าจู้เจ้าฮ้อเสียกำคาว่าไหนแลมันเจ้าโกว่ามาตาว่าหนังนายอ้อเปตรูเวียนลงคือกำเหลียวแหลไปก็เนือผิวน้ำ
กว่าจูมันเจ้าอย้ำมืออันมันคุบใจไหลลุ่มแห้งหนานนั่นจึงมีใจกูเหลอังตักจุ่มน้ำกว่ามันจางห้องเป่าเลวาเกเสเสกำครับเจ้าว่านังในเลเจ้าเยซูยินมือยิบเอากำเหลียวเลลาดว่าก็อันตั้งอยู่มัดเจในเว้ยเฮ็ดสังแลเมื่อยุ่มครึ่งหนึ่งยุ่มครึ่งหนึ่งหนังหือว่านังในเมื่ออันเขาสองโก้เข้ากันในเฮือเย้านั่นล้มโกถาดเย็นกว่ากำเหลียวตะเปเจ้าอันมีในเฮือเจอนั่นอ่อนกันคูบหมู่ไว้มันเจ้าเหลลาดว่าเจ้าเฮาเป็นลูกพระเป็นเจ้าอมันที่เขาว่านังในเขาคำกว่าไผ่ปุ้นผังน้ำนองเหลฮอดถึงกะตีเมืองกินมีจริตคนเมืองนั่นผู้จักเจ้าเยซูเหลเขาปันเขาเงากว่ากะตีวันเวงอันมีหิมหอมกูตีกูแหลนเสเหลเปิ้นอ่อนกันเอาก้นไข่ก้นเป็นนำหน้ามาจูตีมันเจ้าเขาอ่อนกันย้อนให้เอาก้นไข่ก้นเป็นเจ้านั่นไล่ตื้อยิบปีกเสือมันเจ้ากวยก็อันไล่ตื้อไล่ยิบก็จินหายกว่ากูก็มาเทอาคารหลง15มือนั่นก้นเกิงพาลิเซเขาอีตังสาวหมัวจำธรรมะเขากำพองลูกเสเวียงเยรูซาเล็มมาที่เจ้าเยซูเลเราถามเลว่าเฮ็ดสังเลตะเปสราเฮาตั้งหลายป่นเหลือทุ่งผิงตรากวนมือก่อนนั่นเจ้าหนังหืออ่อนตั้งเตกินตั้งกินนั่นเขายังสุกมือแหลกินตั้งกินลงเปว่านังในเจ้าเยซูขึ้นลาดเลว่าเฮ็ดสังเลสูเปิ้นเหลือปิญญาตราเจ้าลุยตั้งอันให้จอมทุ่งผิงตรากวนมือก่อนนั่นเจ้าหนังหือพระเป็นเจ้าปิญญาไว้เลว่ารูสิกูยำปอเมสุตาว่าไหนอิดตั้งอันว่าก็อันกินลาปอเมมันนั่นให้มันไหลคำตามไตตาว่าไหนมีไว้คุยกาสุซ้ำสั่งสอนเลว่าปอสิโกสิโกนลาตีปอตีเมมันเลว่าโคของเก่าคาตั้งเสียงตั้งหลงอันสุใครเอาสุงเอาตื้อนั่นป้อไลซักดูตีเจ้าพระเย้าว่าหนังไหนเย้าเจิงก็นั่นรูสิปอเมมันเย้าว่าไหนสั่งสอนเจ้าหนังไหนก็เปิดทุ่งผิงสูนั่นแหละสูเปิ้นเลอปิงยับราเจ้าสูอันเฮ็ดนาซื้อใจกดเขาเว้ยอันโปรแพทย์อิสายาฮ้อไว้ว่าก้นเจอในเอาตั้งซบกู้แกว่เกากุ้ยแหลโหใจเขายันไกกันตั้งเก่าเขาเอาทุ่งพระอันก้นเฮ็ดไว้เจอนั่นสั่งสอนปันเจอหนังปิ้งแยบราเจ้าแหลเฮ็ดตั้งอันกู้แกว่เกาไล่หลอกกุ้ยว่าหนังในนั่นเป็นสูเจอในยาวว่าหนังในมือนั่นเจ้าเยซูห้องเอาหมู่ก้นตั้งหลายมาตีมันเจ้าเหลโฮลาดว่ากาอันเก่าโฮลัดกว่าเย้าในทอมเอาแลใครใจวุ่นใจด้วยลีตาเครื่องเปิงอันเข้าซบนั่นให้กวนโกเกิกเจออันออกซบนั่นกวยให้กวนโกเกิกว่าหนังในกำนั่นตะเปเจ้าตั้งหลายสุดจูเหลเล่าลาดว่าก็เปือเจ้าเฮาโฮลัดเจิ้งหนังไหนเลกวนกึ่งผาลีเซเขาพิจัยต่อเจ้าเฮาอยู่นั่นเจ้าเฮาฮู้คาฮือว่าหนังไหนมันเจ้าขึ้นลาดเลว่าต้นกาอันปอเจ้าเก่าอันมีกระเนือผุงกังเฮาผุกนั่นตักไหลคำตั้งอันเผยแปดเจียมเงาเจียมหักตั้งเสียงตั้งหมดก็อย่าเขาต้าเขาเป็นก้นตาหมอดอันอ่อนเนตั้งตีก้นตาหมอดนั่นป้อก้นตาหมอดนางการอ่อนเนตั้งการเจิงตั้งสองก้อตักตกลุกตกขุมว่าหนังไหนเปตรูไปหู้ทอมเลเราถามว่า
ความอุปมาอันเจ้าฮ้อลันไนใครว่าสังฆาว่าหนังนายอ้อมันเจ้าขึ้นลาดเลวาเมื่อยังอำหูปองอยู่เหมือนเปิ้นฮือกาอันเข้าซบนั่นตกเขาต้องเสเลซ้ำไผ่แปดกันในทางออกนอกเจิงเมื่ออำไปหู้รู้ก่อนฮือกวยกาอันออกซบนั่นลูกเสกกันในหัวใจออกมาแหลอันนั่นเฮ็ดให้ก้นกูเกิกอ้ออันออกกันในหัวใจมานั่นเป็นตั้งจำอันให้มึกแหลเป็นตั้งอันเอาอาสาก้นตายตั้งอันกดเมเปินตั้งอันพิษเปิงกาเมสู้ตั้งอันลักเปินโจรเปินตั้งอันคำซักสีอำจื้ออำใจตั้งอันเซ่ซ้อมเปินต่างก็เจอในเฮ็ดให้ก้นโกเกิกอ้อลองตั้งอันอำสุกมือแลกินนั่นเฮ็ดให้ก้นโกเกิกอำใจว่าหนังนายอ้อเจ้าเยซูออกเสกตีนั่นแหลกว่ากตีวันนอกหน้าปังหิมเวงตุรุอีตังเวงจีตนปุ่นอ้อเมื่อนั่นมียิงเมียวขานันนี่คนเมืองนั่นโก้หนึ่งมาจูมันเจ้าแหลห้องเป่าแหลว่าเจ้าลูกดาเวดในเวอีลูกเก่าคาเสกามเพื่อเขาลูกยิงเก่าคาแหลกินใจหนาลงลังคาอ้อว่าหนังนายเสกอมันเจ้ายังอำขึ้นลัดโตสีโคสีกามเหลอยู่อ้อตะเปเจ้าตั้งหลายมาต้องปั่นมันเจ้าเลว่าฮอเมยิงนั่นกว่าไกลเสกามค่ามันห้องเป่าห้องแสนจ้อมหลังเฮาคาอยู่อ้อว่าหนังนายอ้อมือนั่นมันเจ้าขึ้นลาดเลว่าเกาไล่คำตั้งอันปล่อยใจมาปุนสู้อันให้กว่าอันว่าเจอเคอเมียวอิสราเอลในกวยอ้อว่าหนังนายอ้อกำนั่นเมยิงนั่นคุบเขาตีหิมตินเจ้าเหลลาวลาดว่าเอ็นรู้ใจแถมเก่าข้าเสกามข้าเจ้าว่าหนังนายเย้าจางมันเจ้าลาตีเมยิงนั่นเนว่าตั้งกินลุกลางอำถูกดีเป็ดอ่อยมากวยว่าหนังนายอ้อเมยิงนั่นก็ต้องปั่นเนลาวลาดว่าใจเต้ข้าเย้าเจ้าก้วยกามายังเลยเก็บกินอันย่อยอันแย้มอันโตกกระต่ายเพิ่นเจ้ามันนั่นอยู่ข้าอ้อว่าหนังนายอ้อเจ้าเยซูก็ลาดเลว่ามือเป็นเมยิงอันตั้งอยู่มัดใหญ่นาอ้อกาหนังอันมือมีอโลนั่นให้เป็นตีมือตาว่าหนังนายเลในขิงนั่นกำเหลียวลูกยิงมันไล่หดถึงตั้งอันจืนหายอ้อเจ้าเยซูออกเสียกตีนั่นแหลกว่าเลเล็บหิมผังน้ำนองกะลีเลเสียเย้าขึ้นกว่านางกะนือก้องลอยอ้อก้นเป็นหมู่เป็นพุงน้ำหนาป้าเอาก้นขาหักขาแก้งเหลอก้นตาหมอดเหลอก้นอ้าเหลอก้นอังกาลู่เหลออีตังก้นไข่ก้นเป็นต่างเจื้อต่างเมียวเหลอมาชาวางไว้หิมตินมันเจ้าเหลมันเจ้าก่อให้เขาจืนหายอ้อก้นอันจู้อันตุ่มกันเจอนั่นเมื่ออันหันก้นอ้าหลัดความไหลมาก้นอังกาลู่ก็หลีมาก้นขาหักขาแก้งไปไหลมาก้นตาหมอดหันไหลมานั่นเจิงอ้ามหน้าลงหลังแหลยองย้อหมุนฟุ้งฟ้าเป็นเจ้าเจ้าคืออิสราเอลเจ้าเยซูห้องเอาตะเปเจ้าตั้งหลายมาจุดจุ่มกันที่มันเจ้าเสียเหลลาดว่าเกาเอ็ดดูก้นเจอในอ้อเขามีอยู่เลยกันตั้งเก่าป้อเลย3 วันเต็มเย้าเสกอยังอำไปไล่กินกาสังดูก่อนยังอำเล่งดูเขาแหลเกาอำจังปล่อยเขาเมื่อกว่าโกเขาเฮ่อนุ่นแหลแห้งโอนกังตั้งอ้อมืออันว่าหนังในเจิงตะเปเจ้าเจอนั่นขึ้นเราลาดเลว่ากาตีไหนเถินเจอหนังไหนตักไล่ตั้งกินที่ไหลมาให้เขาโป๊กกลุ่มกินคาว่าหนังในอ้อเจ้าเยซูก็ถามเลว่าสูมีเขามุนไหลหวยเมื่ออันว่าหนังในเจิงเขาขึ้นลาดเลว่ามีเขามุน7 หวยตั้งปลาอ่อนอิด1ขาอ้อ
ว่านางนายอ้อมือนั่นมันเจ้าผงอำมิ่งให้หมู่ก้นตั้งหลายนั่งก็เนือลิ้นเสียเย้าเอาเข้ามุนเจ็ดหวยตั้งป่าอ่อนอินหนึ่งนั่นเสียเย้ายองย่อต่างเกจูพระเป็นเจ้าเย้าจางวิทย์ปันตะเปเจ้าตั้งหลายให้เอากว่าเพเมียงปันก้นอันจุอันตุมเจอนั่นอ้อก้นเจอนั่นไล่กินอิ่มต้องกูโก้เสียแหลตะเปเจ้าเจอนั่นก็เก็บจู้เก็บซิมอันกึดอันเหลือทั้งหมดไล่เจ็ดเป็ดเต็มอ้อก้นอันไล่กินในวันนั้นอำนับอันป้ามียิ่งตั้งลุงอ่อนเหลอนับอันก้นใจกวยมีสีเหงก็อ้อไว้เสมันเจ้าปล่อยก้นเจอนั่นกว่าเย้าจางขี่เฮือกว่าพอถึงตีวันนอกหน้าปังเมืองมากาตะลาปูนอ้อมาเทอาคารหลง16มือนั่นก้นเกิงพาลิเซเขาอีตังเกิงจัตุเกกำพองมาตีเจ้าเยซูให้ไล่จำตุยย่ายกมันเจ้าเหลย้อนให้มันเจ้าเฮ็ดเนนิมิกและขณะกลางหาวลองอันมันเจ้าเป็นเจ้าอันพระเป็นเจ้าปล่อยใจมานั่นอ้อกวยกาเจ้าเยซูขึ้นลาดเดวาคิงโหคำนั่นสู่จังต้วยนาผ้ากังเฮาเลวาเปื้ออันผ้ากังเฮาเลี้ยงของไหวเหลผ้าตักปังเลี้ยงสายอ้อว่าหนังนายอ้อคิงโหนายจ้ามเปื้ออันนาผ้ากังเฮาเลี้ยงกำไหวเหลผลหลงล้มหลงตักมาอ้อว่าไหนสู่จังต้วยนาผ้ากังเฮาเลหูอ้อกุยกาอติกนมิกนั่นสู่ตื้นอ่ำจังต้วยเลหูไลกวนโจปานในเจออันให้เมกเลอำมีสินทำเจอหนังสูในย้อนต้วยนมิกและขนาว่าไหนเดอเซนมิกและขนาสาโยนานั่นตักอำเฮ็ดในลักษณะต่างเจอต่างเมียวกวยว่าหนังในเสียเย้ามันเจ้าผัดออกเขาเหลกว่าต่างตีต่างแดนเสียอ้อเมื่ออันตะเปเจ้าเจอนั่นคำฮอดพังไผ่ปุ้นน้องเจิงเขาลืมป้าเขามุนกว่าอ้อเจ้าเยซูลาตีเขาเลว่าเฮ็ดสติเลเวแปดเจอแปงเกิงพาริเซเขาอิดตังเกิงจัตุเกตังไหลตาว่านั่งไหนอ้อเขาก็โก้หนึ่งเลโก้หนึ่งต้องทำกันเนว่าเฮาลืมป้าเขามุนมาแลมันเจ้าจังว่าเจ้อหนังไหนเย้าว่านั่งไหนอ้อเจ้าเยซูผู้ลองอันเขาลาจากกันนั่นแหละลาดว่าสู่เจออันตั้งอยู่มัดเกในเว้ยเฮ็ดสังแลสู่หนังการตอบเทงกันลองลืมป้าเขามูลมานั่นเจอหนังหือสู่ยังอำไปหู้ถอมป่องแรงก่อนหือเขามูลหาหวยมืดเล่งก้นหาเหงก้อเย้าอำคุกใจไหลหืออันกินกึดกินเหลือไหลเป็ดนั่นซ้ำเอาเขามูลเจ็ดหวยเล่งดูก้นสีเหงเสียเย้าซ้ำกึดเหลือแทงไหลเป็ดนั่นอำต้องฮือเฮ็ดสังแลสู่อำหู้ปองลองอันเก่าลัดในอำใจลัดลองเขามูลนั่นกวยลัดลองไฮเวย์แปดเจอแปงก้นเกิงพาริเซเขาอิดดังเกิงจัตุเกตั้งไหลนั่นอ้อว่าหนังนายอ้อมือนั่นตะเปเจ้าตั้งหลายจังหู้ทอมลองอันมันเจ้าลาดในอำใจลองเจื้อแปงอันใส่เขามุนนั่นแหละใครว่าให้เขาเวแปดตั้งอันก้นเกิงพาลิเซเขาอีตั้งเกิงจัตุเกเขาสั่งสอนนั่นอ้อเจ้าเยซูฮอดเพียวกว่ากะตีวันนอกหน้าปังเวงกีสรีฟิลิปปีปุ่นแหลตีนานมันเจ้าถามตะเปเจ้าเจอนั่นแหลว่าเอิ้นว่าลูกก้นเป็นผู้หลาว่าหนังนายอ้อเขาขึ้นลาดเลว่ากำพองว่าเป็นสาโยหันอันปันมังกลาปักติจำอ้อกำพองว่าเป็นเอลียกำพองว่าเป็นยิลมีอำนั้นเป็นปลอเพชรสีปาอ้อว่าหนังไหนคาอ้อว่าหนังนายอ้อมันเจ้าซ้ำทำเขาเลว่าสู่จำลัดดูเก่าเป็นผู้หลายว่าหนังนายเล
ชิมอนเปตรูขึ้นลาดเลว่าเจ้าเป็นเจ้าเครตลูกพระเป็นเจ้าอันอาศักลิบอยู่นั่นตีข้าอ้อว่านังในอ้อเจ้าเยซูก็ลาดเลว่าซีมอนลูกใจโยนาเว้ยมือมีมังกลาอ้อลองตั้งในกวนผุยเนปันมืออ่ำใจปอเจ้าเก่าอันอยู่กันเนือพุงกังเฮานั่นผุยเนอ้อเก่าซ้ำว่าตีมือแทงจามมือเป็นเปตรูอันปองว่ามักหินอ้อกันเนือมักหินในเก่าตักเตตังเจอเจ้าเก่าอันตันโคคุณไตอำเป้อำแหน่งไรนั่นอ้อเก่าตักปันโซเมืองกังเฮานั่นกะตีมืออ้อกาอันมือมัดผูกไว้กันเนือลินเมืองในนั่นตักไรคำตั้งอันมัดผูกไว้กันเนือเมืองกังเฮาเจ้าปุ้นอ้อกาอันมือปล่อยลอดกันเนือลินเมืองในนั่นตักไล่ปล่อยลอดกันเนือเมืองกังเฮาเจ้าปุ้นอ้อว่านังในอ้อมันเจ้าปิ้งหยับตีตะเปเจ้าตั้งหลายนั่งหือเขาตักเตอำหมอกลัดที่ผู้เหลอลองอันมันเจ้าเป็นเจ้าเครดนั่นอ้อจ้าเจมือนั่นแหละเจ้าเยซูฮอลัดเลียงเลียงตีตะเปเจ้าตั้งหลายแลว่าเกาตักไลกว่ากะตีเวงเยรูซาเล็มแลตักไลคำตั้งอันก้นอันเป็นเกศเป็นหูเขายิกโปโรเฮกหลงเขาอีกตั้งสามหมอจำธรรมะเขาตั้งหลายนิกจังเงียนเชกวยอำกาตักเลยคำตั้งอันเขาเอาตายแหลในมืออันทนถึง3 วันตักเลยลุกขึ้นลิบมาว่านังนายมือนั่นเปตรูห้องเอาเจ้าเยซูออกปางเขากว่าเสียเย้าเราลัดความนักเลว่าเจ้าห้องให้พระเป็นเจ้าเฮกังเสกามลองตั้งอันเจ้าห้องลัดมาในอย่าไปให้เป็นมาติเจ้าห้องเสกามว่านังนายมันเจ้าก็ไว้นาจูเสเลลาดว่ามานัดเว้ยออกสีกติเก่าในกว่าตาเมื่อเป็นตั้งอันให้เก่าขี้ลึดแหลล่มอันเมื่อใครใจวุ่นใจในเป็นเงียนกวนกวยแหลอำใจเงียนพระเป็นเจ้าว่านังนายมันเจ้าซ้ำลัดกีตะเปเจ้าตั้งหลายเลว่าผู้หลายเสียอำว่าปอโกนั่นใครจอมปะหลังเก่าเจิงมันตักไล่เปะแปดตัวเจ้าเก่าเสียเย้าแมกเสาไม่ว่ามือตัวเจ้าเก่าแหลจอมปะหลังเก่าลองมันจำผู้หลายเสียอำว่าก็อันใครเกเสเอาอาศักตัวเจ้าเก่านั่นตักซุมอาศักแหลก็อันคำซุมอาศักตัวเจ้าเก่าปุนเก่านั่นก็นั่นตักไล่ทบอาศักสร้างว่าเสก็เสโกนไล่ปึงโลกาตั้งหมดแหลซ้ำไล่ซุมใจวิ่งหยินตัวเจ้าเก่าเจิงตักมีอโจกาสางตักเอาอกจ่าอันไหลขึ้นแลกเอาใจวิ่งหยินตัวเจ้าเก่านั่นไลลูกโกนตักป้าตันพุ่งอนุพ่อปอเจ้าเสียเย้าพอดมาลวยกันตั้งตะมันกังเฮาเจ้าตั้งหลายแดนปันกะทีกูก็กูโกนหังไผหังมันจอมหนังตั้งเฮ็ดตั้งสร้างหังไผหังมันนั่นเกาว่าตีจือใจมันตีสู่จามสู่เจออันจุกอยู่กะตีในกำพองโจอันยังอำไปไลหันเจ้าลูกโกนป้าตั้งตันโคอนุพ่อเสเลมานั่นเจิงตักตีอำไปตายว่านังนายมาเทอาคารหลง17ไว้นั่น6 วันเจ้าเยซูห้องเอาเปตรูยาคูบอีตังโยฮันอันเป็นน้องใจยาคูบเสเลขึ้นกว่ากันเนื้อลอยสูงปุ้นหังกวยเขามือนั่นซื้อนาไตตาเขาหังผังมันเจ้าหลากไล่มาเหลนามันเจ้าคือมาเจอหนังกลางวันโคนุงมันเจ้าเพิกเขาเจอหนังสายแรงกำนั่นโมเสตังเอลียาโปมาลัดความโตกันตั้งมันเจ้าอยู่เปตรูปุดปักลาติเจ้าเยซูเลว่าเจ้าเฮาอันเฮาคาไลมาอยู่ที่ไหนเจิงลีนาคาสังเจ้าเฮามีอาโลเจิงเกาคาตักเฮ็ดซุ่ม3 หลังกะตีนายหลัง1ปุนเจ้าเฮาหลัง1ปุนโมเสและหลัง1ปุนเอลียาคาม
มืออันยังตึกลาวลาดอยู่แลความอำไปสุดนั่นหมอกกุมอันเฮอเลี้ยงหนามุ้งห่มไว้กะเนือเขาแลเสียงเปลี่ยนมากันในหมอกกุมนั่นแลว่าก็ในเปลี่ยนดุกอันเก่าฮักหน้าแลถูกใจจึกใจเก่าหน้าอ้อทอมเอาความมันตาว่านังนายอ้อเมื่ออันตะเปเจ้าเจอนั่นไลยินเจิงโกเฮนาแลอบปุบเอานาเขางบไว้ก็เนือลินอ้อเจ้าเยซูจังมาจูตีเขาแลเอามือเตื้อเขาเสียเย้าลาดว่าลูกตาอย่าเปกูเปเฮว่านังนายอ้อเขาก็งอกหูเห็นด้วยแลเหลือเสียเจ้าเยซูป้าเหลียวกวยอำหันผู้ไลเสียก็เย้านายเมื่ออันเขาลงลอยมาอยู่นั่นเจ้าเยซูปิ้งยับเขาไว้เลว่ารูปารงอันสุไลหันในโจอานเจ้าลูกก้นยังอำไปลูกกระตั้งไตขึ้นลิบเจิงอย่าไปลัดเนตีผู้ไลรู้ก่อนว่านังนายอ้อเมื่อนั่นตะเปเจ้าเจอนั่นต้องถามเลว่าเฮ็ดสังเลสามหมอจำธรรมะตั้งหลายว่าเอลียาตักไหลมาอ่อนตั้งว่าหนังไหนเจอหนังหือค่าว่านังนายอ้อเจ้าเยซูขึ้นลาดเลว่าใจเย้าเอลียาตักฮอดมาอ่อนตั้งเตเย้าแลตักเฮ็ดให้ตั้งเสียงตั้งหลงขึ้นเป็นเหมือนเก่าอ้อเกาว่าตีสูจ้ามเอลียาฮอดมาเย้าๆกวยกาเปิ้นอำฮู้จักมันแหลเฮ็ดตีมันกาหนังอันเขาใครเฮ็ดนั่นยาวเปิงเลียวกันเจ้าลูกก้นตักได้คำตั้งอ่านนิกจักในมือก้นเจอนั่นดูก่อนอ้อว่านังนายอ้อกำนั่นตะเปเจ้าเจอนั่นผู้ถ่อมลองอันมันเจ้าลัดลองสายโยหันอันปันมังกลาปัตติจามนั่นอ้อเมื่ออันเขาฮอดกว่ากะตีก้นอันจู้อันตุมมีอยู่นั่นเจิงก้นโก้หนึ่งมาจู้เจ้าเยซูเสียเย้าคุบเข่าแลเล่าลาดว่าเจ้าเฮาเอลูกใจเก่าคาเสกำคาเป็นพีมาหูไว้ไล่คำนาลงล้างเลมันจากตกในไพ่ไหลตกในน้ำไหลคือคาออเก่าคาเอามาจูตีตะเปเจ้าเฮาเจอนั่นเสโกเขาอำเฮ็ดให้มันจืนหายไลคาว่านังนายอ้อเจ้าเยซูก็ลาดเลว่าก้นเมียวอันอำมีตั้งอยู่มัดเลเสร็จจาลูกเขาเวเกาตักไลอยู่รวยกันตั้งสู่หึงทันหือเกาตักไลยื่นคำสู่หึงทันหือเอาลูกอ่อนใจนั่นมาตีเกาตาว่านังนายเย้าจางองอมิ่งตีผีนั่นแลผีนั่นก็ออกเสกตีลูกอ่อนใจนั่นกว่าอ้อจ้าเจมพิงนารีนั่นลูกอ่อนใจนั่นก็จืนหายมากำเหลียวอ้อไว้นั่นตะเปเจ้าตั้งหลายอ่อนกันมาจู้เจ้าเยซูเตดแลเราถามว่ากับสังเลเฮาข้าอำฮอผีนั่นออกแปดไลคาว่านังนายอ้อมันเจ้าขึ้นลาดเลว่าสูอำฮอผีออกไลก็เปิดตั้งอยู่มัดสูเกนั่นอ้อเกาว่าตีจือใจตีสูจ้ามปอตั้งอยู่มัดสูมีฐานเม็ดพันพักกัดเม็ดอ่อนหนึ่งเจิงเมื่ออ่านสุลัดตีลอยในเลวาไข่ตีในกว่าตีปุ้นตาว่าหนังในเจิงลอยนั่นตักไข่อออันสูอำเฮ็ดไรนั่นอำมีเสเจอเสเปิงกวยกาอันอำไรเฮ็ดปัฒนาสุดต้องแหลกามตั้งกินเจิงเมียวในอำออกลาว่าหนังในอ้อเมื่ออันตะเปเจ้าตั้งสิ่งตั้งหลงฮอดถึงกะตีอึ่งกะลิเลนั่นเจ้าเยซูลัดโตเขาเลว่าเจ้าลูกโกนตักไลคำตั้งอันอับกันในมือกวนตั้งไหลแหลเขาตักเอามันเจ้าตายอ้อกวยกาเมื่ออันทนถึง3 วันนั่นตักลุกขึ้นลิบมาอ้อว่านังนายอ้อตะเปเจ้าเจอนั่นใจเล็กแหลอ่อนกันขี้เหงากว่าอ้อเมื่ออันเจ้าเยซูตั้งตะเปเจ้าตั้งหลายฮอดถึงกว่ากะตีเวงกะปือในอมเจิงก้นเก็บขอน
จองปิกมันเจ้าเขามาทำปีตลูเลว่าสลามือจ่องทำขวัญจ้องปิกมันเจ้าอยู่ฮือว่าในเปตลูก็ขึ้นลาดว่าทำข้าว่าหนังในเสียเย้าเข้ากว่ากันในเฮินให้ไล่หมอกถึงเจ้าเยซูกวยกาโจอันมันยังอำไปไล่หมอกนั่นมันเจ้าเฮลัดเลว่าซีโมนเว้ยเมื่อทางเจิ้งหนังหือผู้ไล่ทำขวัญตีขุนเมืองข้าวันกวนเมืองฮืออำนั้นกวนเมืองนอกอันอยู่เศร้ากันในเมืองไล่ทำขวัญฮือว่าหนังในเปตรูก็ขึ้นเล่าลาดเลว่ากวนเมืองนอกไล่ทำขวัญข้าว่าหนังในเจ้าเยซูก็ลาดเลว่าป้อเป็นนายเจิงข้าวันกวนเมืองไล่ลอดทำอักขอนในว่านันเสกเขาอำไข่สุกซักเขาเมื่อเรื่องกว่าเม็ดปากตีนองต้าปาตัวอันเมื่อเม็ดไล่อ่อนตั้งนั่นป้องงั่งศพมันเจิงตักหันแคบเงินแคบหนึ่งเงินแคบนั่นตักโปกกลุ่มปุนเมื่อตั้งเก่าเอากว่าทำขวัญปุนเฮา2ก้อต้าว่าหนังในมาเทอาคารหลวง18มือยามนั่นตะเปเจ้าตั้งหลายมาจูเจ้าเยซูเสเลเราทำลองอันผู้ไหลตักยิงแค้นใหญ่เมียดสีปืนกันในเมืองกลางเฮาเจ้าปุ้นนั่นกำนั่นมันเจ้าห้องเอาลูกอ่อนก้หนึ่งมาจุกกันในวงกลางเขาเย้าจางลาดเลว่าเกาว่าตีจือตีใจมันจ้ามป้อสูยังอำเป็นใจสูมาเป็นเจ้านางลูกอ่อนเจิงสูอำไลเข้ากันในเมืองกลางเฮาเจ้านั่นผู้ไลเสอำว่าก็อันชาแต้มโหใจตัวเจ้าเก่าเหมือนเจ้านางลูกอ่อนในนั่นก็นั่นเป็นก็อันใหญ่แม็ดเสเปิ้นกันในเมืองกลางเฮาเจ้าปุ้นเปิงเลี้ยวกันผู้ไลเสอำว่าก็อันฮับตุ้งเอาลูกอ่อนเจ้านางไหนกันในหนามาจื้อเสียงเก่านั่นก็นั่นฮับตุ้งเอาเก่าผู้ไลเสอำว่าก็อันเฮ็ดให้ลูกอ่อนอันอยู่มัดเก่าเจอนั่นไล่พิษเปิงตราแหลเป็นอาแปดเจิงที่ก็นั่นฉุกลีเอาหมักหินลอยหอยคอมันเสียแหลปล่อยจมลงในน้ำปังไหลอันลึกนั่นยิงแค้นเตลีก็เปอมีลองตั้งอันขี้ลึดแหลลมนั่นมีนำนาแหลโลกาในมีมังกลาลองตั้งอันขี้ลึดแหลลมนำนานั่นตักไหลมีในวานันเสก็อันให้มีลองตั้งอันขี้ลึดแหลลมนั่นมีมังกลาปอดินเมืองอำนานมือเมืองนั่นเฮ็ดให้เมืองขี้ลึดแหลลมพิษเบิงเจิงแต่แปดตาก็เปิ้นหนังฮือเลวาจ้ามตั้งอันมีตินขอนเหลวมือขอนเหลวแหลเขากันในเมืองกังเฮานั่นยิงแค้นเม็ดลีนาเสเมืองมีติน2ขอนมือ2ขอนเสเย้าตกหอดกันในเมืองอะไรนั่นปอหมักตาเมืองนั่นเฮ็ดให้เมืองขี้ลึดแหลคิดเปิงเจิงคอกแปดตาตั้งอันมีตาหวยเหลียวแหลเขากันในเมืองอสักนั่นยิงแค้นเม็ดลีนาเสตั้งอันมีหมักตา2หวยแหลตกหอดกันในเมืองอะไรนั่นลองนางหือโตสูตักอำเซซ้อมตีลูกอ่อนเจ้านางนายเจิงไว้สติตาเกาว่าตีสูจ้ามเขามีตะมันกังเฮาเขาอันข้าจ้าไผ่นาปอเจ้าเก่าอันมีกระเนอผุ่งกังเฮาปุ้นนั่นอยู่ตาสีลองมันจ้ามลูกโกนมาให้ไล่เกตช็อตเอาเขาเจออันไฮกว่านั่นตีก้นก้อนหนึ่งมีโซปักโตแหลปอโซโตหนึ่งไฮกว่าเจิงสูทางมันตีเฮ็ดเจอหนังหือมันจังปล่อยโซ90ไปเกาตัวไว้กะตีตับลอยเสียาวกว่าซอกหาโซโตอันไฮกว่านั่นเกาว่าตีจือตีใจจ้ามเมื่ออันขึ้นหานเจิงมันยิงแค้นจมเซอลุยลองโตนั่นหน้าเสโซอันกึดอยู่90ไปเกาโตอันอำพิษตั้งแหลอำไฮกว่านั่นอำใจฮือป
เปิงเลียวกันปอสูอันมีอยู่กันเนอเมืองกังเฮาเจ้าปุ้นนั่นใครให้ลูกอ่อนเจ้อหนังไหนไล่ลู่แล้วเสโกเสโกนปอปีน้องเมือพิษเปิงเมือเจิงกว่ากะตีมันหุยออกเนเปียอแปดมันแหลเกลิดตั้งพิษตีการเมือตั้งมันเตดตาปอมันถ่อมเอาความเมือเจิงเมือไล่ปีน้องเมือขึ้นมายาวหุยกาปอมันถ่อมเมือเจิงห้องเอาก้น2-3ก้อกว่าจอมมือแหลเฮ็ดจอมในความจำลิกอันว่าให้ความอันมือลัดกูขอกูกำนั่นให้ก้น2-3ก้อเป็นสักเสมันตาว่าในนั่นเฮ็ดเจอหนังในตาปอมันยังไปถ่อมเขาเจิงเอาตั้งพิษมันนั่นลัดถึงตีเจอเจ้าตาตีสุดมันปอมันยังถ่อมเจอเจ้าเจิงมัดมันเป็นเหมือนก้นเจออันยุมมัดเทาราพระนั้นกวนเก็บขอนนันตาเกาว่าตีจือใจมันจามกาอันสุมัดผูกไว้กะเนอลินเมืองในนั่นกะเนอเมืองกังเฮาเจ้าปุ้นก่อตักมัดผูกไว้กาอันสุปล่อยปันกะเนอลินเมืองในนั่นกะเนอเมืองกังเฮาเจ้าปุ้นก่อตักปล่อยปันเกาซ้ำว่าแทงจามโปสู2ก้ออยู่กันเนอลินเมืองในพร้อมใจกันสุดต้องเหล่าย้อนเสเจอเสเปิงเจิงปอเจ้าเก่าอันมีอยู่กันเนอเมืองกังเฮาเจ้าปุ้นนั่นตักปันตีสูกอบลองหนังฮือเลวาจามตีไหลต้านไหลเสว่าปอกวน2-3ก้อจู้ตุ่มกันในนามาจือเสงเก่าเจิงเก่าตักมีอยู่กันในวงกังเขาว่านังไงเมื่อนั่นเปตรุมาจูตีเจ้าเยซูเสเลเราถามว่าเจ้าเฮาปอปีน้องเก่าคาพิษเปิงเก่าคาอยู่เคอเจิงเก่าคาถูกลีปล่อยลอด8มันทนถึงหลายปอกคาทนถึง7ปอกคาฮือว่านังไงเลมันเจ้าขึ้นลาดเลว่าเก่าว่าให้ทุนถึง7ปอกกวยตักไล่ปล่อยลอดทนถึงนับอันถึง70ให้ทุน7ปอกปื้อในเลเมืองกังเฮาเจ้าเป็นเหมือนเจ้าหนังคุณลงป้าหนึ่งใครตอกจะลางเงินตีก้นอ่อนเจ้าตั้งไหลนั่นเมื่ออันเตจ้าเก็บจะลางอยู่นั่นทบหันก้นอ่อนเจ้าก็หนึ่งถูกนี้ตีเจ้ามั่นไว้เงินตลาดตัน100,000แหลเปื้ออันก้นอ่อนนั่นแต้นนี้เจอนั่นไรแหลคุณลงจางปงมิ่งให้ไข่ตัวมันให้ไล่เป็นคาป้าเจียมลูกล่างมันเมมันอิดตังอกจากโคเล็งมันกามีตั้งเสียงตั้งหลงปุนตาเตเต้นนี้นั่นก้นอ่อนก็นั่นคุบหมุกกุมความอยู่เสเลต้องปั่นเลว่าดูยื่นคำเกาคาเสกำตีคานี่กาอันมีเจิงเกาคาตักเต้นอยู่คาเมื่ออันว่าหนังนายเจิงคุณลงนั่นมีใจดูก้นอ่อนเจ้านั่นเสียาวปล่อยข้องปานนี่กาอันมันมีนั่นเสียก้นอ่อนเจ้านั่นออกกว่าแลทบหันโกเชมันเป็นก้นอ่อนเจ้าหนังการอันทุกนี้ตีมันเงินเตนารีปัก1นั่นเสเลเต็กเงียนคอมันเลลัดว่านี่อันมือถูกตีเก่านั่นเต้นขึ้นมือเหลียวตาว่าหนังนายก็เสมันก้นอ่อนเจ้าหนังกันนั่นก่อหอมมือไวมันเสียาวต้องปั่นเลว่าดูเย็นคำเก่าคาเสกำตีคานี่กามีเจิงเก่าคาตักเต้นอยู่คาว่าหนังนายเสกมันยังชอมเลที่มัดเอาโก้นั่นขังทองไว้ต่อฮอดนี้เจอนั่นตีมือก้นอ่อนเจ้าหนังกันต่างโก้ต่างก้นหันเจิงเขาเจ็บใจหนาเลกว่าเราลัดลองตั้งนั่นถึงตีคุณลงคุณลงจางห้องเอาก้นอ่อนเจ้าก้นนั่นมาเลลัดว่าข้าอันให้เบิกในเว้ยมือต้องปั่นเกาเล
เกาปล่อยของปันนีเมื่อตั้งเสียงตั้งลงยาวเจอหนังอันเกาเอ็ดลูเมื่อนั่นเมื่อถูกลีเอ็ดลูโกเซเมื่อกวนอ่อนเจ้าหนังการนั่นอ่ำใจฮือว่าหนังนายเสียยาวใจไม่ใครจ้าหนาแลปุงอมิ่งให้เอากวนอ่อนเจ้านั่นใส่ทองไว้ต่อถึงหอดมันเต้นขึ้นมีตั้งเสียงตั้งหมดเย้านั่นว่าหนังนายเจ้าเยซูสืบลาดเลว่าเหมือนหนังนั้นปอสูปีน้องหนังการยังมีตั้งใจกว้างแหลปล่อยลดอเปียตีการเจิงปอเจ้าเก่าอันอยู่กันเนือผงกลางเฮาปุ้นนั่นตักจีอย่างสูเจอหนังนั่นมาเถอาคารหลง10 เก่าไว้เสียเจ้าเยซูฮอลัตราเทศนานั่นสุดสิ่งเย้าเจิงมันเจ้าออกเสียกติอึ่งกาลิเลเสียเย้าข้ามกว่าไผ่ปุ้นน้ำโยตันกติวันนอกนาปังอึ่งยูดาเมื่อนั่นก้นเป็นหมู่เป็นผงจอมหลังมันเจ้ากว่าเลมันเจ้าก็ให้ตั้งใครตั้งเป็นเขาจึนหายเมื่อนั่นก้นเกิงพาลิเซกำพองมาจูตีเจ้าเยซูให้ไล่จำตือยายกมันเจ้าเลเราถามว่ากนใจในมีมันผิดเปิงกระสังเสียมว่าปอมันไข่เปียดจึงจ่องปิ้งหยาบตราปันอขว้างให้มันเปียดมีมันไหลขาฮือว่าหนังนายเจ้าเยซูขึ้นลาดเลว่าสูต้อนไลพัดอันเมียนในจำลิกอันว่ามือก่อจ้าโหปึงนั่นเจ้าอันผ่านสร้างเฮ็ดเป็นนั่นผ่านสร้างเป็นกลใจกลยิงนั่นฮือพระเป็นเจ้ามีอมิ่งเลว่าก็เปิดลงตั้งนั่นแหละกลใจตักไลผัดออกเสียปอเมมันเสียยาวห่มป้องรวยมีตัวเจ้าเก่าแหละเขาสองก้อนั่นเป็นมาเนื้อเลือดเดียวกันว่าหนังในแหละเขานั่นเป็นสองก้ออ่ำใจเป็นก้อเลียวกันเย้าเปิดในแหละอันพระเป็นเจ้าเอาผักเอาห้อมกันนั่นอย่าไปให้ก้นเอาผัดเอายันกันว่าหนังในก้นเกิงพาลิเซเขาซ้ำเราถามแทงเลว่าปอเป็นไหนเฮ็ดสังเลโมชีซ้ำปิ้งหยาบไว้ให้คนใจปันดิกพุดดิกขัดแหลแปดมีมันเจ้าหนังหือคาว่าหนังในเจ้าเยซูก็ลาดเลว่าเปออันโหใจสูว่าหยับสอนแข็งหนาเพียวเลหมอเสจังไลปิ้งหยับให้สูเป็ดเมียาวในว่านันเสก็เมื่อก่อจ้าผ่านสร้างนั่นเป็นเจ้าหนังนั้นเกาปิ้งหยับจ้ามเลอเสตั้งอันเมมันเล่นโผน้อยนั่นปอกวนใจเป็ดเมมันแหลขึ้นเอาเมยิงตั้งโก้เจิงก็นั่นพิษเบิงเมตัวเจ้าเก่าก็อันมาเอาเมอันมันเป็ดนั่นก็นั่นพิษเบิงเมเปิ้นยาวว่าหนังในตะเปเจ้าตั้งหลายสุดจำมันเจ้าแหลเราลาดว่าเลยลองผูลองเมนายปอเป็นทันในเจิงลีเอากันเย้าว่าหนังในมันเจ้าก็ลัดตีเขาเลว่าลองตั้งในเจิงเป็นลายกูก็ใจก็อันพระเป็นเจ้าคึงปองปันนั่นเจอนั่นกวยจังเป็นลายตั้งอันเตนาเฮินนั่นมีไหลเจอไหลเปิงมังก็มีแห้งตัวกายาตาเตนาเฮินนั่นเป็นมากันในต้องเมมันมังก็ย่าเป็ดแห้งตัวกายาตัวเจ้าเก่าแหลเตนาเฮินกวยกามีกวนกำพองอันชกการแห้งตัวกายาตัวเจ้าเก่าปุนอโจเมืองกังเฮาให้ก็อันเป็นเจ้าหนังในไรนั่นกวยฮับตุงเอาความในเสกำเลยว่าหนังในกวนกำพองอ่อนกันเอาลูกอ่อนเข้ามาจูตีเจ้าเยซูปุนลองหนังหือมันเจ้าตักเอามือต่างแหลปันตั้งลีกวยกะตะเปเจ้าตั้งหลายต่างอเปดตีเขาเจ้าเยซูจังลาดเลว่า
ให้ลูกอ่อนเจอนั่นมากะตีเก่าตาอย่าไปเฮตั้งเขากบเจอหือเลวาจามเมืองกังเฮาเจ้าเป็นเมืองเขาเจอหนังไหนนั่นออว่าหนังไหนออมันเจ้ายินมือต่างกันเนื้อเขาเสียแลปันตั้งหลีกันเนื้อเขาเย่าจางออกสีกะตีนานกว่าออมีวันหนึ่งคนโก้หนึ่งมาจูตีเจ้าเยซูแลเราถามว่าสะเจ้าเมียดิติขานังฮือเขาคาติไลอาศักเถาระเจิงถูกลีเฮ็ดตั้งดีอันไรคะว่าหนังไหนออเจ้าเยซูลาดเลว่าเฮ็ดสังเลมือห้องเก่าว่าเมียดลีเจอหนังหืออันเมียดลีนั่นมีสู่เลียวกวยออพอมือไข่เข้าในตั้งอันอาศักลิบเจิงกำจังปิ้งเงียบราเจ้าตั้งไหลตาว่าหนังไหนออมันซ้ำเราถามเลว่าอันไรคะว่าหนังไหนเลมันเจ้าขึ้นลาดเลว่าอย่าไปเอาอาศักก้นตายอย่าไปกดเมเปินอย่าไปลักเปินอย่าไปคำซักสีอันอำจืออำใจนั่นรู้สิกูยำปอเมมือตาหักก้นอันจับแสงกันตั้งมือเหมือนเจอหนังมือหักตัวเจ้าเก่าตาว่าหนังนายอ้อก้นหนุ่มนั่นขึ้นลาดเลว่าปิงเงียบราจะไหนเกาคากำจังจอมกุเซนเย่าเขาลูเฮ็ดอันไรแทงดูก่อนค่ะว่าหนังนายอ้อเจ้าเยซูก็ขึ้นลาดว่าปอมือใครเป็นอันเจจุ่มเจิงกว่าแลไขอกจากโคเลงมือกามีตั้งสิงตั้งลงเสียแลเอาเงินอันมือไหลเจอนั่นจากก้าเพศจวนปันก้นผ่านตั้งไหลตาปอมือเฮ็ดเจอหนังนั้นเจิงมือตักไหลผ่านตากันเนือกังเฮาเจ้าปุ่นออเฮ็ดนั้นเย้าจางมาจอมปะหลังเก่าตาว่าหนังนายอ้อเมื่ออันก้นหนุ่มนั่นไล่ยินความเจอหนังนั้นเจิงมีโหใจอันเงือเงาเสียเลออกกว่าก็เปื่อมันเป็นโก้อันมักมีเงินคำนำหนานั่นอ้อเมื่อนั่นเจ้าเยซูสั่งลาดีตะเปเจ้าตั้งหลายเลว่าเขาว่าตีจือใจมันตีสู่จ้ามคนมักคนมีเตะเข้ากันในเมืองกังเฮาเจ้าหยาบหน้าลงลางอ้อเขาซ้ำว่าแทงจ้ามคนมักคนมีเตะเข้ากันในเมืองกังเฮาเจ้าหยาบหน้าเสกลาโอกลานหุกเข็มลูกก่อนอ้อว่าหนังนายอ้อตะเปเจ้าตั้งหลายและยินความนั่นแหละกวางใจยุ่งใจหน้าลงหลังแหลลาดว่าบ่เป็นไหนผู้ไหลตักฮอดถึงตั้งอันเกตช็อตเอาไรค่าว่าหนังนายอ้อเจ้าเยซูยักด้วยเขาเสียแหลลาดว่าลองตั้งในเจิงกวนอำตัดหนึ่งลายในว่านันเสกอปุณพระเป็นเจ้าเจิงมันเจ้าตัดหนึ่งลายกูเจอกูเปิงอ้อว่าหนังนายอ้อมือนั่นเปตรูเล่าลาดเลว่าโดยข้ารู้เจ้าเฮาขาดจุนเป็ดกามีตั้งเสียงตั้งลงแหลจอมหลังเจ้าเฮาอยู่คาเย้าเฮาขาดตักไหลคำเอาอาจุยสังคาว่าหนังนายอ้อมันเจ้าขึ้นลาดเลว่าเกาลัดอันจือใจมันตีสู่อ้อเมื่ออันลูกก้นไล่นางปลังอันมีมุนพุงใหญ่หนาในโจจัดอันใหม่นั่นสู่ตั้ง12ก้ออันเป็นตะเป้เก่าเจอในตักไล่นางรวยเก่ากะเนือปลังไผมันแหลจียงตรากะเนือเจอเคออิสราเอล12เคอนั่นอ้อเหมือนเจอนางนั้นผู้ไลเสอำว่าก็อันจุนแปดจ้าเจมเฮินเยปีน้องเจมยิ่งเจมใจปอเมลุกลางอิดตังโซนไฮล็อกหน้าตั้งหลายปุณนามาจือเสงเก่านั่นก็นั่นตักไลคำเอาอโจปักปุนอำกาตักไลคำเอาอมวยอสักเทาราออกวยกาเตมีก้นนำนาอันตกอ่อนตั้งนั่นตักตกเดือนเหลเขาเจออันตกเดือนนั่นตักตกอ่อนตั้งอว่าหนังนายอ้อมาเถอาคารหลง21เจ้าเยซูเอาตั้งความอุปมาเลโฮลาดว่าเมืองกังเฮาเจ้าเหมือนเจอหนังกวนก้อหนึ่ง
จังเปิ้นเฮ็ดการในสวนมักจะปิดเจ้าสวนนั่นขิงกังในเจ้าออกกว่าหาจังก้นกำพองมาแหลไว้กะที่ตักปันเงินกาแหงวานเตนารีแคบหนึ่งเสียยาวปล่อยใจเขากว่ากันในสวนมันมันนั่นอขิงเกามองจซ้ำกว่ากะดีกลางกัดแหลชบหันก้นกำพองอันมีกันแหลจุกอยู่นั่นมันลัดดีเขาเลว่าสูเจอในกว่าเหตุการณ์กันในสวนมักจะปิดเก่าปุ้นตากาแห้งวันเจิงเก่าตักปันกาอันทึกตานนั่นว่าหนังในแหลเขาโกกว่าขิงกังวันแตงนั่นปอกหนึ่งไว้วันสามมองจำนั่นปอกหนึ่งมันซ้ำกว่าห้องกวนมาแทงเจอหนังนั้นเมื่อจำขิงอันซิมกันกวยโหลดแทงจูมงหนึ่งเลอนั่นเจ้าสนซ้ำกว่ากะดีกลางกัดแหลทบหันแทงก้นต่างโกเจอมีการแหลจุกอยู่นั่นมันลัดดีเขาเลว่าสูยังเฮ็ดการแหลจุกอยู่ที่ในตั้งวันเฮ็ดสางว่าหนังในแหลเขาขึ้นลัดเลว่าผู้ไลโกจังงาเฮาคากวยว่าหนังในแหลเจ้าสนนั่นจังลัดเลว่าป้อเป็นนายเจิงสูกว่าเฮ็ดการกันในสนมักจะปิดเก่าต้าว่าหนังในเมื่ออันถึงขิงโหคามอันซิมกันสนนั่นเจิงเจ้าสนสั่งลาตีผู้หมายมันเนว่าห้องลูกจังเจอนั่นมาแหลปานกาแห้งเขาจ้าเจมโกอันเฮ็ดลื่นหลังต่อถึงโกอันเฮ็ดอ่อนตั้งเจอนั่นตาว่าหนังในเปอในแหลเขาเจออันเขาเฮ็ดการหนึ่งมองไปนั่นไล่ฮับเอาเยก็กาแห้งวันเงินเตนารีเยแคบเมื่ออันลูกจังเจออันเขาเฮ็ดการอ่อนตั้งเจอนั่นหันเลทางว่าเขาตีไล่นำเสกไล่ฮับเอาเยก็เงินเตนารีเยแคบกวยหนังเก่าเมื่ออันเขาไล่ฮับเอาเจอหนังนั้นเจิงเขาเซ่ซ้อมต่างอเปดตีเจ้าสนแหลลาดว่าเขาเจอในเขาเฮ็ดการลื่นหลังเฮาเสียยาวซ้ำเฮ็ดการหึงหนึ่งมองกุยเฮ็ดสั่งแลเจ้าเฮาปานกาแห้งเหมือนกันตั้งเฮาคาเจออันเขาเฮ็ดการอ่อนตั้งเฮ็ดการนักตักแดดตั้งวันนั่นเจอหนังหือว่าหนังนายเจ้าสนขึ้นลัดตีเขาก็หนึ่งเลว่าก็เซเว้ยเกาแลนกินมือกาหนังอันเกาไว้กะตีตักปันกาแห้งวานเงินเตนรีแคบหนึ่งนั่นมือไหลฮับคำเอายาวเอากาแห้งมือแหลมือกว่าตาเกาไข่ปันที่เขาเจออันเฮ็ดการลิ้นหลังนั่นเหมือนการตั้งมือกาหนังอันเกาไข่เอาเงินตัวเจ้าเก่าปานนั่นเกามีอข้องอเยฮือนานตั้งอันเกาหลีนั่นถูกใจมือฮือว่าหนังนายยาวว่าหนังนายเจ้าเยซูสืบลาดเลว่าเมื่อหนังนั้นเขาเจออันตกลื่นนั่นตักตกอ่อนตั้งแหลเขาเจออันตกอ่อนตั้งนั่นตักตกลื่นเขาเจออันไล่ขามตั้งห้องเอานั่นน้ำหนาเสกเขาเจออันไล่ขามตั้งเลือกเก็บเอานั่นเกนาว่าหนังนายในเมื่ออันเจ้าเยซูขึ้นกว่าจูเวงเยรูซาเล็มอยู่นั่นกะตีกลางตังมันเจ้าห้องเอาตะเปเจ้า12 ป้าผัดออกผุงก้นกว่าตีอันเตียดเย็นเสียเย้าสั่งลาดตีเขาเลว่าตัวลูเฮาอ่อนกันขึ้นกว่าจูเวงเยรูซาเล็มอยู่กะตีนานเจ้าลูกก้นตักไหลขามตั้งอับกันในมือยิกโปรเฮกโลงเขาตั้งสมอจำธรรมาตั้งหลายเขาตักจีอย่างให้เอาตายเขาตักเอามันเจ้าอับตีก้นต่างเจอต่างเคอตั้งหลายให้ไล่เฮ็ดเปียกป้อยันเสียยาวตอกไว้กันเนือเสาไม่ว่ามือในวันนั้นเสกในวันอันทนถึง3 วันนั้นมันเจ้าตักลุกขึ้นรีบว่าหนังนายมือนั่นมีจีปีเต
ห้องป้าลูกใจมันสองก้นนั่นเขาจูตีเจ้าเยซูแลคุบเขาอยู่ภายนามันเจ้าให้ไลเราย้อนเสียเจ้อเสียเปิงอ้อมันเจ้าก็ถามเลว่าสูมีอโลกาสังว่านังไหนเลเมยิ่งนั่นก็เราย้อนเลว่าแค้นจ่อปันอักขว้างให้ลูกใจเก่าคาสองก้อนในไลนางกันเนือปลังหิมเจ้าเฮาไผ่ขวาก้อนหนึ่งไผ่ซ้ายก้อนหนึ่งกันในเมืองเจ้าเฮาเสกามติคาว่านังไหนอ้อสูอำหูลองตั้งอันสูย้อนนั่นกอกอันเก่าจำตักไลกินนั่นจองสูตักกินไลฮือว่านังไหนอ้อเขาก็ขึ้นลาดว่ากินไลเขาว่านังไหนอ้อมันเจ้าก็ลัดตีเขาเลว่าใจเย้ากอกเก่าในสูเตกินไลอยู่เสกอเก่าอำมีอข้องตักปันผู้ไหลตักนางไผ่ขวาเก่าอีตางตักนางไผ่ไส้เก่านั่นตีนางเจอนั่นพอเจ้าเก่าเมแฮนไว้ปุนเขาเจออันมันเจ้าตักปันนั่นออว่านังไหนอ้อมือตะเปเจ้าสิปาไลยินนั่นเขาใครจ้าสองปีน้องนั่นอ้อเจ้าเยซูจังห้องเอาเขาจุดจุมกันเสียเย้าลาดเลว่าคุณก้นอันอ่ำกำตราเจ้าจังอุปเปิงก็เนือก้นเขาเหลเกก้างพองเมืองตั้งหลายก่อใจอาณาก็เนือเขานั่นเจิงสู่หู้อยู่ออกวยกาก็ไนสู่ในจ้ามอำไลเป็นเจ้อหนังนั้นไนสู่ในก็อันใครเป็นก้นหลงนั่นให้มันขำเป็นก้นใจสู่ตาไนสู่ในก็อันใครเป็นโหเป็นก้านนั่นก็ให้มันขำเป็นคาสู่ตาเปิงเลียวกันเจ้าลูกก้นมาให้ไลใจกินเปิ้นอ่ำใจมาให้ไลขำตั้งอ่านเปิ้นใจสวยอิดตังให้ไลจุนอสักโตเจ้าเก่าปุนลองหนังหืดตักไลถุดนุกเอาก้นนำหน้าอ้อว่านังไหนอ้อนายมืออันเจ้าเยซูตั้งตะเปเจ้าตั้งหลายออกเสเวงเยดิโคกว่าอยู่นั่นหมู่ก้นนำหน้าอ่อนกันกว่าจอมอยู่อ้อก้นตามหมดสองก็นั่งอยู่หิมตั้งเหลและยินลองอันเจ้าเยซูมาอยู่นั่นเสียเย้าห้องเป่าเลว่าเจ้าเฮาลูกตาเวียนได้ไว้เอลูเฮาคาเสกำคาว่านังไหนอ้อก้นอันจู้อันตุนเจอนั่นฮึดหาดให้เขาอยู่เตียดอ้อกวยกะเขายิงแค้นห้องเป่าเลว่าเจ้าเฮาลูกตาเวทีเขาไว้เอลูเฮาคาเสกำคาว่านังไหนอยู่อ้อเจ้าเยซูจังกึดเศร้าเสียเย้าห้องเขาเลถามว่าสู่ใครให้เก่าเฮ็ดกะสังปุนสูว่านังไหนเลเขาก็เล่าลาดเลว่าเจ้าเฮาแค้นต่อเฮ็ดให้มักตาเฮาคาหันมาเสกำคาเมื่ออันว่านังไหนจึงมันเจ้ามีใจเอ็ดลูนาเสียเย้าจังเอามือลุกกำมักตาเขานั่นอ้อเขานั่นก็มักตาเขาหันไหลมากำเหลียวเหลกว่าจอมมันเจ้าสีอ้อมาเทอาคารหลงเศร้าเอ็ดเมื่ออันเจ้าเยซูตั้งตะเปเจ้าตั้งหลายฮอดจำเวียงเยรูซาเล็มกะตีวันปิดภาเกกะตีร้อยสันหลงนั่นจึงเจ้าเยซูปล่อยใจตะเปเจ้าสองก็กว่าวันตั้งเหลสั่งลาดเขาว่าสูกว่ากะตีวันอันมีปานาปุนตาสูตักทบหันมาลีเมอ่อนโตหนึ่งมัดไว้อิดตังลูกมาลีอ่อนอันมีอยู่รวยกันตั้งมันนั่นกำเหลียวออเกเสเลจุงเอามาจูเก่าตาป้อเปิ้นถามเสเจอเสเปิงเจิงลาดว่าเจ้ามีอโลว่าไหนกวยตาก็นั่นตักปันมากำเหลียวออว่านังไหนอ้อลองตั้งในเป็นมาให้ความออกสุปโลแพทไลเป้จุมจอมกาหนังอันว่าหมกลัดที่ลุกยิงเวียงจีอ่อนแล้วว่าตัวหลูค
คุณหอคำมาป้าใจอันอ่อนอันอ่อนเหลขี่มาลีเมตั้งลูกมาลีอ่อนมาจูมาอ๋อว่าหนังไหนตาว่าหนังไหนนั่นอ้อตะเป้เจ้าสองโก้นั่นโกกว่าแลเฮ็ดจอมกาหนังอันมันเจ้าสั่งลาดนั่นเสียเย้าเกเอามาลีเมตังลูกมาลีอ่อนนั่นมาแลเอาเสือเย้าเขาปัดต่างหลังมาลีเมเย้าจางมันเจ้าขึ้นขี่กว่าอ้อหมู่ก้นนำหน้ามาแลเอาเสือเย้าเขาสื่อปันปูปันกระเนือคนต่างอ้อกำพองท่านเอากิ่งไม้คาไม้เสเลสื่อปันกระเนือคนต่างอ้อหมู่ก้นเจออันกว่าปนาอีตังเจออันจอมปะหลังนั่นอ่อนกันเป่าแสนเลวาให้เป็นหู้สันหน้าที่ลูกดาวิดในเสกำเลยให้เจ้าอ่านป้าตั้งหนามมาจีเสียงข้าเป็นเจ้ามานายมีมังกลาเสกำเลยให้เป็นหู้สันหน้าก็เนื้อไปจิกจำกังหอปุ้นเสกำเลยว่าหนังนายอ้อเมื่ออันเจ้าเยซูเข้าเวงเยรูซาเล็มกว่าอยู่นั่นจึงกลางเวงควางใจยุ่งใจต้องทำกันโอนเอ็นโมเมไว้เลว่าก็นายเป็นผู้หลาว่าหนังนายอ้อหมู่กวนเจอนั่นก็ขึ้นลาดเลว่าก็นายเป็นโปรเฟตเยซูก้นเวงนาซาเรตเมืองกาลิเลนั่นอ้อว่าหนังนายอ้อเจ้าเยซูเข้ากว่ากันในจองปิกมันเจ้าเสียเย้าหรือพอเขาเจออันก้าขายอยู่กันในจองปิกมันเจ้านั่นตั้งเสียงตั้งหลงออกแปดแหลปีนคอมแปดเผินเขาเจออันแลกเงินอีกตั้งต่างนางเขาเจออันขายนกจูเจอนั่นเสียเย้าลาดที่เขาเจอนั่นเลว่าจำลึกแต้มไว้ความพาเป็นเจ้าอันว่าเพิ่นเก่าในตักไล่คำตั้งอันห้องเฮ็ดเป็นเพิ่นตีอันสุดต้องอ้อว่าหนังในนั่นสู่อ่อนการเฮ็ดให้เป็นธรรมจนเย้าว่าหนังในอ้อมือนั่นก้นตาหมดแล้วตั้งก้นขาแค่ตั้งหลายมาจูเจ้าเยซูกันในจองปิกมันเจ้าแหลมันเจ้าเฮ็ดให้เขาจึนหายอ้อเมื่ออันยิงโปโลเฮกหลงเขาอีตั้งสามโมจำธรรมะตั้งหลายหันลองตั้งอันมันเจ้าเฮ็ดตั้งอันดีอามเจอนั่นอีตั้งสลาโมจำธรรมะตั้งหลายหันลองตั้งอันมันเจ้าเฮ็ดตั้งอันดีอามเจอนั่นอีตั้งลองอันลูกอ่อนตั้งหลายเป่าแสนกันในจองปิกมันเจ้าเลว่าหนังในนั่นจึงเขาใจลำไข่จ้านาเลลัดตีมันเจ้าเลว่าอันเขาลัดอยู่ในจ่องไรยินฮือว่าหนังนายอ้อมันเจ้าขึ้นลัดเลว่าใจเย้าไรยินอ้ออันจำลิกแต้มไว้เลว่าเจ้าเฮาเฮ็ดไว้ให้ศพลูกอ่อนอีตังศพจ้าอันอำไปผัดนมตั้งหลายไลยองย่อทบนาพี่จมลีงามอ้ออันว่านั่นสู่อำยำพัดอันแมนฮือว่าหนังนายอ้อไว้นั่นเจ้าเยซูผัดออกเสกติเขาเจอนั่นเสียเลออกเว้งกว่าจูวันปีทนี่ปุ่นเลกึดเศร้านอนตีนันขึ้นหนึ่งอ้อเมื่ออันเจ้าเยซูยังตึกขึ้นมือกว่ากาตีเวงขิงกลางไหนแทงวันหนึ่งนั่นมันเจ้าต้องไม่อ้อมันเจ้าหันต้นหมักเลยยิ้มตั้งนั่นต้นหนึ่งเสียเย้ากว่าจูแหลอำทบหันหมักเสียหวยเป็นไหมมันกวยอ้อมันเจ้าจังลัดตีตนนั่นเลว่าเมื่อตักอำไลหมักแทงเสียปอกว่าหนังไหนเลตนนั่นเหี่ยวแหงกว่ากำเหลียวอ้อตะเป้เจ้าตั้งหลายหันเสียเย้าอ่อนกันอ้ามน่าเลเราถามว่าเฮ็ดสังเลต้นหมักเลยในเหี่ยวแหงกว่าไผ่ทันในหนังหือคาว่าหนังนายอ้อมันเจ้าขึ้นลาดเลว่าเกาลาตีจือใจมันตีสู่จ้ามปอสู่ยุ่มมัดแหลกังหลอดตั้งใจอันยุ่มครึ่งหนึ่งอำยุ่มครึ่งหนึ่งเจิง
สูตักตัดหนึ่งไลเจอหนังอ่านเกาเฮ็ดตีต้นหมักเดินในอำกาปอลัดตีลอยในเลวาไข่ตีมือกว่าตกกันในน้ำปังไหลต้าว่าหนังไหนก็ตักเป็นจอมอปอสูอยู่มัดเจิงกาอันสูสุดต้องเราย้อนตั้งเสียงตั้งลงนั่นตักไหลว่าหนังในเมื่ออันเจ้าเยซูขึ้นเข้ากันในจองปิกมันเจ้าแหลสั่งสอนปันอยู่นั่นจึงยิกปโลเฮเขาตั้งก้นอันเป็นเก็เป็นโหในกวนเมียวจูตั้งหลายเขาจูตีมันเจ้าแหลต้องถามว่าเมื่อเอาอาขว้างอาณาตีเหลามาแลเฮ็ดลองตั้งเจือในผู้เหลาปันอาข้างมาว่าหนังในเจ้าเยซูขึ้นลาดเลว่าเกาตักถามสู่ความคอหนึ่งปอสู่ขึ้นตอบความถามในเจิงเกาตักหมอกลัดสู่ลองอันเกาไลอข้องอาณาติไหลมาแหลเฮ็ดลองตั้งเจอในตั้งอันสาโยหานปันมังกลาปฏิจามนั่นมันไลอข้องตีไหลมาไลอข้องตีพระเป็นเจ้าฮือไลตีโกนฮือว่าหนังในมือนั่นเขาหนังกันอุบกุมกันเลว่าปอเฮาว่าไลอาขว้างตีพระเป็นเจ้าว่าหนังไหนจึงมันตักว่าเฮ็ดสังแลสู่อำอยู่มัดมันว่าหนังไหนเย้าปอเฮาว่าไลอาขว้างตีก้นว่าหนังไหนจึงก็ปือก้นตั้งเสียงตั้งลงอยู่มัดว่าสราโยหันในเป็นโปรเฟตนั่นแหละเฮากูก้นเจอนั่นว่าหนังไหนเย้าจังเขาขึ้นลัดตีเจ้าเยซูเลว่าเฮาอำฮู้ว่าหนังไหนมันเจ้าก็ลาดเลว่าปอเป็นไหนเกาไลอข้องตีไหลเลเฮ็ดลองตั้งเจอในนั่นเกาอำลัดสู่กุยสู่ทางเจิ้งนางหือมือนั่นตีก้นก้อหนึ่งมีลูกใจ2ก้อมันกว่ากะตีลูกตนมันเสเลลัดว่าลูกใจเก่าเว้ยมือในมือกว่าเฮ็ดการตีในสวนมักจะปิดปุ้นตาว่าหนังในนั่นลูกตนนั่นขึ้นลัดเลว่าเกาข้าอำกว่าข้าว่าหนังในเสกอลื่นนั่นมันเปลี่ยนใจมาเลกว่าปอนั่นซ้ำกว่าตีลูกใจอ่อนมันแหลลัดเจอหนังกำอ่อนตั้งนั่นลูกใจอ่อนนั่นขึ้นลัดเดว่าข้าตีกว่าข้าว่าหนังในเสกอยังอำกว่าแลอยู่ในลูกใจ2ก้อในก็ไหลเฮ็ดจอมอโลปอเขาว่าหนังในเขาเจอนั่นขึ้นลาดเลว่าลูกโดนเฮ็ดจอมข้าว่าหนังในเจ้าเยซูจังลาดตีเขาเจอนั่นเลว่าเกาว่าตีจือตีใจจ้ำก้นเก็บขวัญไหลอิดตังเมหมอกยาไหลจังไลเข้ากันในเมืองพระเป็นเจ้าอ่อนตั้งสู่ก็เปิดเจอหนังฮือเลวาจ้ำสราโยหันมาเลเนตั้งสู่ต่อตีสู่เสกอสู่อำยุมมัดมันกวยกาก้นเก็บขวัญไหลอิดตังเมหมอกยาไหลยุมมัดสู่ไลหันเจอหนังในเสเย้าสู่ยังอำคุกใจไลไม่ใจอเปียดเลเป็นใจมาให้ไลยุมมัดมันหอมความอุปมาต่างอันต้ามีเจ้าสนก้อหนึ่งสนมันผูกมักจะปิดแหลล้อมโฮไว้ขุดลูกอันตักเยี่ยมมักจะปิดแหลปกเถงลังไว้เย้าจางคาดปันตีก้นเฮ็ดสนเขาเสเย้าออกตั้งกว่ามือจำขิงอันตักวิทเอามักจะปิดถึงมานั่นมันปล่อยใจลูกจังมันตั้งหลายกว่าย้อนเอากาขัดสนกะตีก้นขาดเฮ็ดสนเจอนั่นก้นขาดเฮ็ดสนเจอนั่นตีเอาลูกจังเจอนั่นแหลป้อเย็นตีก้อหนึ่งซ้ำเอาไต8ก้อหนึ่งเอาหมักหินปื้อใส่ก้อหนึ่งเจ้าสนนั่นซ้ำปล่อยใจลูกจังต่างก้อนำเสอ่อนตั้งกว่าเสกอก้นขาดเฮ็ดสนเจอนั่นเฮ็ดเจอหนังกำอ่อนตั้งนั่นปอกดึงหลังสุดนั่น
มันว่าจังขี้เขาตักอาณาลูกใจเก่าอ้อว่าหนังในแลจังปล่อยใจลูกใจตัวเจ้าเก่ากว่าอ้อกวยกามืออันก้นขาดเฮ็ดสนเจอนั่นหันลูกใจเจ้าสวนมาเจิงเขานั่งกันลัดจากันเนว่าก็ในเป็นลูกใจอันคำอมวยอ้อมาตาเฮาอันกันเอามันไตแหลเอาอมวยมันตาเฮาว่าหนังในแหลที่เอามันเย้าจางตึดลักออกสนแหลเอาไตเป็ดเสอกำในป้อเจ้าสนมาเจิงสู่ทางมันตักเฮ็ดเจอหนังหือตีก้นขาดเฮ็ดสนเจอนั่นว่าหนังไหนเจ้าเยซูถามอ้อเขาตั้งหลายขึ้นลาดเลว่ามันตักเอาตายก้นขาดเฮ็ดสนอันอ่ำลีเจอนั่นแปดเหลซ้ำเอาสนนั่นขาดปันตีก้นเฮ็ดสนต่างจุ้มอันจางปันกาคาสนมันนั่นอ้อว่าหนังไหนอ้อเจ้าเยซูก็ลาดเลว่าสู่อำต้นพัดอันเมียนในจำลิกอันว่ามักหินอันก้นเฮ็ดเฮินตึกเปแปดไว้นั่นกำลืนไล่เป็นหินโหเจิงตึกอันอาเยใหญ่นาอ้อลองตั้งในเป็นอันเจ้าพระเฮ็ดไว้แลเป็นอันดีอ้ำซือนาไตตาเฮาอ้อว่าหนังในนั่นฮือเปิ้ในแลเกาว่าตีสู่จ้ำมึงพระเป็นเจ้าตักไลนุกเอาเสกตีสู่แลอับปันตีเมียวก้นอันตักหมักเมืองเจ้านั่นอ้อผู้ไลเสอำว่าก็อันตกใส่หมักหินหวยในนั่นก็นั่นตักฮักอ้อป้อหมักหินหวยในตกใส่เนื้อผู้ไลเสอำว่าก็นั่นตักแตกเป็นพองกว่าอ้อว่าหนังไหนอ้อเมื่ออันยิกโปโลเฮกหลงเขาอีตังก้นเกิงผลิเซตั้งหลายและยินความอุปมาเจ้าเยซูฮอลัดนั่นจึงเขาหู้หันลองอันมันเจ้าใครลัดว่าตีเขาเสเล จำอ้างใครตี้เอามันเจ้าอ้อกวยกาเขากูก็เปือก้นตั้งหลายมัดมันเจ้าเป็นโปรแพทนั่นอ้อมาเทอาคารหลง22กำนั้นเจ้าเยซูซ้ำเอาตั้งความอุปมาเสเลโหลัดดีหมู่ก้นตั้งหลายแทงเลว่าเมืองกังเฮาเจ้าเป็นเหมือนเจอหนังคุณลงป้าหนึ่งเฮ็ดปล่อยสองมังกลาปันลูกใจมันนั่นอ้อคุณลงนั่นปล่อยใจก้นสวยมันตั้งหลายกว่าให้ไล่ห้องปังปีน้องแขกอันไล่ผิกปังไว้เย้าเจอนั่นอ้อกวยกาเขาอ่ำไขมาเสก้เสโกนคุณลงนั่นซ้ำปล่อยใจก้นสวยมันต่างก็ตั้งหลายแทงแหลสั่งลัดว่าปล่อยสองมังกลาเก่าในเมเฮนไว้เย้าจ้าเจียมวูไหลตัวอันเล่งไว้ปีหลีมันดีไหลก่อแหมไว้เย้ากูเจอกูเปิงต้านเย้าอ่อนกันมาเข้าปล่อยสองมังกลาเสกามว่าหนังในต้าว่าหนังในสั่งลัดกว่าอ้อกวยกาปีน้องแขกอันไรกว่าพิกปังไว้เจอนั่นยังอ่ำป้าใจแลอยู่อ้อก็หนึ่งออกกว่าตีตรงหน้าแปดก็หนึ่งออกกว่าเฮ็ดตั้งก้าตั้งไข่แปดกำพองตี้เอาก้นใจก้นสวยเจอนั่นเสียเย้าป้อทุบแลเอาตายแปดอ้อคุณลงนั่นใจไม่ใครจ้าหนาเลขี่ซึกกว่าย่าเพียวแปดเขาเจออันเอาอาสาก้นตายเจอนั่นเสียเลเอาไพ่ตุดเว้งเขาแปดอ้อไว้นั่นคุณลงจังห้องเอาก้นใจก้นสวยมันตั้งไหลมาเลลัดว่าไว้สองมังกลาตันไว้เย้าเปออันปีน้องแขกอันเก่าพิกปังไว้เจอนั่นอำเถิกตานแหลมือเหลียวกว่ากะตีกูเกี่ยวตั้งเสียเย้าห้องป้าก้นกาอันสุทบหันนั่นมาเขาป้อยในนำต้าว่าไหนกาหนังอันสั่งลัดนั่นก้นใจก้นสวยเขากว่ากะตีกูเกี่ยวตั้งเสียเย้าห้องป้าเอาก้นหลีก้นจ้ากาอันเขาทบหันนั่นแหลปล่อยนั่นเตรียมไว้ตั้งปีน้องแขกอ้อกำนั่นมืออันคุณลงมาตักลัดแขกเจออันนั่งอยู่กันในปล่อยนั่นเจิง
มันทบหันก้นก้อหนึ่งยังอำนุงโคปุนป้อยสองมังกลาแลทำตีมันเนว่าก็เว้ยยังอำนุงโคปุนป้อยสองมังกลาแลเขานางกันในป้อยในเฮ็ดสางมืออันว่าหนังไหนจึงก็นั่นอำจังตอบเสคอเสกามแลอยู่อ้อมือนั่นคุณลงมีอมิ่งตีก้นอ่อนตั้งไหลเลยว่ามัดดินมัดมือมันเสียยาวเอาเปียดในลักสิ่งเหลไฮไลห้องไฮกัดเขียวกัดพันปุ่นตาว่าหนังในยาวปิกซ้ำเขาเจออันในคำตั้งอันห้องปังนั่นน้ำหนาเสโกเขาเจออันในคำตั้งอันเดึกเก็บเอานั่นเกนาออว่าหนังในอ้อเจ้าเยซูสืบลาดเลว่าหนังในอ้อมือนั่นก้นเกิงพาลิเซเขาออกกว่าตึงปังกันนั่งหือตักไหลเอาตั้งความถามเสียเจื้อเสียเปิงเลกางเอาความเจ้าเยซูนั่นปล่อยใจตะเปเขาอีตังตะเปเจ้าผ้าเฮลุดกำพองกว่าจูมันเจ้าเลเราถามว่าสราเจ้าเฮาขาหู้ลองอันเจ้าเฮาสีโตเลสั่งสอนปันเชียนตั้งตราพระเป็นเจ้าจืใจใจอำกาเจ้าเฮามีเสดจาเลอำทักลอยนาก้นก้วยอำกายังอำโกผู้เลเสก็เสก้นนั่นคาอ้อเปื้อไหนเลเจ้าเฮาถังเจ้าหนังหือคาลองอันท่ามขวัญตีคุณหัวค่ำเกษาในถูกเมียนตราอุปติเฮาคาอยู่ฮื้ออำถูกเมียนคาฮื้อว่าไหนลาดปันเฮาคาเสกามคาสราเจ้าเฮาคาหู้ลองอันเจ้าเฮาสีโตเลสั่งสอนปันเชียนตั้งตราพระเป็นเจ้าจืใจอำกาเจ้าเฮามีเสดจาเลอำทักลอยนาก้นก้วยอำกายังอำโกผู้เลเสก็เสก้นนั่นคาอ้อเปื้อไหนเลเจ้าเฮาถังเจ้าหนังหือคาลองอันท่ามขวัญตีคุณหัวค่ำเกษาในถูกเมียนตราอุปติเฮาคาอยู่ฮื้ออำถูกเมียนคาฮื้อว่าไหนลาดปันเฮาคาเสกามคาว่าหนังในอ้อเจ้าเยซูหันลองอันเขาจำอ้างอันให้อันเมึกนั่นเลขึ้นลาดเลว่าสู่อันเป็นก้นนาซื้อใจกดในเว้ยเฮ็ดสังแลสู่จำอ้างกังเอาความเก่าหนังหือเอาแคบเงินอันทำขวัญนั่นเนเกาลูว่าหนังในเลเขาก็เอาเงินแคบหนึ่งปันตีมันเจ้าอ้อเจ้าเยซูก็ถามเขาเลว่าอันไหนเป็นปุ่งหังผู้ไหลแต้มจือผู้ไหลไว้ว่าหนังในเลเขาก็ขึ้นเล่าลาดเลว่าเป็นปุ่งหังอีตังเป็นจือคุโนคัมเกษาอ้อว่าหนังในอ้อเจ้าเยซูก็ลาดเลว่าลีเย้าพอเป็นนายเจิงเอาของคุณโฮคัมเกษาปันขึ้นตีคุณโฮคัมเกษาตาเอาของพระเป็นเจ้าปันขึ้นตีพระเป็นเจ้าตาว่าหนังนายอ้อเมื่ออันเขาละยินความเจ้าเยซูลาดเจอหนังนั้นเจิงเขาอ้ามหน้าลงหลังเย้าจังผัดออกเสียมันเจ้ากว่าอ้อในวันนั้นจะตุเกเกิงอันอำยุมลองตั้งอันก้นตายลุกขึ้นรีบเจอนั่นมาจูตีเจ้าเยซูเลเราถามว่าชาเจ้าตราโมเสสอนไว้เลยว่าปอเสก็เสกนยังอำมีลูกมีลังเลตายกว่าเจิงน้องใจมันตักไหลสืบเอาเมไม้นั่นเฮาเจอคือปีไอมันสืบกว่าอำขาดว่าไหนมีไว้อเมื่อเหลียวกาตีเฮาขาไนมีเขาปีน้องเจ็ดก็ขาปีไอหลงเขาเอาเมเสียยาวซ้ำตายกว่าขายังมีลูกมีลังเลเมมันกึดไว้ปุ่นน้องใจมันเย้าเหมือนนางนานจ้าเจียมน้องใจก็ตำสองก็ตำสามก็หนึ่งเย้าก็หนึ่งสืบเอาแม่ยิ่งนั่นเสก
ยังมีลูกมีหลางแหลตายกว่าตั้ง7ก็พี่น้องที่สุดที่ก้อยแม่ยิงนั่นก็ตายกว่าเปิ้นไหนแลในวันคนไตลุกขึ้นลิบนานแม่ยิงก็นั่นตักไล่เปลี่ยนเมก็แล้วเขาพี่น้องตั้ง7ก็ไล่เอาแม่ยิงนั่นเย้าคาว่านังในเจ้าเยซูขึ้นลาดเลวาเปออันสูหูจำลีกอิดตังตันโคพระเป็นเจ้าเหลสูพิษเปิงเต้กอบเจอหนังหือเลวาจามเมื่ออันก้นไตลุกขึ้นดิบนั่นมีตั้งอันเอาโผเอาเมเขานั่นเป็นเหมือนเจอหนังตะมันกังเฮาพระเป็นเจ้าเปอไหนเหลลองตั้งอันก้นไตลุกขึ้นดิบนั่นสูยำพัดอันแมนความอันพระเป็นเจ้าปุงมิ่งไหวปันสูนั่นฮือมันเจ้าห่อไหวจามเขาเป็นพระอับราฮัมพระอิจากพระยาคุบอันว่านั่นใครว่าพระเป็นเจ้าเป็นพระเขาเจออันไตเย้านั่นใจเป็นพระเขาเจออันอสักลิบอยู่มันเจ้าว่าหนังนายเมื่ออันหมู่ก้นตั้งหลายและยินตราเจ้านั่นจึงเขาอ่อนกันหน้าลงหลังเมื่ออันก้นเกิงพาลิเซเขาและยินว่าเจ้าเยซูตอบก้นเกิงจตุเกเขาซ้ำโปให้ความเขาถัดเย็นกว่านั้นเขาจูดตุมกันมาจูตีมันเจ้าให้ไล่เอาตั้งความถามเสียเลกางเอาความมันเจ้าในเขานั่นสระหมอจำธรรมะก้หนึ่งเราถามเลว่าสลาเจ้าในตราตั้งหลงในปิงหยับตราอันไหลใหญ่เมียเสียปืนค่าว่านังไหนมันเจ้าขึ้นลาดเลว่าพระเป็นเจ้าเมื่อเถ่าราพระเจิงเมื่อตักไล่ป้าตั้งหูใจเมื่อเซ็งตั้งใจวิ่งหินเมื่อเซ็งตั้งกัดขันเมื่อเหลยันเมื่อตั้งเสียงตั้งลงเสเหลหักปิ้งหยับคอในเป็นอันใหญ่แม่เสเปิ้นแหลเป็นปิ้งยับอันตี1เปิงเลียวกันปิ้งยับอันตี2จ้ามก้นอันจับแสงกันตั้งมือนั่นเจิงมือตักไหลหักเหมือนเจอหนังตัวเจ้าเก่าจำปิ้งยับราโมเสอิตังจำอนาคติโปรแพทกามีตั้งเสียงตั้งหลงอิงตรา2เปิงในเสเลเตรียมไว้ว่านังในย้ำมืออันก้นเกิงพาลิเซเขายังตึกจู้จุมกันอยู่นั่นเจ้าเยซูถามเขาเลว่าชูทางเจ้าเครตเป็นเจ้าเจ้าหนังหือเป็นลูกผู้เหลาเมื่ออันว่าหนังในเจิงเขาขึ้นลาดเลว่าเป็นลูกดาวิดว่าหนังในมันเจ้าก็ลาดเลว่าป้อเป็นเจ้าหนังในเจิงเฮ็ดสังวิญญาณเจ้าตึกสวนตาเวทให้ห้องเจ้าเครตเลว่าเจ้าเก่าคาว่าหนังในเจ้าหนังหือความอันตาเวทว่าจ้ามเจ้าทาราพระลัตติเจ้าเก่าคาเลว่านั่งอยู่กะตีไผ่กว่าเก่าต่อฮอดเก่าเอารันสู่มือช้าไว้กะตีไตตินมือนันตาว่าหนังในเปออันว่าหนังในเลปอตาเวทยังห้องว่าเจ้าเก่าคาว่าในอยู่เจิงเจ้าเครตนั่นเป็นลูกตาเวทไลเจอหนังหือเมื่ออันเจ้าเยซูถามเจอหนังในเจิงผู้เหลาเสโกเสกวนขึ้นเหล่าลัดความเสโคไลจ้าเจียมมือวันนั่นแหละผู้ไหลเสโกเสกวนหัดเหล่าหัดถามความเสียเจอเสียเมียวตีมันเจ้าแทงเย้ามาเถอาคารหลง23มือนั่นเจ้าเยซูฮอลัดตีหมู่ก้นตั้งหลายอีตังตะเปเจ้าตั้งหลายเลว่าสาหมอจำธรรมะเขาอีตังก้นเกิงพาริเซตั้งหลายเป็นเขาเจออันไรอข้องอาราอันหมอกลัดเนตราโมสีเปอในเลสูตักไลถ่อมเอากาอันเขาสั่งสอนปันนั่นในเฮ็ดจอมกวยกา
เจอหนังอันเขาฮอนั่นเขายังอำเฮ็ดจอมแหนสูอย่าไปยิงจอมตั้งเฮ็ดเขาจังปกหอโคอันนักแหลตั้งใส่กระเนือโหมาเปิ้นอโตเขาจ้ามยังอำใครเอานิ้วมือจอยยองตั้งมาปันเสอีดตั้งอันเขาเฮ็ดเขาสั่งตั้งเสียงตั้งหมดเจิงเป็นอันใครให้เปิ้นหันกล้วยอตัวยรู้ทงนางอ่อนอันเขาห้ำดิกพระใส่ไว้แหลมัดจับหน้าผากเขาอิดตังโหแขนเขานั่นใหญ่หนาทานหือซอยเสือจำเสือเขานั่นก่อยาวหนาเขาจังจกใจถูกใจตีนางอันดีอันแม่เสเปิ้นกะไนปังปอยตีนางอันสูงเสเปิ้นกะไนจรอบฮอดราไหลแหลใครให้เปิ้นเฮ็ดรูเสแหลตักลัดต่อเขากะไนกังกัดแหลใครให้เปิ้นห้องเขาว่าสาเจ้าสู่เจอในจำเป็นปีน้องกันกุ้ยแหลอย่าไปคำตั้งอันเปิ้นห้องว่าสาเฮาสาสูมีป้าเหลียวกุ้ยเปิงเหลียวกันอย่าไปห้องเสโกเสโกนกันเนลินเมืองในว่าปอเฮาลองมันจำสูมีปอสู่เหลียวป้าเหลียวกันเนผุงกังเฮานั่นกุ้ยสูอย่าไปคำตั้งอันเปิ้นห้องว่าเจ้าเฮาเจ้าสูมีป้าเหลียวกุ้ยอันว่าเจ้าเคร็ดนั่นก็อันใหญ่เสเปิ้นกันไนสู่ในตักไหลเป็นก้นใจก้นสวยสู่ผู้ไหลเสอำว่าก็อันใครยุกยองตัวเจ้าเก่านั่นก็นั่นตักไหลขามตั้งอันชาตกตีแต้มก็อันเอาเจ้าเก่าชาแต้มจ้ำตักไหลขามตั้งอันยุกยองสามอจำธรรมะเขาอีตังกวนกึ่งพาริเซเขาเว้ยสู่ในเป็นก้นนาซื้อใจกดสู่มีอามังกลาก็เปิดสู่อึดไว้พักดูเมืองกังเฮาเจ้าซื้อนาไตตาก้นตั้งไหลเสเลโตสู่ยังอ่ำเขาที่เขาเจออันใครเขานั่นก็สู่เฮแขนไว้สามอจำธรรมะเขาอีตังกวนกึ่งพาริเซเขาเว้ยสู่ในเป็นก้นนาซื้อใจกดสู่มีอามังกลาก็เปิดสู่เฮ็ดเป้เฮ็ดแหน่งตีเมมุกเมไม่ตั้งไหลแหลหิมหงโจนเอาเขาสู่ยังเฮ็ดหังลัดความสุดต้องยาวหนาก็ปลองตั้งเจอในแหลสู่ตักเลยขามตั้งอันจีอย่างอันจำทำหนานั่นสามอจำธรรมะเขาอีตังกวนกึ่งพาริเซเขาเว้ยสู่ในเป็นก้นนาซื้อใจกดสูมีอามังกลาก็เปิดสู่จังเหล่คำวันคำเมืองกว่าเมืองไตเมืองเหนือให้ก้นก้อนหนึ่งใครมาเข้าภาษาสูมันก็เข้าเสียเย้าสู่เฮ็ดให้มันนั่นเป็นก้นเมืองอะไรหนาเสียสู่สองปุนลูกก่อนก้นตาหมอดอันเนตั้งเขาเว้ยสู่มีอามังกลาสู่ว่าป้อเสก็เสโกนดึงเก่าความเสร็จจากที่จ้องปิกมันเจ้าเจิงกะตีมันอำเตกวยกาป้อมันเอาคำในจ้องปิกมันเจ้าแหลดึงเก่าความเสร็จจากเจิงกะตีมันเตว่าหนังนายเย้ากวนตาหมอดอันเมือกตั้งไหลเขาเว้ยเครื่องเปิงอันไหลยิงแค้นเม็ดนาคำนั่นเม็ดฮืออำนานจ้องปิกมันเจ้าอันให้คำหมดจากนั่นเม็ดฮือแทงเปิงหนึ่งจ้ำสูว่าโปสูเสโกเสโกนดึงเก่าความเสร็จจ่าเจิงกะที่มันอำเตกวยกาโปมันเอาเครื่องตั้งหลูอันมีกระเนอเข่งตั้งหลูนั่นดึงเก่าความเสร็จจ่าเจิงกะที่มันเตว่าหนังนายเย้าคนตาหมอดเขาเว้ยเครื่องเปิงอันไหลยิงแค้นเม็ดนาเครื่องตั้งหลูนั่นเม็ดฮืออำนานเข่งตั้งหลูอันให้เครื่องตั้งหลูหมดจังนั่นเม็ดฮือเปิ้นนายจางก็อันตึงเก่าความเสร็จจ่าตีเข่งตั้งหลูนั่นเอาจ้าเจมเข่งตั้งหลูอีตังเครื่องตั้งหลูกามีนั่นตึงเก่าความเสร็จจ่าก็อันตึงเก่าความเสร็จจ่าตีจ้องปิกมันเจ้านั่นก็เอาจ้าเจมจ้องปิกมันเจ้าอีตังเจ้าอันเก่งวัดอยู่กันในจ้องปิกมันเจ้านั่น
ตึงเก่าความเสร็จจ่าอ้อเปิงเลียวกันก็อันตึงเก่าความเสร็จจ่าเมืองกังเฮานั่นก็นั่นเอาจ้าเจมปรังพาเป็นเจ้าอิดตังเจ้าอันนังกะเนอปลังนั่นตึงเก่าความเสร็จจ่าอ้อสามอจำธรรมะเขาอิดตังกวนกึ่งพาริเซอันเป็นก้นนาสุใจกดเขาเว้ยสูมีอามังกลาอ้อปิกซ้ำสูลูตันอิมคิมเม็ดจมูกจียา10 ปุนหนึ่งเสกอสูอำไว้อเยตราปิงยับเจออันอเยใหญ่อันเป็นตราตั้งอันซื้อต่อตั้งอันเอลูเปินอีตั้งอันไปเสร็จจ่าเจอในอลองตั้งเจอในสูตักไลกำจ้างแหลตั้งหลู่ตั้งตันเจอนั่นก่อตักอำไลลืมเป็ดหนังเก่าคนตาหมดอันเนตั้งเขาเว้ยสูเจ็ดแมงเล็ดออกเสกันในน้ำกินสูเสเลซ้ำอื่นกินกะลาอกสามอจำธรรมะเขาอิดตังกวนกึ่งพาริเซอันเป็นก้นนาซื้อใจกดเขาเว้ยสูมีอามังกลาก็เปิดล่างกอกตั้งป้านสูไผ่ตั้งนอกกล้วยเหลไผ่ตั้งในจ้ำมีเต็มไว้ตั้งอันหมักกินไม้กินแหลล้อผ้าป้นเลือกวนกึ่งพาริเซอันตาหมดเขาเว้ยล่างกอกตั้งปั้นสูไผ่ตั้งในอ่อนตั้งตาโปเฮ็ดเจอหนังนั้นจึงไผ่ตั้งนอกมันตักมดสายสามอจำธรรมะเขาอีตังกวนกึ่งพาริเซเขาเว้ยสูในเป็นก้นนาซื้อใจกดก็เปิดสูเหมือนเจอหนังคุมป่าเหียวอันตาฉุนเผิกไว้แหลไผ่ตั้งนอกมันด้วยหังดีไว้กวยกาไผ่ตั้งในมันเจิงเตรียมไว้ตั้งดุบก้นตายอีตั้งโตตายอันตูนาไว้นั่นเหมือนนางนั้นสู่เหมือนนางหังซื้อต่อไผ่ตั้งนอกกะตีไผ่นาเปินกวยกาไผ่ตั้งในสู่จ้ามเตรียมไว้ตั้งอันนาซื้อใจโกดอีตั้งกำตั้งจ้างอันอัมตราสามอจำธรรมะเขาอีตังก้นกึ่งพาริเซเขาเว้ยสูในเป็นก้นอันนาซื้อใจกดสูมีอามังกลาก็เปิดสูเมเฮ็ดเมกุมป่าเหียวโปรแพทตั้งไหลแหลหางคึงคมป่าเหียวก้นซื้อต่อเจอนั่นไว้เสียยาวลาดเดวาสังเฮาไหลอสักลีบในโจปันปูมวนเฮานั่นเจิงเฮาตักอำไหลเข้าป่าจอมเขาในตั้งอันเอาไตโปรแพทเจอในยาวว่าหนังในยาวบ่เป็นเจอหนังในเจิงสูฮับคำเอาลองตั้งอ่านสูเป็นเจอคือเขาเจออ่านเอาโปรแพทตั้งไหลไตนั่นเปื้อในแหลอันปูมวนสูเตจ้าเฮ็ดสั่งมานั่นสืบเฮ็ดให้ทุนเต็มตาก้นเมิกเจอหนังเจอเคองูให้เขาเว้ยอแปดตามอันตกนารายนั่นสูอังอันให้ป้นหลอดไหลเจิงหนังหือเปื้ออันมีหนังไหนแหลตัวรู้เกาตักปล่อยใจโปรแพทปิญญาสีสามอจำธรรมะตั้งไหลมาตีสูเสกในเขานั่นสูยังตักเอาไตกำพองตอกคอยกันเนอเสาไม้ว่ามือกำพองยังเอากำพองโป้แยนกันไหนจะรอพอตราเสเลกะจีกำพองนั่นสูตักนิกจักเงียนเสเลดึบพอเขาออกเสกะตีเว้งหนึ่งย่าเว้งหนึ่งเปื้อในเลอเปียตามอันเอาไตเขาเจออันซื้อต่อเลเลือดเขาไล่ตกกันเนอลินเมืองอันจ้าเจมเลือดอาเปล่าอันซื้อต่อนั่นต่อจึงฮอดเลือดจากครีลูกใจปารากีอันซื้อเอาไตในเกวงกลางห้องงดจางจ้องปิกมันเจ้าตั้งเข่งตั้งหลูนั่นตักฮอดเผียวกันเนอโฮสูเกาวาตีจือใจมันตีสูจ้ามอแปดตามเจอในตั้งเสียงตั้งหลงตักตกฮอดถึงกันเนอก้นโจกับปานในโอ้เยรูซาเล็มเว้งเยรูซาเล็มเว้ยเมื่อเอาโปรแพทไหลตายแหลเอาหมักหินปือเขาเจออันขำตั้งอันปล่อยใจมาตีเมื่อตั้งไหลนั่นเย้า
เจอนางอานไก่เมตอมเอาลูกมันง้อมไว้ใต้ปีกมันนั่นเกามีอโลใครเอามือเกาอมหอบก้มเมียวเมื่อตั้งหลายเผาไหลปอกยาวกวยกาเมื่อเถง8อ้อตัวรู้เฮิรนสูตักห้าม8ไว้แลเหงาโกนอ้อเกาวาตีสูจามจ้าเจมมือเหลียวกว่าต่อถึงฮอดคิงกาล่าอันสูตักลัดเลว่าให้พระเป็นเจ้าปันมังกลาตีเจ้าอันมาในนามาจือเสียงเจ้าถาราพระนั่นเสกามเลยว่าหนังในนั่นเจิงสูตักอำไลหันนาเกาว่าหนังนายอ้อมาเทอาคารหลง24เมื่ออันเจ้าเยซูออกเสกตีจองปิกมันเจ้าแหลกว่าอยู่นั่นเจิงตะเปเจ้าตั้งหลายมาจูตีมันเจ้าเสียแหลจี้เนมักหินตึกจองปิกมันเจ้าเจอนั่นอ้อมันเจ้าก็ฮอลัดตีเขาเลว่าใจเย้าสู่ต้วยหันเจอในเย้าอ่ำใจฮือเกาวาตีสู่จ้ามสร้างหมักหินในกำลืนตักขามตั้งอันกึ่งหญ้าปังลงต่อถึงฮอดหวยหนึ่งเตอำก่อกันเนอหวยหนึ่งนั่นเย้าว่าหนังนายอ้อยามมืออันเจ้าเยซูนั่งอยู่กันเนือร้อยสันลงนั่นตะเปเจ้าตั้งหลายมาหิมมันเจ้าตีอันมีหมู่เขากวยนั่นเสียเลเราถามเลว่าลองตั้งอันเจ้าฮอลัดเจอไนตักเป็นมาเมื่อไรคาลองตั้งอันเจ้าเฮาตักจ่อลงมาอีตั้งมือวันอันกำผ่านไนตักสุดเสียงนั่นเจิงเดมินนำมิกและขนาอันไรคาแค้นต่อรับในเฮาคาเสกำคาว่าหนังนายอ้อเจ้าเยซูขึ้นลาดเลว่าเฮ็ดสติตาอย่าไปให้เปิ้นไล่เป็ดแลนสูก้นนำนาตักป่อมาเสียเย้าหิมเอาจื้อเสียงเก่าเสเลลัดว่าเก่าในเป็นเจ้าเครดเย้าว่าหนังไหนเป็ดแลนก้นนำนาอ้อสูเตไลยินเสียงเขาอันตึกซึกตีจามอิดตังเสียงเขาตึกซึกตีไก่นั่นอ้อกวยกาอย่าไปไม่ใจลองตั้งเจอในตักไลเป็นมาอ้อในว่านั้นเสกออำไปเป็นตีสุดตีก้อยเมืองหนึ่งแหลเมืองหนึ่งตักตึกโตกันแหลกวนเมียวหนึ่งแหลเมียวหนึ่งตักคับตากันอ้อตั้งอันเข้ากาหมักแป้งตั้งอันเป็นกาล่าหาแหลงเมืองอิดตั้งอันอิงสันเจอในตักป่อเป็นตีอ้อลองตั้งกามีเจอในเป็นเหมือนเจอนางเมื่อก่อเจ้าเวทนาอันตักเกิดเล่งลุกนั่นอ้อทิ้งมือนั่นเปิ้นตักตีมัดเอาสู่เลเอาสู่อับกติตั้งอันจีอย่างปานตามอีตั้งให้ไล่เอาสู่ตายอ้อกวนเมียวตั้งเสียงตั้งหลงตักจังสู่กระเปินหนามาจือเสียงเก่านั่นอ้อทิ้งมือนั่นกวนนำนาใจตักลู่เลก็หนึ่งเลก็หนึ่งตักข้าจือไขเสียงกันเลจ้างกันอ้อกำนั่นมิกษาเพราะแพทนำนาตักป่อมาแหลเป็ดแลนก้นนำนาอ้อลองตั้งอันให้เมือกเตนำขึ้นมาแหลเม็ดตาตั้งหากตักเล็กเจเอมังกว่าอ้อผู้ไลเซอำว่าก็อันยิ่นคำมันถึงต่อถึงตีสุดนั่นก็นั่นตักไลตั้งอันเกชอดเอาอ้อเขาตราเสือเปียวลองเบิ่งเจ้าในตักไลห่อลัดจอดกำพากูตีกูแหลนปุนอันตักเป็นศักดิ์ศรีตีก้นเมียวตั้งเสียงตั้งมวดเย้าจางตักเป็นตีสุดตีกวายอ้อสู่ตักไลหันลองตั้งอัญญาลูอันลีหังลีโกนาเพราะแพทตันเยล่าห่อลัดไว้นั่นอ้อลองตั้งอันลีหังนั่นตักจุกอยู่กตีฐานาอันมดจางอ้อให้ก็พัดอันแมนตราในนั่นหู้ถ่อมตาเมื่ออันหันเจอหนังนั้นเจิงเขาเจออันอยู่ในเมืองยุตาตักไลเลียนไปขึ้นกว่ากตีเนือลอยปุ้นอ้อก้นก็อันมีอยู่กันเนือหลังคาเฮินมันนั่นตักอ่ำตันลงกว่ากันในเฮินแหลเอาโคมันก
ก้นก็อันมีอยู่กะตีตรงนาตักอ่ำไลต้านเมื่อเอาโคนุงมานวันเมื่อนั่นเมยิงอันป้าปฏิสันเทไหลอีกตามเมยิงอันมีลูกอ่อนแหลงอันยังกินนมอยู่ไหลตักหยับใจเก้นใจหนาอ้อลองนางหือวันอันสู่ไลไปนั่นตักอ่ำเป็นขิงเฮ่ออ่ำนานอ่ำไลเป็นวันกำสินเจิงสุดตองตากอบลองนางหือเลวาจ้ามเทอุปัดอันหยับเจอนางนานอันอ่ำไปต้อนเป็นเสปอกเจมือกำพาจ้าเตนั่นหันต่อมือเหลียวในแหลกำลื่นก่อตักอ่ำเป็นแทงนั่นยาวในว่านั้นเสกอพระเป็นเจ้าเฮ็ดให้มือวันเจอนั่นปอดอยู่อ้อป้ออ่ำนั้นเจิงเจอเคอกวนเตอ่ำลอดไล่เสกอเสโกนลองมั่นจามช็อกด้วยเขาเจออันไล่ขามตั้งลึกเก็บไว้เย้าเจอนั่นแหลพระเป็นเจ้าให้ขิงกาล่านั่นปอดอ้อเปื้อในแหลป้อเสกอเสโกนลัดติสูเลวาตัวลูเจ้าเคร็ดมีกะตีนายอ้อมีกะตีนานอ้อว่านังนายเจิงสูยาเปยุมลองมันจามก้นอันเฮ็ดหังเจ้าเคร็ดอิดตังมิกษาโปรแพทตักปอมานำนาแลเขาตักเฮ็ดนมีลักษณะอันหลักอันไลอันดีอ้ำไหลให้ไลเฮ็ดตั้งอันเป็ดแดนอันใหญ่นาแลสังเป็นไลเจิงก้นเจออันขำตั้งลึกเก็บไว้เย้าเจอนั่นก่อยังตีเป็ดแดนปาลูก่อนอ้อลองตั้งเจอนายเกาสั่งลัดไว้ตีสู่เจมืออ่อนตั้งนั่นเย้ามาต้องไว้ตาเปื้อนายแหลปอกเขาลัดเลว่าตัวลูเจ้านั่นมีนายเถินปุ้นอ้อว่าหนังนายเจิงอย่าเปกว่าจูอำนั้นเขาตักว่าตัวลูเจ้านั่นติดแมบไว้ในลูกตั้งในปุ้นอ้อว่าหนังในก่ออย่าเปยุมกอบลองหนังฮือเลวาจ้ามเมื่ออันเจ้าลูกก้นมานั่นเจิงตักเหมือนเจอนางผ้าแมบมับตั้งวันออกแรงฮอดถึงตั้งวันตกแหลจอดนาผ้ากังเฮากว่านั่นอ้อตีอันมีตัวตายนั่นลังตาตั้งไหลตักจู้ตุ่มอ้อไว้หลังคิงกาล่าอันตุกข้าขันใจเจอนั่นกำเหนียวกลางวันตักลับสิ่งเดินตักอ่ำแรงเราตั้งไหลตักหงตกเสกเนือกลางเฮาแหลตันโคกลางเฮาตั้งไหลตักสานคว้านไหวอ้อมือนั่นน้ำมิกลักษณะตั้งอันเจ้าลูกโกนพอดมานั่นตักโปออกกะทีผ้ากลางเฮาเสเลก้นล้อกี่ตั้งเสียงตั้งหลงตักได้ตกอกห้องไฮแหลหันเจ้าลูกโกนป้าตั้งหมุนพุ่งตันโคอนุผอมันเจ้าแหลขี่หมอกกุมกลางเฮาลงมาออเสียงเนคราตักหนหม้อหน้าลงลางแหลมันเจ้าตักปล่อยใจตะมานมันเจ้าตั้งหลายลงมาสีเจง8นากำพาเสยาวจู้ซิมห้องเอาก้นเจออันไลคามตั้งอันลึกเก็บไว้ยาวเจออันมีอยู่จ้าเจมกำพาเจงหนึ่งต่อฮอดกว่าแท่งกำพาเจงหนึ่งนั่นอ้อเอาต้นหมักเลยเฮ็ดบ่งแตกเสแหลสอนเอาต้าเมื่ออันกิ่งมันขามันหงแหลปุ่งเพอปุ่งไม้เขียวลีหนุ่มลีนั่นเจิงสู่หู้ลองอ่านขิงไม้จำตักฮอดมานั่นยาวเหมือนนางนั้นเมื่ออันสู่ไลหันลองตั้งเสียงตั้งหลงเจอในนั่นเจิงผู้ลองเจ้าลูกโกนฮอดจำมากะดีหิมพักตูนั่นตาเกาว่าตีจือใจมันจามลองตั้งเสียงตั้งหลงเจอในตักเป็นมาเจโจอันคือกวนเมียวในอำไปสุดไปหายนั่นอ้อผ้ากลางเฮาตั้งนินเมืองในตักไว้หายกว่าอ้อความเก่าเจอในเจิงตักอำหงอำหายลาผู้ไหลอำหูคิงนาลีวานอ่านตักเป็นมานั่นตะมันกลางเฮาตั้งไหลกออำหูเจ้าลูกกวนกอต่อยังอำหูมีปอเจ้าเก่าสู่เลียวป้าเลียวกล้วยหูอ้อตั้งอันเจ้าลูกกวนมานั่น
ตักเป็นเจ้าหนังอันเป็นนายโจปาโนอานั่นออโจวานอานน้ำชมเมืองอำไปเป็นน่านคนตั้งหลายกินเปียวอยู่เอาโพเอาเมอยู่ต่อจึงฮอดวันอันโนอาเข้าเฮอสังพอนั่นแหลยังมีสติกาสางต่อถึงน้ำชมเมืองมาเอาเขาลองกว่า8เสียงหมดอเหมือนนางนั้นตักเป็นในตั้งอันเจ้าลูกกวนมานั่นพองยามนั่นกวน2ก้อตักไถหน้าโฮมกันอยู่แหลก้อหนึ่งตักไล่ขามตั้งอันซิมเอากว่าเสียยาวก้อหนึ่งตักกึดจันไหวเมยิง2ก้ออันรวยเข้าโฮมรวยกันอยู่นั่นก้อหนึ่งตักไล่ขามตั้งอันซิมเอากว่าเสียยาวก้อหนึ่งตักกึดไหวเปอไหนแลก็เปออันสูหูคิงนารีวันอันเจ้าพระสุตักฮอดมานั่นแหละไว้สติไปอยู่ตาพอเจ้าเฮินหูคิงอันผู้ลักตักมาลักเจิงมันตักลับนอนแหลไปอยู่ให้ไลย่าไลมุงเฮินมันว่าไหนสู่หูอยู่กอบเจ้าหนังไหนแหลก็เปออันเจ้าลูกโกนตักฮอดมาในคิงนารีวันอันทางถึมนั่นให้สูตานไว้ตาลูกจางอันมีเสจจาแลมีสมาสตินั่นเป็นก็เจอหนังหือมันนั่นเป็นก็อันโปเล่งมันยกตั้งให้อุปเปิงก็เนือก้นเฮินก้นเยตั้งหลายแหลจังเพแมงปันตั้งกินจอมขิงมันนั่นเมื่ออันโปเล่งมันขึ้นมาแหลทบหันมันเฮ็ดไว้เจ้าหนังในนั่นมันมีตั้งอันจมเสือเกาวาตีสู่จามโปเล่งมันตักยกต่างมันไว้ให้ไล่ด้วยทิ้งเนืออุกจากามีเวกาปอมันเป็นลูกจังอันเมิกเจิงมันจังทางในใจเลว่าโปเล่งเก่าตักนั้นมาว่าไหนแลเย็นทุบลูกจังหนังกันอยู่กินโฮมกันตั้งกวนเมาเหล่าเมากามตั้งหลายอยู่เจิงโปเล่งมันตักฮอดมาในคิงนารีวันอันมันหูแหลทางถึงนั่นเสียยาวแตบมันเฮ็ดเป็นปิดเป็นปอดแหลเอามันขังไว้ด้วยกันตั้งกวนอันนาซื้อใจกดเขาที่นั่นเจิงตักไล่ข้างขี่ข้างพันแหลไล่กัดเขียวกัดพันนั่นมาเทอาคารหลวง25คิงนารีวันนั้นเมืองกังเฮาเจ้าตักเป็นเหมือนเจ้านางลูกยิง20ก็อันยิบเอากอกไผ่เสเลกว่า5โหตั้งลูกเคยใหม่นั่นในเขานั่นหาก็เป็นก้นเงือมีปิญญาแลหาก็จามมีปิญญาสติเขาเจออันเงือนั่นยิบป้าเอากอกไผ่กวยแหลป้าน้ำมันเขาเจออันมีปิญญาสติจามเอาน้ำมันใส่เตาเต็มป้าจอมไว้ปุ่นกอกไผ่เขาเมื่ออันลูกคุยใหม่นั่นมานั่นเจิงเขาตั้งเสงเงานอนเดลับกว่านายขิงเต็งขึ้นเสียงห้องแสนเลว่าลูกคุยใหม่มาเย้าออกกว่าตอนหับมันตาเฮาว่าหนังไหนแลลูกยิง20ก็นั่นก็ตื่นมาแหลไตกอกไผ่เขาเมื่อนั่นเขาเจออันเงือนั่นย้อนกะดีเขาเจออันมีปิญญาสตินั่นเลว่ากอกไผ่เฮาน้ำมันแหงยาวเอาน้ำมันแม่งปันตีเฮาอีก1ลูว่าหนังไหนเขาเจออันมีปิญญาสติเจอนั่นขึ้นลัดเลว่าแม่งปันไลกวยน้ำมันเฮาโปกุมไลปุนสูเลปุนเฮากวยกว่าซื้อเอากะตีอันเปิ้นไขนั่นปุนสูเจิงยิงแค้นเตลีว่าหนังไหนเขาเจออันเงือนั่นก็ออกกว่าซื้อน้ำมันในมือเขายังกว่าอยู่นั่นลูกขวยใหม่ฮอดมามือนั่นลูกยิง25ก็อันตันไว้เย้านั่นไล่เข้ากว่าในป้อย2มังกลาเย้าพักดูก็อึดฮับกว่าเย้าเดินนั่น
ลูกยิงสาวอันคิดไว้เจอนั่นมาแหลเล่าลัดว่าเจ้าเฮาผุยพักดูปันเฮาคาเสกามคามืออันว่าหนังไหนเจิงลูกขวยใหม่นั่นขึ้นลัดเดว่าเกาว่าตีจือใจมั่นจ้ำเกาอำหูจักสูว่าหนังไหนยาวว่าหนังไหนอ้อเจ้าเยซูสืบลาดเลว่ากอบนายแลเปออันสูอำหูคิงนารีวันมันแลป้าตั้งสติแลไปทาอยู่ต้าคิงนารีวันนั้นเมืองกังเฮาเจ้าตักเป็นเหมือนเจ้าหนังกวนก้อนหนึ่งตักออกตั้งกว่าต่างวันต่างเมืองว่าไหนห้องเอาคากวนใจมันตั้งไหลมาเสียแหลอับปันอกจากเงินคำมันไว้นั่นอจอมนางอ่านเขามีปิญญาหังไผหังมันนั่นมันอับปันไว้ตีก้อนหนึ่งเงิน5 ตะลันตานตีก้อนหนึ่ง2 ตะลันตานแทงตีก้อนหนึ่งนั่นจ้ำ1 ตะลันตานเย้าจางมันออกตั้งกว่าเสียคาโกอันไลหับเอา5 ตะลันตานนั่นกว่ากำเหนียวเหลเฮ็ดก้าเฮ็ดไข่เสียเย้าไลน้ำเม็ดมาเงินหาแคบแทงเหมือนนางนั้นคาโกอันไลหับเอาเงิน2 ตะลันตานนั่นก็ไลน้ำเม็ดมา2 แคบแทงนางเก่ากวยกาคาโกอันไลหับเอา1 ตะลันตานนั่นจ้ำออกกว่าเสียเย้าเอาเงินเจ้ามันนั่นพังไว้กันในลินเสคิงกาล่าหึงเย้าจางเจ้าเขาปอกขึ้นฮอดมาแหลตอกจะลังเงินเขาคาโกอันไลหับเอา5 ตะลันตานนั่นเข้าจูเสแหลอับปันน้ำเม็ดหาแคบแทงแหลเล่าลัดว่าเจ้าเฮาอับปันเก่าคาเงิน5 ตะลันตานตีคาตัวยลูเก่าคาไหลน้ำเม็ดมาแทงหาแคบตีคาว่าหนังในเจ้ามันขึ้นลัดเลว่าดีเย้าข้าอันดีแลมีเสร็จจาในเว้ยเมื่อเฮ็ดเสร็จจากกันเนือตั้งอันเล็กอันน้อยในยาวเก่าตักโยกต่างให้เมื่อไหลอุบทิ้งกันเนืออันใหญ่อันลงมาตาเขาแหลจอนจมจอนเสื้อเลยกันตั้งเก่าตาว่าหนังในมือนั่นข้าอันไลหับเอาเงิน2 ตะลันตานนั่นก็เข้าจูเสเลเล่าลัดว่าเจ้าเฮาอับปันเก่าคาเงิน2 ตะลันตานตีคาตัวยคาลูเก่าคาไลน้ำเม็ดมา2 แคบคายาวว่าหนังในเจ้ามันก็ลัดเลยว่าดีเย้าข้าอันดีแลมีเสร็จจาในเว้ยเมื่อเฮ็ดเสร็จจากกันเนือตั้งอันเล็กอันน้อยในยาวเก่าตักยกตังให้เมื่ออุบทิ้งกันเนืออันใหญ่อันลงมาตาเขาแหลจอนจมจอนเสื้อเลยกันตั้งเก่าตาว่าหนังในมือนั่นข้าอันในหับเอาเงิน1 ตะลันตานนั่นก็เข้าจูเสเลเล่าลัดว่าเจ้าเฮาเก่าข้าหู้ลองอ่านเจ้าเฮาเฮ็ดหยาบเฮ็ดเย็นแหลจังปัดเอาตีอันเจ้าเฮาอำผูกอำซอมจังจู้ซิมเอาตีอันเจ้าเฮาอำวันอำปืนนั่นคาเปออันเก่าคากูแหลเก่าคาเอาเงินนั่นพังไว้กันในลินตัวยลูอันในเป็นเงินเจ้าเฮานั่นคาว่าหนังในเย้าจางเจ้ามันนั่นก็ขึ้นลัดเลว่าข้าอันเมึกเลขั้นเอินในเว้ยเมื่อว่าเมื่อหู้ลองอ่านเกาจังปัดเอาตีอันเกาอำผูกอำซอมจังจู้ซิมเอาตีอันเกาอำวานอำปืนว่าในยาวปอว่าในเจิงเมื่อลีเอาเงินเกาในกว่าใส่กันในป่านไหวแหลเกายังเตไลขึ้นอรังมันตั้งขี่มันลูกก่อนเปอในแหลนุกเอาแคบคำนั่นกะตีมันเสแหลอับปันตีก็อ่านมีเงิน10 ตะลันตานนั่นตากอบลองตั้งในแหลที่กูก็อันจังมีนั่นตักปันแทงแหลมันตักมีปอเลินปอเหลือก
กวยกาตีก็อันอำจังมีกาสังนั่นจามปิกซ้ำมันมีอิดอ่อนหนึ่งเสกอยังเตนุกเอาตั้งเสียงตั้งหมดดูก่อนเอาคาอันอำไลลองในกว่าทิมออกแปดกะตีอันรับสิ่งปุ้นตาตีนานให้มันไลห้องกัดเขียวกัดพันอยู่ตาว่าหนังนายมืออ่านเจ้าลูกโกนป้าตั้งมุนพุ่งอนุพอแลมาเลยกันตั้งตะมันกังเฮาตั้งหลายนั่นเจิงมันเจ้าตักนางกันเนอราชาปลังมันเจ้าอันมีมุนพุ่งนั่นเสแลกวนเมียวกูเจอกูเคอตั้งเสียงตั้งหลงตักไลจู้ตุ่มกันกะตีไผ่นามันเจ้ามือนั่นมันเจ้าตักให้เขาเจอนั่นผัดเพกันเป็นสองหมู่เฮ็ดเจอหนังก้นเล่งโซเลิกเพเอาโซตั้งหลายออกเสกในผุงเป้นั่นแหลตักเอาเขาเจออันซื้อต่อนั่นไว้ไผ่ขวามือเจ้าเสียยาวเอาต่างก็ต่างก้นเจอนั่นไว้ไผ่ใส่มือเจ้ามือนั่นคุณหอคำนั่นตักลัดตีเขาเจออันมีอยู่ไผ่ขวามือเจ้านั่นเลวาสู่เจออันไล่ขามเอาตั้งดีมังกราตีปอเจ้าเก่าในเว้ยมาแหลเขาจำจ้าอมวยเมืองเจ้าอันเมแฮนไว้ปุนสูเจมือเตจ้าผ่านสร้างเฮ็ดเป็นกำผ่าลินเมืองในนั่นตามืออ่านเกาต้องไม่นั่นสู่เล่งดูเกาเกาอยากน้ำก่อสู่ปันน้ำกินตีเกามืออ่านเกาเป็นแขกนั่นสู่ตอนฮับเอาเกากันในเฮินสู่มืออ่านเกาอยู่โตผวยนั่นสู่นุ่งไม้ปันเกาเป็นไข่อ่ำอยู่ลีกอสู่ลุ่มลาหลูต้วยเกาแหลมืออ่านเกาตกทองนั่นสู่มาใจเกามืออันว่าหนังในเจิงก้นสื่อต่อเจอนั่นขึ้นลัดเลว่าเจ้าเฮาคาทบหันเจ้าเฮาต้องไม่แหลไล่เล่งไล่หลูปันมือไหลคาเจ้าเฮาอยากน้ำแหลไล่ปันน้ำกินมือไหลคาเฮาคาทบหันเจ้าเฮาเป็นแขกแหลไล่ตอนฮับเอากันในเฮือนเฮาคามือไหลคาเจ้าเฮาอยู่โตปุยแหลไล่เอาโคนุ่งไม้ปันเจ้าเฮามือไหลคาเฮาคาไล่ทบหันเจ้าเฮาเป็นไข่อ่ำอยู่ลีไหลอยู่ในทองไหลแหลไล่ลุ่มลาหลูต้วยเจ้าเฮามือไหลคาถามว่าหนังในมือนั่นคนหงคำก่อตักขึ้นลัดเดว่าเกาว่าตีจือใจมันตีสู่จ้ามมือไหลเสอำว่าตั้งอันสู่เฮ็ดกะตีเสโกเสโกนอันเล็กเสเปินกะไนปีน้องเก่าตั้งหลายนั่นเป็นอันสู่ไลเฮ็ดปันกะตีเก่าเย้าว่าหนังในมือนั่นมันเจ้าตักลัดตีเขาเจออันมีไผ่ใส่มือเจ้าเจอนั่นเลว่าสู่เจออันพระเป็นเจ้าไลกินหลาในเว้ยออกเสกะตีเก่าในกว่าแลเขากะไนไพ่งะไรเท่าราอันเมไว้ปุญจาตันมานาดอีตังตะมันมันตั้งไหลนั่นตาสู่ในมืออันเก่าต้องไม้นั่นอำเฮ็ดเล่งเฮ็ดหลูเก่าอยากน้ำก่ออำปันน้ำกินตีเก่าเป็นแขกก่ออำตอนฮับเอาเก่ากันในเฮินสูเก่าอยู่โตปุยก่ออำปันโคนุงโคไม้ตีเก่ามืออ่านเก่าเป็นไข่เป็นเนาไหลเก่าอยู่ในท้องไหลนั่นก่อสู่อำลุ่มลาอำลูอำต้วยเก่ามืออันว่าหนังในเจิงเขานั่นก่อตักขึ้นเหล่าลัดเลว่าเจ้าเฮาคาต้อนหันเจ้าเฮาต้องมาอยากน้ำไหลเป็นแขกไหลอยู่โตป่วยไหลเป็นไข้เป็นเนาอำอยู่ลีไหลมีในท้องไหลนั่นมือไหลแหลอำไลเฮ็ดวัดอ่านลุ่มลาเจ้าเฮานั่นคาว่าหนังในคนหอกข้ามก่อตักขึ้นลัดเลว่าเกาว่าตีจือใจมันตีสู่จ้ามในตั้งอันสู่อำเฮ็ดตีก็อันเล็กน้อยเสเปินก็ในเขานั่นเจิงสู่อำไลเฮ็ดตีเก่าเย้าว่าหนังในเปอในเลเขานั่น
ตักไลกว่าแลคำตามอเปดอันอำสุดอำเสียงปุ้นเสียเย้าเขาชื่ออันซื้อต่อตั้งหลายจ้ามตักไลกว่ากะตีอานอาศักดิบเถาราปุ้นอว่าหนังไหนเจ้าเยซูฮอลาดอมาเทอาคารหลง26เมื่ออันเจ้าเยซูสอนปันลองตั้งสิ่งตั้งหลงเจอในเย้าเจิงลาดตีตะเปเจ้าเจอนั่นเนว่าจอมหนังอันสูหูอยู่นั่นเอาในกว่า2 วันตักเป็นป้อยปัสขามือนั่นเจ้าลูกโกนตักไล่คำตั้งอันอับให้ไล่ตอกไว้กันเนือเสาไม่ว่ามือว่าหนังในพองย้ำนั่นยิกโปโลเฮกหลงเขาอีตังก้นอันเป็นเกเป็นหูก้นมิวจูเขาอ่อนกันจูดตุมกันในหอเฮินกายผ้าอันเป็นโหนายิกโปโลเฮกเขานั่นแหลตึงปังกันให้ไล่เฮ็ดตั้งปลีเยที่เอาเจ้าเยซูเสียแหลเอาตายเขาตั้งเสียงพร้อมกันแหลว่าโกคนตั้งไหลตักต้องตักตื่นแหลในวันปล่อยปัสกาในเจิงอย่าเป็นเน็ดเฮ็ดลูกก่อนว่าหนังในในวันอันเจ้าเยซูยังมีอยู่ที่วันเปทานีในเฮินชิมอนอันยำเป็นตุดนั่นอยู่เจิงเมยิงโก้หนึ่งเอาเตาหินขาวอันเตรียมไว้ตั้งน้ำมันหอมอันกาใหญ่หนานั่นเตาหนึ่งมาเสียเย้าซ้อนโหลดถอกใส่ที่เนื้อหูมันเจ้าย้ำมืออันมันเจ้ายังตึกกินตั้งกินอยู่นั่นตะเปเจ้าเจอนั่นหันแหลให้จ้าหน้าลงหลังแหลลาดว่าเฮ็ดสังแลให้ซุ่มเป็ดน้ำมันหอมหลายๆจึงหนังหือน้ำมันหอมในถูกลีขายเอากาคันมันอันใหญ่หนานั่นเสียเอาเงินนั่นจากก้าปานดีก้นอยากก้นผันตั้งหลายว่าหนังในเจ้าเยซูผู้ลองตั้งอันเขาลัดจากกันนั่นแหละลัดตีเขาเลว่าสุยาเจตนาเมยิ่งในเฮ็ดสังลองตั้งอันมันเฮ็ดกว่าในเป็นอันหั่งดีหั่งงามปุนเก่ากวนอยากกวนผันมีอยู่รวยกันตั้งสูตาเสเก่าจ้ำตักอยู่รวยกันตั้งสูตาเสอำใจลองอันมันถอกน้ำมันหอมใส่กันเนือตัวเก่าในเป็นตั้งอันเมแฮนปุนอันตักสร้างจู่ตัวเก่านั่นยาวเก่าว่าที่จือใจมันจ้ำกะทีอันฮอลัดเข่าตราเสือเปียวกันเนือกำพากุฏิกูแลนนั่นลองตั้งอันมันเฮ็ดเย้าในตักไลอุบไลลาดในตั้งอันคุกใจไลใครใจทบมันว่าหนังในมือนั่นในตะเปเจ้า12ก้อนนั่นก้อนหนึ่งอันไลจือยูดาอิสกะเรอุดนั่นกว่าจูยิกโปโลเฮกหลงเขาเสเลลาดว่าโปเก่าคาเอาเจ้าเยซูใครปันในมือสู่เจ้าเจิงตักปันเก่าคากะหือคาว่าหนังในเสียเย้าเขาโกนับอันเงิน30แคบเสียเย้าปันมันเสียเตเอาวันนั่นเลยมันหาอักขว้างอันสั่งถูกให้ไลเอามันเจ้าอาบวันตีหนึ่งนายป่วยกินข้าวมุนอันอำปาเจือเปียงนั่นตะเปเจ้าตั้งหลายมาจูตีเจ้าเยซูเสียเลเราถามว่าเจ้าเฮาใครให้เฮาค่ะแม่เห็นปุนอันเจ้าเฮาได้กินปล่อยปัสสขากะดีหลายค่ะมืออันว่าหนังในเจิงมันเจ้าขึ้นลาดเลว่าสู้กว่าจูกะตีเฮินก้อนหนึ่งกันในเวงเสียเลลาดตีมันเลว่าสาเจ้าสั่งลาดเลว่าคิงนารีเกาฮอดมาเย้าเกาอิดตั้งตะเปเกาตั้งไหลเตคำป้อยปัสขา กันในเฮือนมือว่าหนังไหนต้าว่าหนังไหนตะเปเจ้าเจอนั่นก็กาอันเจ้าเยซูสั่งลาดนั่นเมเฮียนปอยปัสขาไว้เมื่ออันฮอดถึงขิงโหคำเจิงเจ้าเยซูนั่งกินปอยปัสขาเลยกันตั้งตะเปเจ้า12ปานั่นยามมืออันเขายังตึกกินอยู่นั่น
มันเจ้าลัดตีเขาเลยว่าเกาว่าตีสู่จ้ามในสู่ในก้อนหนึ่งตักเอาเกาอาบอ้อว่าหนังในอ้อเขาเจอนั่นตกใจหนาเลก้อหนึ่งเยี่ยวก้อหนึ่งอ่อนกันเราถามเลยว่าเจ้าเฮาเป็นเกาคาคาฮือว่าหนังในอ้อเจ้าเยซูก็ลาดเลว่าก้อนเอาขมุนจุ่มในหวานห่มรวยกันตั้งเก่านั่นตักเอาเก่าอาบอ้อเจ้าลูกโกนตักไล่ขำตายเจ้านางอันเตรียมไว้กันในจำลิกนั่นอ้อในวานั้นเสก้อนเอาเจ้าลูกโกนไขนั่นมันมีอ้ามังกลาเย้าอ้อปอมันอำเกิดเล่งมาเจิงยิงแค้นตักดีอ้อว่าหนังในอ้อยูดาอิสกเรอุดก็อันตักเอามันเจ้าขายนั่นก็ปึดปากเล่าถามเลยว่าสราเจ้าเฮาคาใครว่าเป็นเกาคาฮือว่าหนังในเลมันเจ้าโกว่าแม่นหนังอันมือลัดในเย้าว่าหนังในอ้อในมืออันเขายังตึกกินอยู่นั่นเจิงเจ้าเยซูเอาเขามุนเลสุดตองยองโยเจจูเจ้าเย้าจางวิทเขามุนเสียเย้าเมียงปันตีตะเปเจ้าตั้งหลายเลลาดว่าเขามุนในเป็นตัวเก่าอ้ออ่อนกันเอาแลกินต้าว่าหนังในอ้อไว้สีนั่นมันเจ้ายิบเอากอกเลยองโยเจจูเจ้าเย้าจางปันตีเขาเลว่าสู่กูก็กูโกนอ่อนกันกินต้ากอกในจามเป็นเลือดเก่าอันจับแสงกันตั้งปฏิญินกะที่พระเป็นเจ้าอันมาเลือดเก่าอันซ้อนหล่อให้ไล่ปล่อยลอดอแปดกวนนำนาอ้อเกาว่าตีสู่จามเกาตักอ่ำกินน้ำหมักจะปิดในแทงต่อจึงฮอดวันอันเกาไล่กินน้ำหมักจะปิดอันใหม่ด้วยการตั้งสู่ในเมืองโปเจ้าเก่าปุ่นอ้อว่าหนังในอ้อลื่นนั่นเขาเฮ็ดความธรรมาเสียเย้าออกกว่าจูกะตีลอยสันหลุนปุ่นเสียอ้อมือนั่นเจ้าเยซูลาตีเขาเลว่าในคืนในกำเหลียวสู่กูก็ตักไปแปดเก่าอันตักแมนจอมหนังเต็มไว้กันในจำลิกไว้ว่าเก่าตักเอาไตก้นลิงโซเลโซกันในพุงตักผัดเพกันอ้อมีมาหนังในนั่นอ้อในวานันเสกเมื่ออันเก่าลูกเสกตั้งไตขึ้นรีบเพียวนั่นเก่าตักว่ากะดีอึงกาลีเล่ปุ่นอ่อนตั้งสู่อ้อว่าหนังในอ้อเปตรูปึดปากลาตีเจ้าเยซูเลว่าบิ๊กซัมเขาเจอในกูก็ตักไปเปียเจ้าเฮาเสียก็เกาคาตักอ่ำไปเปียเจ้าเฮาลาคาว่าหนังในอ้อมือนั่นเจ้าเยซูลาตีเปตรูเลว่าเกาลาตีมือจามในขึ้นในโจอันไก่อ่ำไปขันนั่นเจิงมือตักว่ามืออ่ำหูจักเก่าทนถึง3 ปอกอ้อว่าหนังในอ้อเปตรูขึ้นลาดเลว่าบิ๊กซัมเกาคาตักไล่ตายเลยเจ้าเฮาเสียก่อเกาคาตักอำว่าจึงหนังนั้นเสียปอกคาว่าหนังในอ้อตะเปเจ้าตังโกเจอนั่นก่ออ่อนกันลาดเหมือนกันอ้อเจ้าเยซูอีตั้งตะเปเจ้าเจอนั่นฮอดถึงกว่ากะตีอันห้องเฮกว่ากีซาเสมนีนั่นเย้าจางลาตีเขาเลว่าโจอันเก่ากว่าสุดร้องกะตีปุ่นอยู่นั่นเจิงสู่อ่อนกันนังไปทากะตีในต้าว่าหนังในเสียเย้าห้องเอาเปตรูตั้งลูกใจจีปีเต2 ก้อนนั่นป้าลวยมันเจ้ากว่าอ้อมือนั่นตั้งอันไว้ใจขี้ใจเลยับใจเกี้ยนใจหนานั่นตกหอดกระเหนือมันเจ้าหน้าลงหลังเลลาตีเขาเลว่าใจเก่าในทุกข้าหน้าลงหลังท่านพ่อจำตักตายอ้ออยู่กะตีในแหลไปชาอยู่รวยกันตั้งเก่าต้าว่าหนังในอ้อมันเจ้าขึ้นกว่าปนาเทียงอิน1 เสียเย้าคุบมูบเลสุดตองว่าโอ้พ่อเจ้าเก่าติคา
ปอเป็นไรเจิงแค้นต่อให้กอกในเปิงเสเกาคาเสกามติคาในว่านันเสกออย่าให้เป็นอโลเกาคาให้เป็นอโลเจ้าเฮาเสกามติคาว่าหนังนายอ้อมันเจ้าคืนมาติตะเปเจ้าสามก้นนั่นแหละทบหันเขานอนรับอยู่เสียเย้าลาตีปีตรูเลว่าสู่สามก้นในตาเตไปทาลวยเก่าขิงโจหนึ่งมองกวยนั่นก่ออำตัดหนึ่งไลฮือลองนางหือตักอำไลลองกว่ากะไนตั้งอันจำตัวยาเก่าแหงหนานั่นเจิงสุดต้องเหลไปทาอยู่ต้าใจวิ่งยินแห้งเจตนาเสกอเนื้อเลือดก้นแห้งเล็กหนาอว่าหนังนายอ้อมันเจ้าซ้ำกว่าเทียงกำหนึ่งเหลสุดต้องเหลว่าโอ้ปอเจ้าเก่าคาปอกอกในอำเวเปิงเสเก่าคาไลเจิงเก่าคาเตไลกินกอกในแหลแค้นต่อให้เป็นจอมอโลเจ้าเฮามีนั่นเสกามติคาว่าหนังไหนสุดต้องเย้าจางขึ้นมาจูตีเขาแทงแหลทบหันเขานอนรับอยู่ทำโปอำมุนตาไหลนั่นอ้อมันเจ้าจางเป็ดเขาไหวเสียเย้าซ้ำขึ้นกว่าสุดต้องแทงปอกตีสามสุดต้องจอมหนังโคความกำอ่อนตางนั่นอ้อลื่นนั่นมันเจ้าขึ้นมาจูตีตะเปเจ้าเจอนั่นแหละลาดว่าสูยังตึกลือเฮอนอนรับอยู่ลูกก่อนฮือตัวลูคิงนารีอันตักเอาเจ้าลูกโกนอับในมือโกนให้ตั้งไหลนั่นมาถึงเย้าลูกตาอ่อนกันกว่าตาเฮาหันฮือก็อันเอาเก่าอับนั่นพอดมาเย้าว่าหนังนายอ้อในมืออันเจ้าเยซูลาเจอหนังในอยู่นั่นจึงยูดาอิสกเรอุดอันเข้าป่ากันใน12ป่านั่นพอดมาลวยกันตังก้นนำหน้าอันป่าหลับป่าแล้วตั้งค่อนโป้ตั้งหลายอ้อเขาเจอนั่นเป็นก้นอันยิกโปโลหิกหลงเขาตั้งก้นอันเป็นเก็บเป็นหูในภาษาจูเขาปล่อยใจมาอ้อก็ปือโก้อันเอามันเจ้าไข่นั่นใส่ซบใส่ความไหวเลวาโปโก็อันเก่านุ่มเลตักลัดนั่นเป็นมันเย้าที่เอาต้าว่าหนังไหนไหวเย้าอ้อเมื่ออันยูดาหอดมานั่นมันกว่าจูตีเจ้าเยซูกำเหลียวเหลลาดว่าสลาเจ้าให้มีมังกลาเสกามคาว่าหนังไหนเสเลหนุ่มมันเจ้าอ้อเจ้าเยซูก็ลาดเลว่าก็เว้ยกาหนังอันมือมาให้ไลเฮ็ดนั่นเฮ็ดไว้ไว้ตาเมื่ออันว่าหนังไหนจึงเขานั่นมาเหลที่มัดเอามันเจ้าเสียอ้อในเขาเจออันป้าจอมเจ้าเยซูนั่นก้หนึ่งถอดเลี้ยวมันพันแมนวันหูก้นก้หนึ่งอันเป็นคาคุณยิกโปโลเฮกนั่นขัดตกกว่าอ้อเจ้าเยซูลาติโกนั่นเลว่าเอาแล้วมือใส่ขึ้นกันในกับมันเสตาก็อันยิบแล้วนั่นจังไตลุยแล้วกูก็กูโกนอ้อมือช่างเก่าตัดหนึ่งลายปุนอันตักย้อนเอาตั้งจอยตั้งแถมกะทีปอเจ้าเก่าให้ปล่อยใจตับตะมันกลางเฮาอำกา12ตาบมากะทีเก่าในกำเหลียวนั่นฮือปอลองตั้งเจอในอำเป็นมาเจิงลองอันจำดิกแต้มไว้นั่นตักพี่จุ่มไหลเจอหนังหือว่าหนังนายอ้อขิงนั่นเจ้าเยซูลาตีหมู่ก้นตั้งหลายเลว่าสูมัดเก่าเป็นโจรอันออกไปแหลสูป้าเอาหลับแล้วตั้งค่อนป้อเสียเย้ามาตีเอาเก่าลงเปเมื่ออันเก่าอยู่เลยการตั้งสูกูวันแหลสั่งสอนปันกันในจ้องปิกมันเจ้าอยู่นั่นสูอำตีเอาเก่าในว่านันเสกอกาหนังอันเป็นมาเจอในไล่พี่จุ่มแหลเป็นมาจอมกระหนังอันโปรแพทตั้งหลายเตรียมไว้กันในจำลิกนั่นเย้าว่าหนังนายอ้อเมื่อนั่นตะเปเจ้าตั้งหลายเปียดไว้มันเจ้าเสียเหลอ่อนกันเลียนไปอ้อเขาเจออันตี้เอาเจ้าเยซูตั้งหลายนั่น
เอามันเจ้ากว่าส่งกะตีคุณยิกโปโลหิกกายาผ้ากะตีนั้นสามโมจำธรรมะเขาอีตังก้นอันเป็นเกเป็นหูตั้งหลายจู้ตุมกันอยู่ไว้เย้าเปตรูอยู่อำไกอำจำแลจอมหลังเขากว่าถึงทีในป่างวางหอคุณยิกโปโลเฮกนั่นให้โปไลหู้ลองอันตักเปลี่ยนมาเจอหนังหือนั่นเจิงมันเขาแหลนั่งรวยกันตั้งคนไปยามเจอนั่นอยู่มือนั่นยิกโปโลเฮกหลงอีตังคุณลุ่มเจออันเข้าป่าในลุ่มหลงอันจียังตราตั้งสิ่งตั้งหลงอ่อนกันหาศักดิ์ศรีอันอำจืออำใจก็เนื้อเจ้าเยซูให้ไล่เอามันเจ้าตายปิกซ้ำก้นนำหน้ามาคำศักดิ์ศรีอันอำจืออำใจนำหน้าทันนั่นสีโกอำทกอำหันศักดิ์ศรีเสียเจือเสียเปิงลื่นนั่นก้นสองก็สุดขึ้นไผ่นาแหลลาดว่าก้นก็ในลัดว่าเกาตัดหนึ่งเกิงญาจ้องปิกมันพระเป็นเจ้าเสียแหลใน3 วันคืนปกขึ้นตั้งไลว่าหนังนายเย้าว่าหนังนายเมื่อนั่นคุณยิกโปโลเฮกลูกจุกเสียแหลลาตีเจ้าเยซูแลว่าตั้งอันเขาอยู่ภายหนึ่งตั้งเมาแลเฮ็ดอามูต่อเมานั่นเมาอำจังขึ้นตบกระสังเย้าฮือว่าหนังไหนถามเสกมันเจ้าอยู่เต็ดไว้อยู่คุณยิกโปโลเฮกซ้ำถามแทงเลว่าตึงเก่าพระเป็นเจ้าอันอสักลิบอยู่นั่นเสียเย้าถามตีเมาซ้ำลองอันเมาเป็นเจ้าเครดลูกพระเป็นเจ้าว่าไหนใจเต้อยู่ฮือว่าหนังไหนเจ้าเยซูก็ขึ้นลาดเลว่าเป็นกาหนังอันเมื่อวานในเย้ากวยกาเกาซ้ำลาตีสู่แทงจ้ามเมื่อนาทาลืนสู่ตักไลหันเจ้าลูกโกนนางอยู่กดีไผ่กว่าเจ้าอนันตาตันโคเสเลขี่หมอกกุมลงเสกเนือกลางเฮามานั่นว่าหนังไหนก็เปิดละยินความเจอหนังไหนนั่นเจิงคุณยิกโปโลเฮกนั่นจักสิกเสือยาวตัวเจ้าเก่าเสเลลาดว่าก็นายลัดป้นลัดเหลือพระเป็นเจ้าเย้าเฮาโลสักเสเจ้าหนังหือแทงสู่ใครจียังเจ้าหนังหือว่าหนังไหนเขาเจอนั่นก็ลาดเลว่ามันทุลีคำอาเบดอันเชิงไรใจว่าหนังไหนพร้อมกันจีอย่างมือนั่นเขาถมน้ำไหลใส่นามันเจ้าแหลเอาตามือทุบโป้มันเจ้ากำพองเจออันเอาผ่ามือตบนามันเจ้านั่นลาดเลว่าเจ้าเครดเวเอาตั้งยันโปโลแพทเสเลโคลัดบันทีเฮาลวงอันผู้เหลอโป้เย็นเจ้าเฮานั่นเสกรรมติคาว่าหนังนายในมืออันปีตลูยังนั่งอยู่กันนอกปังวังลุมคุณยิกโปโลเฮกอยู่นั่นเจิงก้นใจเมยิงอ่อนกันในเฮินคุณยิกโปโลเฮกโกหนึ่งมาดีมันแหลลาดว่าเมืองในก็เป็นก้อนอยู่เลยกันตั้งเยซูก้นเมืองกาลิเลนั่นก้อนหนึ่งว่าหนังในเมื่ออันว่าหนังในเจิงมันถิงแปดไผ่นาก้นตั้งสิ่งตั้งลงเลว่าเขาอำหูลองอันเมื่อลัดในว่าหนังในเย้าจางยังออกกว่ากะตีพักถูอันเขาปังวังลุ่มนั่นเมยิ่งอ่อนต่างก็ซ้ำมาหันมันแหลลาตีก้นเจออันมีอยู่กะตีหิมนั่นเลว่ามันเป็นก็อันอยู่เลยกันตั้งเยซูก้นเวงนาเจรนั่นว่าหนังในมือนั่นปิตลูซ้ำถิงเปียดแทงเลว่าเขาตึงเก่าความเสียจาว่าเขาอำหูจักกวนก็นั่นว่าหนังในอยู่แทงก้ำอ่อนหนึ่งกวยกวนเจออันจุกอยู่กะตีหิมนั่นมาตีปิตลูเลว่าใจเตี้ยวเมื่อเป็นกวนอันเขาป้ากันในเขาทอกเลยเสียงกว่าเมื่อเหลผู้ลองเมื่อไร
ว่านั่งไหนอ้อเปตรูก็ขึ้นเถียงเปียดเทียงเลว่าเขาตึงเก่าความเสียใจเลยว่าพวกเขาอำนาจก็มันเจือนใจเจิงให้พระเป็นเจ้าจีอย่างเขาตาเขาอำหูจักคนก็นั่นว่านั่งไหนเย้าก็ไก่ขันกำเหลียวอ้อเปตรูคุกใจไล่ความอันเจ้าเยซูลาดไว้เลว่าโจอันไก่อำไปขันนั่นมือตักเถียงแปดเก่าทนถึง3 ปอว่านั่งไหนนั่นเสียเย้าออกกว่ากันนอกเสียห้องให้ถึงใจถึงคอหน้าลงล้างอยู่อ้อมาเถอาคารหลวง27เมื่ออันฮอดถึงขิงโหในเจ้าเจิงกาอันเป็นยิกปลอเฮกหลงเขาอีตังก้นอันเป็นเก๋เป็นโหตั้งสิ่งตั้งหลงอ่อนกันหาลองหาตั้งให้ไล่เอาเจ้าเยซูตายอ้อเขาจังมัดมือมันเจ้าเสียเย้าเอามันเจ้ากว่าอับกติขุนป่อนตี้ปิลาตอันเป็นขุนโรมานั่นอ้อเมื่ออันยูดาอิสกเรอุดก็อันเอาเจ้าเยซูขายแปดนั่นไล่หู้ลองอันมันเจ้าไล่คำตั้งอันจีอย่างเอาตายนั่นเจิงคุกใจไล่ตั้งพิษมันแหลเอาเงิน30 แคบนั่นกว่าปันขึ้นตียิกปลอเฮกหลงเขาอีตังก้นอันเป็นเก๋เป็นโหจูเขาเจอนั่นเสแหลลาดว่าก็เปือเก่าคาไลเอาก็อันกังรอตั้งอับแปดนั่นอับแม่นไฮไลเอาไตนั่นเก่าคาพิษเย้าว่านั่งในอ้อเขาก็ลาดเลว่าอำเสียงกันตั้งเฮากะสังเมาตุยเลเฮ็ดกุยเมาตาว่านั่งในอ้อยูดาก็เอาเงินนั่นทิมเปียดไว้กันในจองปิกมันเจ้าเสียเย้าออกกว่าสีอ้อเมื่ออันฮอดถึงกว่าตีหนึ่งนั่นมันเกียนโคตูเจ้าเก่าตายเสียอ้อยิกปลอเฮกหลงเจอนั่นเก็บเอาเงินนั่นเสียเย้าลาดเลว่าเปืออันเงินในเป็นกาเดือดแหลอำลีเอาใส่ในพันตาเจ้าว่านั่งในเย้าจังเขาขึงปองการลองนั่นเสียเย้าเอาเงินนั่นซื้อกวากลินจังปันโมปุนตาให้เป็นป่าเหี่ยวก้นต่างเจอต่างคือตั้งหลายอ้อเปือไหนเลป่าเหี่ยวนั่นห้องเฮกจีวากวากลินเลิดโตถึงวันเมื่อเหลียวอ้อกอบเจอไหนเลลองตั้งในเป้จุ่มเป็นจอมกาหนังอันปลอแพทย์เยเรมีเตรียมไว้ว่าเขาเอาเงิน30 แคปอันก้นเมียวอิสราเอลเขาพร้อมกันจับกะจับขันมันนั่นแหละซื้อเอากวักหลินจังปันหมอกาหนังอันถาวรพระมีอมิ่งตีเก่าในนั่นอ้อว่านั่งไหนนั่นอ้อเจ้าเยซูจุกอยู่กะตีไผนาขุนโรมานั่นแหละขุนนั่นก็ถามเลว่าจองเมือใจคุณหอคำจูฮือว่านั่งไหนอ้อมันเจ้าขึ้นลาดเลว่าเป็นกาหนังอันเมื่อวานในเย้าว่านั่งไหนอ้อกะตีอันยิกปลอเฮกหลงเขาอีตังก้นอันเป็นเก๋เป็นหูเขาต่างอาเปียดนั่นจ้ำมันเจ้าอำขึ้นตอบสีโคสีกำเหลอยู่อ้อมือนั่นคุณปีลาดถามเลว่าตั้งอันเขาอยู่ภายหนึ่งตั้งมือแหลคำซักเสตันในนั่นมืออ่ำยินฮือว่านั่งในเสโกมันเจ้ายังอำขึ้นตอบขึ้นลาดสีเหลอยู่นั่นคุณปีลาดก็อามหน้าลงลางอ้อนายปล่อยปัสขากูปีคุณโรมามีทุ่งจำอันปล่อยปันโกนทองเสโกโก้ออกทองอันหมู่โกนตั้งหลายพร้อมกันย้อนให้ปล่อยนั่นอ้อเมื่อนั่นมีโกนทองอันมีจือมีเสียงอันใดห้องเฮกจือปราป้านั่นก็หนึ่งอ้อเปอไหนแลเมื่ออันโกนจูตุมมานำหน้าอยู่นั่นคุณพิลาตทำตีเขาเลว่า
สู่ใครให้เก่าปล่อยก้นถ่องก็ไหลหลอดปาระป้าฮืออำนั้นเดเยซูอันว่าเครดนั่นฮือว่าหนังในกอบสังเลถามเจ้อหนังในจำคุณนั่นผู้ลองอันเขาเอามันเจ้าอับก็เปื้ออันเขาชีเก้เฮตามันเจ้านั่นหรือเสียนั่นยามเมื่ออันขุนปีลาดยังนั่งกันเหนือปลังราอยู่นั่นมีมันปันเข่าเงามาตีมันเลวาอย่าไปเฮ็ดกาสังที่ก็อันกังนอดอับแปดนั่นสิกามก็ปื้อตั้งอันนอนผ่านหานขึ้นในแหลเมื่อไหนเกาคาใจอำช้ำสาหนาลงล้างลุยลองมันนั่นว่าหนังไหนสั่งลาดยิกโปรเฮกหลงเขาอีตังก้นอันเป็นเก็บเป็นหูตั้งหลายตึกยงก้นอันจู้อันจุมกันอยู่เจอนั่นย้อนให้ปล่อยปันปาระป้าเลให้เอาเจ้าเยซูตายเฮ็ดนั้นเลคุณก็ถามเขาแทงเลว่าในเขาสองก้อนในสู่ใครให้เก่าปล่อยก็ไหลปันสู่เมื่ออันถามเจ้อหนังในเจิงเขาขึ้นลาดเดว่าปาระป้าเขาว่าหนังในคุณซ้ำถามแทงเลว่าก็เป็นเจ้อหนังในเจิงที่เยซูอันไรห้องเฮกเจอเครดนั่นเขาตักไรเฮ็ดเจิงหนังหือเมื่ออันว่าหนังในเจิงเขาพร้อมกันลัดเสียงเหลียวเลว่าเอามันตบจับกระเลือเสาไม่ว่ามือเสียคำคาว่าหนังในคุณขึ้นถามเลว่ากับสางมันไรเฮ็ดอับแปดสางยาวว่าหนังในเสกเขายิงแค้นเกี่ยวเสียงห้องเสียนเลว่าเอามันตบจับกระเลือเสาไม่ว่ามือเสียคำคาว่าหนังในเมื่ออันคุณปิลาตผู้หันลองตั้งอันมันอำเฮอำหามตั้งอันยุงยางอุ่นอินนั่นไหลเย้าเจิงเอาน้ำเสียเหลสุบมือตัวเจ้าเก่ากะตีไผ่นาโกนอันจู้อันจุงกันตั้งหลายเสียเย้าลาดว่าเก่าอำจับเสียงกันตั้งอันโก้ในไหลขำตายในเย้าสู่ตัวเหลเฮ็ดกว่าตาว่าหนังในหมู่ก้นตั้งหลายอ่อนกันลาดเดว่าให้เพต่ำอแปดตั้งอันมันไหลไตนั่นตกเนื้อหัวเอาคาต่อฮอดโจลูกปันหลานเอาคาเสกำคาตาว่าหนังในเหลคุณพี่ลาดก่อปล่อยลอดปลาป้าปันเขาเสียที่เจ้าเยซูจำโป้เย็นเย้าจังอาปันกว่าให้ไล่ตอกจับก็เนื้อเสาไม่ว่ามือมือนั่นก้นซึกขุนปีลาดนั่นเอาเจ้าเยซูเข้ากว่ากันไหนขอปังตับเสียเย้าห้องก้นซึกตั้งตับมาจูดจุ่มล้อมหอบกะตีมันเจ้าเย้าจังถอดโคนุงมันเจ้าเปียดเหลเอาเสื้อเย้าเลี้ยงกำพื้นนุงปันเขาเอาคืนน้ำสารเฮ็ดข่อยสลับผู้เสียเหลซุบใส่ปันกันเนื้อหูมันเจ้าเสียเย้าเอาไม้เหลี่ยมหนึ่งใส่ในมือไผ่ขวามันเจ้าเย้าจังเขาคุบหุบไผ่นามันเจ้าเหลเฮ็ดเปียกเฮ็ดผูตีมันเจ้าเหลว่าคุณโอคำยุตาในเว้ยให้เจ้าห้องอาสังยิงยาวเสียกำเลยว่าหนังในเสียเย้าเขาถมน้ำไหลใส่ตีมันเจ้าเหลเอาไม้นั่นโป้เย็นหูมันเจ้าลื่นเสียเฮ็ดเปียกเฮ็ดขูตีมันเจ้าเย้าเจิงเขาถอดเสื้อยาวนั่นแหละเอาโคนุงมันเจ้านั่นขึ้นนุงไหมปันเสียเย้าเอาออกกว่าให้ไล่ตอกตายก็เนื้อสาวไม่ว่ามือในมืออันเขาออกกว่าอยู่นั่นเขาฮบทบโกนเมืองกุรณีโกหนึ่งอันไลจือชิมวนเลเตียกยันให้มันเมียกสาวไม่ว่ามือเจ้าเยซูเขาฮอดถึงกะตีอันลายห้องเฮกจือโกละโกท่าอันป่องว่ากองกกหูนั่นเลเขาเอาน้ำมาสปีดสมโลกันตังน้ำยาขมเสียเย้าตึกปันให้มันเจ้ากินกวยกามันเจ้าจิ้มตัวเหล
กินน้ำนั่นแหละอยู่อ้อไว้เสียนั่นเขาเอาเจ้าเยซูตอกจับกันเนือเสาไม้ว่ามือเสียยาวเอาโคนุงมันเจ้านั่นก็เขาจกจากกอกเสียเพแม่งกันอ้อลื่นนั่นเขานั่งกะตีนั่นแหละไปด้วยมันเจ้าอยู่อ้อกันเนือหูมันเจ้านั่นก็เขาเอาลิกอันคุยอาเปียดมันเจ้าอันว่าโกนายเป็นเยซูพุนหอคำจูอ้อว่าหนังไหนนั่นตอกจับหูเสาไว้อ้อมือนั่นเขาเอาโจรสองก้อตอกจับกันเนือเสาไม้ว่ามือเขาเลยกันตั้งมันเจ้าให้ป่าเจ้าก้อหนึ่งให้ไส้เจ้าก้อหนึ่งอ้อก้นเจออันกว่าอันมากะตีหิมมันเจ้าก่อสานหูเพชรหูเขาเหลเสซอมมันเจ้าเลวาเมื่อตักกึ่งยาเป็ดจ้องปิ้งมันเจ้าแหลใน3 วันตักขึ้นปกขึ้นตังวันไหนย่อพอใจลูกพระเป็นเจ้าจึงเจชวดเอาตัวเจ้าเก่าตาลงเสกตีเสาไม้ว่ามือมาตาว่าหนังไหนอ้อเหมือนหนังนั้นจ้าเจมยิกโปโลเฮกหลงเขาสามหมอจำธรรมาเขาอีตังก้นอันเป็นเก็บเป็นหูเจอนั่นก็เฮ็ดเปียกเฮ็ดโขดีมันเจ้าเลวาก็นายจังแก่ช็อตปืนเสกอจังแก่ช็อตเอาตัวเจ้าเก่าไล่กวยป้อใจขุนหอคำอิสราเอลเจิงต่อเหลียวนายให้มันลงเสาไม้ว่ามือมาตาป้อลงมาไล่เจิงเฮาตักยุ่มมัดมันออมันอิงเปิงพระเป็นเจ้าแลยังว่ามันเป็นดุกพระเป็นเจ้าว่าไหนอยู่พอเจ้าเต้เจิงเฮาจำเป้าตัวลูกก่อนตาเฮาจองพระเป็นเจ้ามีอาลูใครแก่ช็อตเอามันเมื่อเหลียวในฮื้อว่าหนังไหนอ้อเหมือนหนังนั้นจนเจออันเลยคำตั้งอันตอกจับไว้กันเนือเสาไม้ว่ามือรวยกันตั้งมันเจ้าเจอนั่นก็เซ่ซ้อมต่างอาเปียดตีมันเจ้าอ้อจ้าเจียมขิงกลางวันเต็งโตถึงฮอดไว้วัน3 โมงจึงรับสิ่งห่มสุ่มดินเมืองกว่าอ้อเมื่อขิงไว้วัน3 โมงจำนั่นเจ้าเยซูเป่าเสียนตั้งเสียงอันใหญ่นาเลวาเอลีเอลีลามาสเปสนีอันกวางว่าพระเก่าคาพระเก่าคาเฮ็ดสังเลจุนเป็ดเก่าคาเจ้อหนังหือตีคาว่าหนังไหนอ้อก้นกำพองเจ้ออันจุกอยู่กะหิมนั่นไล่ยินเหลเขาลาดว่ามันห้องหาเอลียาออว่าหนังไหนอ้อในเขานั่นโก้หนึ่งหิบแนดแลนกว่าเอากุยจุ่มใส่ในน้ำหมักจะปิดโสมให้เต็มในโนนกุยนั่นแหละเสียบใส่ไปไม่โอเย่าจังยินปันให้มันเจ้าจุบกินอ้อควยกะตั้งโก้ตั้งก้นเจอนั่นลาดเลวาจองเอลียาตักมาเกช็อตเอามันฮื้อตักมาฮื้อไปตัวลูก่อนตาเฮาว่าหนังไหนอ้อเจ้าเยซูซ้ำเฮ็ดเสียงอันใหญ่นาห้องเสียนเสียเย้าถอดใจมันเจ้ากว่าเสียอ้อเมื่อขิงย้ำนั่นพากังจ้องปิกมันเจ้าสิขาดกว่าจ้าเจียมหูต่อฮอดตีนแหลเป็น2 ภาคกว่าอ้ออิงซ่านหน้าลงล้างแหลมักหินลงตั้งหลายแตกอางักกว่าคุมป่าเหี่ยวตั้งหลายก่อคุยปืดแหลตัวตายก้นพระเป็นเจ้านำหน้าลุกขึ้นดิบอ้อเขาเจอนั่นก็ไว้เสียเจ้าเยซูลูกกะตีตั้งไตขึ้นยิบเย้านั่นออกเสียกะตีป่าเหี่ยวแหลเขากันในเวงอันมดจังตีอันก้นนำหน้าไล่หันเขานั่นอ้อเมื่ออันคุณซึกหลงอีตังก้นซึกเจออันไปด้วยเจ้าเยซูนั่นไล่หันอิงสันอีตังลองตั้งอันเปลี่ยนมากูเจอกูเปิงเจอนั่นเจิงตกใจหน้าลงหลังแหลลาดว่าใจเต้เย้าก็นายเป็นลูกพระเป็นเจ้าเต้เย้าอ้อว่าหนังไหนอ้อ
กะตีนั้นมีเมยิงนำหน้าอยู่กะตีอันห้ามไกตันตันไว้หลอมตัวอยู่เขาเจ้านั้นเป็นเมยิงอันลูกเสกะตีอึงกะลีเลจอมมาให้ไลเฮ็ดวัดจอยแถมมันเจ้านายเขาเจ้านั้นป้ามารีมากาตะละมารีอันเป็นเมยากุบอีตังโยเชอีตังเมเจปิเตเจ้านั้นเมื่ออันเป็นขิงกังคำจึงสเทโกหนึ่งเป็นก้นเวงอดีมาเซอันไลจีโยเสียบนั่นหอดมาเปืออันมันเป็นตะเปเจ้าเยซูโกหนึ่งแหลมันเข้าจูกะตีขุนปีลาดเสียเย้าย้อนเอาตูตายมันเจ้าขุนปีลาดโกปงอมิงให้ปันตูตายมันเจ้าโยเซฟเอาตูตายมันเจ้าปกโหตังพาปันโชอันลีอันใหม่เย้าจังช่องใส่กระไนปึงป่าเหียวอันมันคุดมุมไว้กะตีนาผาปุนตาดตูเจ้าเก่านั่นมันกิ่งหมักหินหลงลุกหนึ่งอึดฮับหูปึงนั่นไว้ดีๆงามๆเย้าจังออกกว่าเสียเมื่ออันฮอดถึงวันเมื่อพุกอันเป็นวันผิดนั่นจึงยิกโปโลเฮกหลงเขาตั้งกลเกิงผลิเซตั้งหลายอ่อนกันเข้าจูขุนพี่ลาดแหลลาดว่าเจ้าเฮาขาคุกใจไหลความก็อันจังเป็ดจังเหรียญนั่นว่าไว้จูอันมันอำไปตายนั่นแหละว่าเก่าไนโปตายไหล3 วันยาวเจิงตักลุกขึ้นรีบว่าหนังไหนนั่นกูจะเปมันตั้งหลายมาลักเอาตัวตายมันกว่าขิงกังขึ้นแหลซ้ำลาตีเปิ้นแหลว่ามันลุกขึ้นรีบยาวว่าหนังไหนนั่นกวบเจ้าไหนแหลแค้นต่อปวงอมิงให้ก้นซึกตั้งหลายไปปึงป่าเหียวไว้ดีๆงามๆต่อถึง3 วันเสกามตีคาตั้งอันเป็ดแดนกำลืนนั่นตักยิงแค้นให้หน้าเสอันเป็ดแดนกำอ่อนตั้งนั่นคาว่าหนังไหนคุณก็ขึ้นลาตีเขาเลว่าสุมีกวนซึกไปยำหมู่หนึ่งอยู่เย้ากวนซึกเจอนั่นตักปอกลุ่มอยู่แลกาหนังอันสูตัน1 ไร่นั่นใครเขากว่าเป้อดีๆงามๆตาว่าหนังไหนเฮ็ดนั้นแหลเขาห้องเอาก้นซึกหมู่หนึ่งกว่าแหลตอกตันสิกตีหมักหินนั่นเสียเย้าให้ไปปึงป่าเหี่ยวมันเจ้าไว้ดีๆงามๆเสียมัทเทอาคารหลง28ป้นเสียวันกำศีลแหลถึงในวันตะนังกันหน่วยอขิงโหเมืองจำตักเลียงมานั่นมารีมากาตะละอีตังมารีตังโก้กว่าให้ไล่หลูด้วยปึงป่าเหี่ยวเมื่อนั่นกำเหลียวเป็นอิงสันแห้งหน้าลงหลังก็เปืออันตะมันกลางหาวถาวราพระลูกเสกตีเมืองกลางหาวลงมากินเป็ดหมากหินนั่นเสียเย้านั่งอยู่กันเนินนั่นห่างผังมันก็เฮอเลี้ยงเหมือนเจ้าหนังผ้าแมบอีตังโคนุงมันก็เพิกเขาเจ้าหนังมวยหาก้นซึกเจ้านั่นเมื่ออันหันตะมันกลางหาวนั่นจึงกูเฮสันไว้หน้าลงหลังทานโปปีนล่มกว่าเหมือนเจ้าหนังตูตายตะมันกลางหาวนั่นลัดดีเมยิงเจ้านั่นเลว่าอย่าปีกูปีเหเก่าหู้ลองอันสูมาหาเจ้าเยซูอันไล่ขามตั้งอันตอกจับกันเหนือเสาไม้ว่ามือนั่นอยู่มันเจ้ามีกะตีในเย้าเจ้าหนังอันมันเจ้าหลัดไว้นั่นมันเจ้าลุกขึ้นรีบเย้ามาตัวตีอันมันเจ้าไล่นอนกว่านั่นตามือเหลียวกว่าขันเพ้อกะตีตะเปเจ้าตั้งหลายแหลหมอกลาดเลว่ามันเจ้าลุกกัดตั้งตายขึ้นรีบเย้าต่อเหลียวมันเจ้ากว่ากะตีอึ่งกาลี่เลอ่อนตั้งสู่เย้า
สู่ตักทบหันมันเจ้ากะตีนันว่าหนังไหนต้าความอันเก่าสั่งลัดสู่ในสู่อย่าปีลืมว่าหนังไหนเปื้อไหนเลเมยิงเจอนั่นมีใจอันกูน่ะอีตังใจอันจมเสือน่าเลออกเสียกะตีป่าเหี่ยวกว่าขันไพ่แล่นกว่าให้ไล่หมอกลาดบันเข้าเงานั่นกะตีตะเปเจ้าตั้งหลายมือนั่นเจ้าเยซูฮับผู้ตั้งเขาเหลตักลาดว่าให้สูนิมใจนิมคอตามืออันว่าหนังในจึงเขาอ่อนกันสุดจับสุดจูกะตีมันเจ้าเสียเย้ากอดตีนมันเจ้าเหลไว้สากูก่วยมันเจ้ามันเจ้าโกลาดเลว่าอย่าเปกูเปเหกว่าแลหมอกลัดกะตีปีน้องเก่าตั้งหลายให้เขากว่ากะตีเอิงกาลีเลปุนตากะตีนานเขาตักทบหันเก่าว่าหนังในเมื่ออันเมยิงเจอนั่นเลียนออกกว่าเย้านั่นจึงก้นซึกอันไปปึงป่าเหี่ยวเจอนั่นกำพองเข้ากว่ากันในเวงเหลหมอกลัดลองตั้งอันเป็นมากูเจอกูปึงนั่นกะตียิกโปโลเฮกหลงเขายิกโปโลเฮกเจอนั่นห้องเอาก้นอันเป็นเก็บเป็นหูเขามาจุดตุมกันเสียเหลคึงปองลัดจากกันเสียเย้าปันเงินนำหน้าที่ก้นซึกเจอนั่นเสียเหลสั่งเขาว่าเมื่อตักกึ่งย่าเป็ดจ้องปิ้งมันเจ้าแหลใน3 วันตักขึ้นปกขึ้นตังวันไหนเย้าพอใจลูกพระเป็นเจ้าจึงเจชวดเอาตูเจ้าเก่าท่าลงเสกดีเสาไม่ว่ามือมาตาปอขุนไหลหู้ยินลองตั้งในเจิงเขาตักอ่อนกันจอยลาดปานให้สูป้นหลอดอาแปดสูอำโลไม่ใจว่าหนังในก้นซึกเจอนั่นก็ฮับเอาเงินเสียเย้ากว่าลัดเจอหนังอันเปิ้นใจเขาลัดนั่นกวยเปื้อในเหลความเขานั่นจอดตัวกว่ากันในก้นเมียวจูกูตีกูแหลนโตถึงฮอดวันเหมือนในตะเปเจ้า11 ปานั่นขึ้นกว่ากันเนื้อร้อยอึงกาลิเลกะตีอันเจ้าเยซูสั่งลาดไว้นั่นเสียเหลที่นั้นเขาเลยทบหันมันเจ้าเสียเย้าคุบหมู่ไว้3 มันเจ้ากวยกากำพองอำโปยุมเจ้าเยซูสุดจำกะตีเขาเสียเย้าปึดปากลัดความโตเขาเลว่าตันโคอนุพอกามีกะเนอกลางหาวอิดตังกะดีลินเมืองตั้งเสียงตั้งลงในเจิงอับปันปีเก่าเย้าเปิ้นายจางสูกว่ากะดีก้นเมียวกามีตั้งเสียงตั้งลงแลเฮ็ดให้เขาเป็นตะเปเก่าเสียเย้าปานมังกลาปฏิจามกะนายนามาจือเสงปอเจ้าลูกเจ้าตั้งวิญญาณเจ้าอันหมดจังต้าสั่งสอนปานให้เขาไล่กรรมไล่จ้างกาอันเก่าห่อลัดไว้ที่สู่ตั้งเสียงตั้งลงนั่นต้าเก่าก็ตักมีหน่วยกันตั้งสู่ตาเสียอำพาดต่อถึงฮอดกำผาในสุดเสียงปุ่นนั่นว่าหนังใน